จ็บหรือเสียชีวิตทั้งนี้เหตุไฟป่าในจังหวัดอิวาตะในรอบนี้มีขนาดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบใหญ่เป็นอันดับ3เท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประเทศญี่ปุ่นสำนักข่าวซินหัวรายงานโดยอ้างผลการศึกษาของคณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยเจมส์คุกออสเตรเลียระบุถึงการเดินทางบันทึกการเติบโตเกือบ 7,700 ตัวอย่างของสัตว์ทะเลกว่า 1,400 ชนิดระหว่างปี 2451 ถึง 2564 พบว่าเติบโตมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะการแข่งขันฟุตบอลคนตาบอดชิงแชมป์เอเชีย 2026 ที่ประเทศญี่ปุ่นรอบชิงอันดับที่ 3 ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอินเดียไปอย่างขาดลอย 4-1 คว้าอันดับ 3 ไปครองอย่างยิ่งใหญ่พร้อมทำภารกิจสำคัญสำเร็จคือการคว้าโควต้าไปลุยศึกฟุตบอลคนตาบอดชิงแชมป์โลก IBSA Blind Football World Championship ที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลในปีหน้าได้สำเร็จพงษ์พีระพงษ์อายุกูลนักปั่นทีมชาติไทยคว้า2แชมป์ศึกจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่4ที่จังหวัดชลบุรีติดตามได้จากรายงานการแข่งขันจักรยานประเภทถนนและเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสนามที่4ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนายประพิษยานปัญญานายอำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันประเภทเสือภูเขาครอสคันทรีซึ่งผลปรากฏว่าพงษ์พีระพงษ์อายุกูลนักปั่นทีมชาติไทยชุดเตรียมเอเชียนเกมครั้งที่20คว้า2แชมป์ทั้งรุ่นประชาชนชายและรุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายในระยะทาง22กิโลเมตรด้วยเวลา1ชั่วโมง 8.58 นาทีส่วนรุ่นประชาชนหญิงระยะทาง 17.6 กิโลเมตรที่1เป็นของปิ่นพักเชียงสวนเวลา1ชั่วโมง 15.13 นาทีขณะที่กิจกรรมขี่จักรยานปั่นเพื่อสุขภาพ Bike for Life TCA Green Cycling สนับสนุนโดยสสส.มีนักปั่นร่วมกิจกรรมอย่างล้นหลามสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันจักรยานประเภทถนนโรดเรสนายเกษมศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับไซเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเวลา 7:30 นาทีพิจิตรกาญจนกุลรายงานการแข่งขันบาสเกตบอล NBA รอบเพลย์ออฟรอบแรกเกมที่3 LA Lakers ชนะ Houston Rockets 112-108ในการเล่นต่อเวลาขึ้นนำ3-0เกมต้องการชนะอีกนัดเดียวเท่านั้นเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนผลคู่อื่น Portland Trail Blazers แพ้ซานอันโตนิโอสเปอร์108-120ซานอันโตนิโอขึ้นนำ2-1เกมและฟิลาเดลเฟีย 76ers แพ้บอสตันเซลติก100-108บอสตันขึ้นนำ2-1เกมการแข่งขันเทนนิสอาชีพหญิง ITF Women World Tennis Tour W100 รายการ W100 โตเกียวลัลลนาธาราฤดีมืออันดับ113ของโลกและมือวางอันดับ1ของรายการเอาชนะโอลิน่ายัตเชนโกมืออันดับ165ของโลก2-0เซตผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จซึ่งจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างมาอิฮอนตามะมืออันดับ215ของโลกจากญี่ปุ่นหรือเทล่าเพสตันมืออันดับ148ของโลกจากออสเตรเลียซึ่งการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของลัลลนายังทำให้เธอการันตีขยับอันดับขึ้นไปติดท็อป100ของโลกอย่างแน่นอนแล้วปุริมพัฒน์สอนการรายงานต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนจะเริ่มฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือเนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกมีกำลังอ่อนลงในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อนก่อให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นและดูแลสุขภาพช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยอันหนึ่งช่วงวันที่28เมษายนถึง1พฤษภาคม2569ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียสภ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์และอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง130ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง110ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชปัตตานียะลานราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรขณะที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นมากกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 3:20 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 18 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 19:54 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง 42 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:36 นาทีส่วนกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:33 นาที1 นาทีกับกปท.กรมการขนส่งทางบกโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.จัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษครั้งที่ 13ซึ่งมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลทางวาจาและประมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่ www.ทะเบียนรถ .com โดยหมายเลขทะเบียนที่ได้รับความนิยมและทำราคาได้สูงสุดคือที่รัก8888จบสถิติที่ราคา 1,560,000 บาทมีผู้ประมูลร่วมเสนอราคาถึง3ครั้งรองลงมาได้แก่หมายเลขทะเบียนสิริ8888ประมูลได้ในราคา 1,560,000 บาทนอกจากนี้ยังมีหมายเลขทะเบียนอื่นที่ได้รับความนิยมมากเช่นกันอาทิตุ้ย8888ประมูลได้ในราคา 1,530,000 บาทเสือ8888ประมูลได้ในราคา 1,530,000 บาทมงคล88ประมูลได้ในราคา 1,100,000 บาททั้งนี้มียอดเงินรายได้จากการประมูลนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.รวมทั้งสิ้น 48,330,000 บาทรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษจะนำไปสนับสนุนกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมาอย่างต่อเนื่องเช่นโครงการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่รวมถึงสนับสนุนค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนต่อไปค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่างอมพระรามคำว่างอมหมายความว่าหนักมากจึงทำให้ได้รับทุกข์ทรมานเช่นเขาตากฝนทั้งคืนจึงเป็นไข้เสียงอมสำนวนงอมพระรามหมายความว่าลำบากมากลำบากเต็มที่มักใช้ในกรณีที่ถูกทำร้ายหรือได้รับความลำบากเช่นคนร้ายที่เข้าไปขโมยของในบ้านถูกเจ้าของบ้านใช้ไม้ตีเสียงงอมพระรามไปเลยสำนวนนี้มีที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกล่าวถึงพระรามต้องออกไปเดินป่าระหกระเหินเป็นเวลาถึง14 ปีในระหว่างนั้นพระรามต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆได้รับความลำบากยากแค้นเป็นอันมากผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนโรคหลอดเลือดสมองตอนที่
สมองคือศูนย์ควบคุมชีวิตแต่เมื่อหลอดเลือดสมองตีบแตก
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่9 พฤษภาคม 2569ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีลบุญทานที่ท่านทั้งหลายได้กระทำปั้มเป่งมาเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชคุณพ่อคุณแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์พระธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งร้านนาไทยเป็นต้นจงได้มาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเหลนครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อหนานพ่อน้อยพี่ป้านาอาท่านข้าราชการบ้านเมืองพ่อกาพาณิชย์เจ้าให้เจ้าสวนพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้รับฟังรายการนี้ทุกท่านขอเงื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้มาปกปักรักษาเมื่อได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนหิมาก้าขึ้นเหมือนกันทุกคนทุกขั้นนานแสนนานและพร้อมกันนี้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายผู้รับฟังรายการเมื่อเจ้านี้ได้ไหว้พระเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับเนื้อกับตัวว่าพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิต
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยตัคขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมาแล้วเนอะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเสียงก้องเสียงกล่องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านถึงจองถึงหอถึงเฮือนถึงที่นอนพี่น้องทั้งหลายทุกคนที่ได้เปิดวิทยุรับฟังรายการเมื่อเจ้าวันนี้พี่น้องทั้งหลายวันนี้สังเกตว่าจะได้พ่องพิษสังเกตก็ไผ่นึกได้บึ้นตอบตุลุงมาเมื่อ6 โมงเกิงป่ายบุละวันนี้เมื่อเจ้าวันนี้ตุลุงออกรายการพิษสังเกตอย่างพ่องไผ่ตอบได้จะฮื้อรางวัลจะตบมือฮื้อว่าเมื่อเจ้าวันนี้อย่างพิษสังเกตสังเกตอะไรอย่างพ่องถ้าไผ่บ่สังเกตก็แล้วไปพระไผ่สังเกตบึด1ตอบฮื้อตุลุงมาวันนี้ก็มาปะมาพบพี่น้องข้องหิงทั้งหลายที่โบราณเปิ้นว่าพี่น้องข้องหิงก็หมายความว่าเป็นสุภาษิตบทหนึ่งที่มันอยู่กับกันข้องกับหิงข้องนั้นเป็นตี้ใส่ป่าหิงนี่เป็นตี้เสาะเป็นเครื่องเสาะป่าจะเป็นจำก็ได้เป็นแหก็ได้จะเป็นแซะก็ได้เป็นเบ็ดก็ได้เป็นอวนก็ได้ตี้เสาะป่าเพิ่นฮ้องกันว่าข้องกับหิงมันอยู่ด้วยกันคือเครื่องหาป่าถ้าเนี่ยจะถามว่าสังเกตอย่างพ่อง ถูกต้องละยินดีเด้อยินดีอย่าถามว่าสังเกตว่าอย่างพ่องสังเกตว่าวันนี้อย่างไหว้พระบวยที่มันบวยนั่นก็เพื่อจะให้อันญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายว่าวันนี้อย่างพิษสังเกตไหว้พระบวยอิบดามาเป็นอย่างมามีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นสักอย่างใครฮือหูว่าอันอย่างพิษสังเกตต่อไปละยินดีละเพื่อให้พี่น้องทั้งหลายได้สังเกตว่าตุลุงอู้ถึงวันเนี่ยมีอย่างพ้องพิษสังเกตอิบดาที่ไหว้พระบวยต่อไปก็บ่บวยละเพราะว่าเวลาไหว้พระนั้นถึงวันนั้นมันใช้เวลาจะเป็น10 นาทีพุ่นเราได้อู้ธรรมะน้อยเดียวถ้าไหว้โวยทำน้อยมันใช้เวลา5 นาทีได้อันเนี้ยที่ผิดสังเกตต่อไปเป็นอย่างจะบ่ฟังละขอโทษเนอะถูกต้องละที่ถามว่าผิดสังเกตอย่างพ่องต่อไปถูกต้องละที่ว่านั่นกำเสนอมาว่าพี่น้องคลองหิงคลองนี่เป็นที่ใส่ป่าหิงนี่เป็นที่เสาะป่าเป็นที่ดักป่าเครื่องมือหาป่าถ้ามีก็เครื่องมืออย่างเดียวบ่มีคลองก็บ่มีประโยชน์อย่างได้ป่าแล้วมีที่ไว้มีกระข้องอย่างเดียวบ่มีหิงบ่มีเครื่องหาปลาก็บ่ได้อย่างมาใส่อุปมาฉันใดอันนี้เป็นกรรมเก่ากรรมโบราณว่าพี่น้องข้องหิงที่นำเสนอไปนี่เป็นกรรมโบราณหมายความว่าหาเงินทองถึงวันนี้ทำอย่างนโยบายของรัฐบาลทำบัญชีไว้ได้เท่าใดจ่ายเท่าใดถ้ามันวิจัยควรจะประหยัดควรจะปิดรายจ่ายบางอย่างที่มันบ่จำเป็นมันมีข้องมีที่ใส่ป่าเหี่ยพ่องเอาไปฝากก็ได้ที่กลางบ้านบอกว่ากูที่กูตาง
ออมทรัพย์ให้มันเหลือเฮียพ่องเงินที่เขาจ่ายโดยประจำเป็นนะให้มันเหลือแล้วเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของเฮานั้นมันจะบัดเดือดร้อนอย่างที่เฮาเป็นถึงวันนี้ขอเจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบโบราณเพิ่นจึงว่าข้องหิงพี่น้องข้องหิงปี้กันน้องกันนี่เหมือนข้องกับหิงฝากฝีฝากไพ่กับกันฝากคุณงามความดีให้แก่กันทุกกันล่งกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเจ็บเป็นเย็นอุ่นไปเยี่ยมไปใจให้กำลังใจกันตายเป็นเหม็นเน่าให้ไปหากันมีการมีงานให้ไปหากันเพื่อว่าเฮาจะได้เพื่อว่าเฮานี่จะได้ช่วยเหลือกันเก็บเอาไว้เหมือนกับเก็บป่าเหมือนข้องเก็บป่าอันนี้นำมาเสนอพี่น้องศรัทธานาบุญทั้งหลายต่อไปนี้จะเอาแก่นของพระพุทธศาสนาแก่นธรรมมาฝากฝังท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้ฟังเพื่อจะเป็นสาระเป็นประโยชน์กับเฮาเมื่อตะวาได้นำเอาคำว่าอันใดเป็นธรรมอันใดเป็นวินัยของพระพุทธเจ้าอันใดบ่ใช่ธรรมบ่ใช่วินัยของพระพุทธเจ้ามาเสนอให้ท่านทั้งหลายโดยคำว่ากรรมอันใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดเป็นไปเพื่อความประกอบสัตว์ไว้เป็นไปเพื่อความสั่งสมกิเลสเป็นไปเพื่อความมากเป็นไปเพื่อความบสันโดษเป็นไปเพื่อความคุกคีด้วยหมู่คณะเป็นไปเพื่อความเกียรติค้านเป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากอันนี้ถ้าไผ่สอนฟังทีบัจใจธรรมบัจใจวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วทำอันใดเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดโดยให้ยินดียินร้ายในสิ่งที่หันที่ฟังได้ยินเป็นไปเพื่อความพลากจากสัตว์คือจากภพบ่มีบ่สนใจในเกิดในภพจัดหน้าจัดในเข้าสู่นิพพานเลยอันนี้เป็นชื่อว่าเป็นคำสอนในศาสนาเป็นไปเพื่อบัสะสมของกิเลสเป็นไปเพื่อความมักน้อยเป็นไปเพื่อความสันโดษเป็นไปเพื่อความสงัดจากหมู่เป็นไปเพื่อความภาคเพียรเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายอันนี้เป็นธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ได้เสนอไปให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังแล้ววันนี้จะเอากรรมที่ว่ากรรมอันใดกรรมอนารชนนี่คือว่าบัจใจอริยชนอนารชนนี่คือคนธรรมดาเขาเนี่ยเป็นกรรมที่เชื่อถือได้ก็เชื่อถือไปได้ก็อย่านำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายถ้าคนใดมีพฤติกรรมอย่างนี่บัจใจเป็นกรรมที่เชื่อถือไปได้อู้กันง่ายๆเป็นของอนารชนถ้าเป็นของอรชนมันจะไปทำอย่างอรชนนี่อริยชนนี่คือคนดีอู้กันง่ายๆว่ากรรมมันใดที่เราฟังมาแล้วอันนั้นเป็นกรรมของอนารชนไม่ใช่อริยชนเป็นกรรมของคนที่อู้กันง่ายๆว่าบดีนะจะว่าชั่วก็ไม่ใช่เป็นกรรมที่บดีวันนี้จะนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังท่านจะไปฟังทุเจ้าก็จ้างฟังผู้หูผู้รักก็จ้างที่เปิ้นอู้เปิ้นจ๋าเปิ้นเสนอมาฟังเหียก่อนถ้าฟังแล้วให้ปฏิเสธเลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของอริยชนเป็นของอนารชนคือคนที่บดีคนที่เชื่อถือบ่ได้เปิ้นแบ่งไว้เป็น8อย่างด้วยกันตั้งใจฟังดีๆเนอะความตั้งใจนี่มันสำคัญนักนะตั้งกับบ่ตั้งนี่นะตอนนี้การโตยขึ้นไปโตยฟังไปโตยอันนี้ก็ดีไปอย่างวันนอนฟังนี่โมโหไหนมันจะงีบเป็นกรรมถ้านอนแล้วบัดรับตาก็บ่งีบถ้ามึนตาอยู่มีวิธีกันบ่เคบ่บังคับไผนั่งฟังนอนฟังเนี่ยการไปโตยขับรถไปโตยฟังไปโตยนะถ้ากรรมอันใดออกมาเป็นอย่างนี่บ่ใช่กรรมของคนดีข้อที่1เป็นว่าพูดถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นว่าเห็นอันเนี้ยพูดถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นว่าเห็น2พูดถึงสิ่งที่ไม่ได้ยินว่าได้ยิน3พูดถึงสิ่งที่ไม่ได้ทราบว่าได้ทราบ4พูดถึงสิ่งที่ไม่รู้ว่าได้รู้5พูดถึงสิ่งที่ได้เห็นว่าไม่ได้เห็น6พูดถึงสิ่งที่ได้ยินว่าไม่ได้ยิน7พูดถึงสิ่งที่ทราบว่าไม่ได้ทราบ8พูดถึงสิ่งที่ไม่รู้ว่ารู้ถึงหมดเนี่ย
เป็นกรรมของอนารยชน คือคนที่เขาเชื่อถือบ่ได้แล้วตุลุงจะได้นำมาเสนออธิบายให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังเป็นแบบลากย่าแบบลากย่าแบบธรรมดาเนี่ยฟังง่ายไม่ใช่กรรมของเหมือนกับกรรมของกฎหมายกรรมของคนทั่วไปเขาฟังแล้วมันฟังยากแต่ตุลุงอธิบายให้ฟังนี่มันฟังง่ายพูดถึงสิ่งมิได้เห็นว่าได้เห็นก็ความหมายก็คงจะหูกันแล้วของที่ยังมาหันเตื้อว่าได้หันหมู่เนี้ยมันอธิบายผิดถูกเลยทำให้เดือดร้อนอนาคตจะเป็นอย่างไรบ่ฮู้ก็เอามาอู้เป็นฟืนเป็นไฟอันเนี้ยเชื่อถือกรรมนี้ก็บ่ค่อยได้เท่าใดแบบที่เฮาผ่านมาเนี่ยผู้ประท้วงรัฐบาลกับรัฐบาลเนี่ยว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างอันยังบ่ได้หันเตื้อยังบ่ถึงเวลาเตื้อก็เลยก่อกวนความสงบบัดเดี๋ยวนี้ยาบ้ายาอย่างต่างๆทะลักเข้ามาตำรวจจับได้ตึงวันคนหนึ่งคิดจะปราบปรามคนหนึ่งจะทำลายอันนี้คือหันได้ชัดเลยว่าของที่ยังบ่หันเตื้อว่าได้หันว่าอนาคตจะบ้านเมืองจะล่มจมถ้ามีผู้บริหารงานประเทศอย่างอี้อยู่แล้วไปคุยกันอู้ออกมาเป็นจะเป็นนะเป็นตัวเป็นตินโครงการอย่างแก้ความจนอย่างต่างๆยังบ่เกิดกำลังจะเกิดขึ้นไปทำลายให้หมดแจกงัวแจกควายแจกอย่างหมู่นี้บ่ได้แยะสักอย่างเตื้อหมู่นี้ไปทำลายให้หมดอันเนี้ยมันเป็นสัพพุริสะคนบ่ได้เป็นอริยชนบ่ได้เป็นอนารชนไปเหี่ยอนารชนไปเหี่ยเป็นคนที่ทำลายมันก็สร้างสรรค์มีก็ทำลายอย่างเดียวถ้าอู้ออกมาแล้วตัวทำอันนั้นก็สร้างสรรค์ควรทำได้แต่ในที่สุดมาตัวก็มีเบื้องหลังอย่างต่างๆเป็นกฎเป็นกองพี่น้องทั้งหลายที่ฟังนี่ก็พยายามพยายามจะไปโม้ว่าอู้ซื่อๆนะที่บ่ได้หันก็ว่าบ่ได้หันนะอันนั้นถูกต้องละเที่ยวหันแล้วเขาก็ว่าหัน อันนี้เป็นต้นไปข้อหนึ่งนำมาอธิบายให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจโวยสิ่งที่ไม่ได้เห็นว่าได้เห็นอันนี้เป็นกรรมที่หนึ่งนะที่บ่ได้หันก็ว่าหันมาแล้วบ่ได้กินข้าวเตื้อก็บ่ได้กินแล้วหมู่เนี้ยเชื่อบ่ได้ละเป็นคนอู้ซื่อๆว่าเป็นคนที่เฮาฝากฝีฝากไข่ไว้บ่ได้ละเป็นผัวก็จ้างเป็นเมียก็จ้างเป็นพ่อเป็นแม่ก็จ้างคนแต่ก่อนหันว่าคนรุ่นเฮาเนี่ยรุ่น60-70เนี่ยไอ้หยังก็กลัวบ่ตกบ่เสี่ยงเพราะว่าพ่อแม่มาจุเฮามันเป็นไปบ่ได้ก็มาจุเฮาตกโตห้องหันตกโตอย่ามากินตับหน่อยเขาก็เลยกลัวตกโตไปเหตุบ่เดียวนี่เปิ้นมาสอนอย่างอันใดว่าอันใดเป็นจริงก็ว่าเป็นจริงถูกต้องตกโตตกโตหันระวังให้ตกโตมากินตับอันนี้ของที่มันแบบเป็นว่าเป็นคน60ปลายขึ้นไปนี่เนี่ยอย่างก็กลัวบ่ตกบ่เสี่ยงข้อที่สองพูดถึงสิ่งที่ไม่ได้ยินว่าได้ยินอันเนี้ยคือกลัวเสียเปรียบตัวเองบ่ได้ยินกำเตื้อก็ได้ยินละหูละหมู่เนี้ยเป็นกรรมที่ออกจากคนปากที่ว่าบ่ได้ยินก็ว่าได้ยินบ่ได้ฟังก็ว่าได้ฟังบ่ได้เฮียนก็ว่าได้เฮียนถ้าคนใดออกอู้มาอย่างอี้นะเพิ่นว่าเป็นกรรมของอนารยชนอนารยชนคือคนที่เชื่อถือบ่ได้บ่หันว่าได้หันบ่ได้ยินว่าได้ยินข้อที่สามสิ่งที่ยังบ่ทราบว่าได้ทราบสิ่งที่บ่ฮู้ว่าได้ฮู้สิ่งที่บ่หันว่าได้หันสิ่งที่บ่ได้ยินว่าได้ยินสิ่งที่บ่ฮู้ว่าได้ฮู้สิ่งที่ไม่ทราบว่าได้ทราบสิ่งที่ไม่รู้ก็ว่ารู้อันเนี้ยเป็นกรรมที่ข้อที่สามว่าบ่ทราบว่าทราบนี้คือหมายความว่าได้รับทราบและก็อันที่สี่ว่าบ่ฮู้ได้ฮู้ทราบกับฮู้นี่บ่เหมือนกันฮู้นี่หมายความว่าฮู้หมดอันยังก็เข้าใจเหตุบ่ตกบ่เสี่ยงอันนี้ฮู้ฟังธรรมทุกเจ้าในวิทยุฟังพ้องบ่ฟังพ้องก็เป็นอันฮู้เหตุบ่ตกบ่เสี่ยงอันนี้ของเข้าใจว่าบ่ทราบว่าทราบบ่ฮู้ว่าฮู้อันนี้บ่ใจธรรมของคนอะไรของอารยชนเป็นอนารยชน
วันนี้จะอธิบายถึง8ข้อเลยข้อที่5พูดถึงสิ่งได้เห็นว่าไม่ได้เห็นอันนี้ก็จุกันหลอกลวงกันบ่ได้หันก็ว่าได้หันอันนี้มันตายตัวไปแล้วบ่ต้องอธิบายนักบ่ได้หันกำเตื้อก็ว่าหันละรูปร่างจะได้ก็บ่ฮู้อย่างที่เขาว่าคนตาบอดซ้ำจ้างตัวจะได้มาหันกำเตื้อก็ว่าตัวอย่างอันอย่างอี้เอาตาบอดไปซ้ำไปซ้อมใส่แข้งก็ถามว่าจ้างในตัวอย่างไรจ้างในตัวอย่างศาสตร์กลาปันเนี่ยเปิ้นปันศาสตร์เนี่ยไปซ้อมใส่แข้งจ้างไปกอดใส่จ้างคนนึงไปซ้อมถูกใส่งัวใส่งวงมันจ้างในตัวอย่างปิงบ่ทำคนไปซ้อมใส่หางมันจ้างในตัวอย่างยูนี่บ่เลยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวสักอย่างที่คนโบราณบอกว่าตาบอดซ้อมจ้างเพราะว่าตามันมหันเอามือเขาซ้อมอย่างเดียวมหันว่าได้หันนี่ก็เลยบ่ฮู้ว่าจ้างเป็นตัวอย่างใดจ้างเหมือนสลักศาสตร์กะลาปันเพิ่นปันศาสตร์จ้างอย่างปิงจ้างอย่างยูไปซ้อมไปคนตี้คนต่างเพราะฉะนั้นคนใดบ่หันว่าได้หันว่าบ่ได้หันอันนี้ก็เป็นของอนารยชนเชื่อถือบ่ได้ข้อที่6ว่าพูดถึงสิ่งที่ไม่ได้ยินว่าได้ยินบ่ได้ยินกำเตื้อก็ว่าได้ยินอันนี้ก็เป็นคนที่เชื่อถือบ่ได้บ่ฮู้บ่ทราบนี่คือบ่เข้าใจก็ว่าได้เข้าใจพูดถึงสิ่งที่ได้รู้ว่าไม่ได้รู้อันนี้ก็เชื่อถือบ่ได้แล้วเป็นบางสิ่งบางอย่างเพื่อมารยาทก็มีข้อแก้ไขทำอยู่บางสิ่งบางอย่างในเฮาฮู้แล้วก็เฮาทำที่เป็นบ่ฮู้อันนี้เพื่อมารยาทสมมติว่าเฮาฮู้แล้วว่าสมเด็จจะมาเชียงใหม่มาที่หันที่นี่กานายกจะมากาไผคนใดคนหนึ่งตายกาเพิ่นตั้งใจจะมาบอกให้เฮาทำตัวเป็นบ่ฮู้คือบ่ต้องตอบสมเด็จจะมาเน้อนายกจะมาเน้อหมอนั้นตายหมอนี้ตายเน้อมันตั้งใจจะมาบอกมาแต่เพื่อนจำมันมาบอกเฮาฮู้ก่อนแล้วอันนี้เฮาก็ทำที่เป็นบ่ฮู้ก็ได้อย่างนั้นกะถ้าเฮาไปตัดกรรมโวยๆนั่นมันก็ขายอายหน้ากันน่ะอันนั้นกะฮู้แล้วมันคนที่บอกก็กินแหนงได้บอกอันนี้เพื่อมารยาทมันจำเป็นที่จะต้องและไปน้อยเพื่อเอาหน้าเอาตาคนบอกไว้มันตั้งใจบอกเฮาอันนี้มีตัวอย่างพระพุทธเจ้าจะไปโปรดองคุลิมานเพราะว่าพระองค์นั่งอยู่ทางในละหูละว่าองคุลิมานอยู่หั่นพระองค์จะไปโปรดคือองคุลิมานย่างจากการฆ่าสัตว์เพราะว่าเมื่อเจ้ามานั่งพอเพิ่นว่าส่องมักกะญาณส่องหนทางด้วยญาณว่าวันนี้ควรจะไปโพดไผ่พ่องพ้นจากความที่บดีบดักลูกมาเมื่อเจ้าปรากฏว่าองคุลิมานเข้าอยู่ในข่ายพยานมัคคยานแล้วแม่ขององคุลิมานกำลังไล่เสาะหาองคุลิมานเปิ้นเล่าเปิ้นลือว่าองคุลิมานฆ่าคนเป็นโจรปล้นเอานิ้วมือคนเอามาห้อยเป็นพวงมาลัยมาระยะนี่ก็คือมาลัยนั่นเองเอาห้อยเป็นพวงมาลัยแล้วเอาห้อยคอยานั้นเข้าสู่ยานของพระพุทธเจ้าก็มุ่งหน้าจะไปโปรดองคุลิมานพ้นจากความทุกข์ความยากที่ฆ่าคนจากการทำบาปปรากฏว่ามีคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแปะบอกคือว่าสมณะอย่าไปทางนั้นเนอะโจรองคุลิมานอยู่หั่นมีคนเล่าคนบอกโดยมารยาทพระพุทธเจ้าตอบว่ายินดีเนอะที่บอกเฮามันมีความจำเป็นแล้วเฮาจะต้องไปทางนี้ถ้าเฮาบอกไปมันก็จะเดือดร้อนจะวุ่นวายยินดีเนอะ3 หมู่ 4 หมู่บอกพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่างเงี้ยยินดีเนอะที่บอกแต่เฮามีความจำเป็นถึงมันจะตายก็ยอมตายเขาเข้าไปในที่สุดก็ไปโพดเมตตาจนองคุลิมานย่างกัดจากการทำบาปได้อันนี้คือโดยมารยาทใจว่าบัดถ้าบอกเขาบอกหัวบัดเนี้ยบอกว่าอย่างนั้นนี้โดยมารยาทเพราะฉะนั้น
เพื่อให้เฮาชุมชนเฮาหมู่เฮาที่ปากันฟังเทศน์ถึงวันน่ะได้เป็นคนดีมีความรู้นักขึ้น เมื่อมีความรู้แล้วเป็นคนดีนักขึ้น อันใดที่มันล่วงมันล้ำไปเฮาก็จะได้ย้างเหียเฮาจะได้แก้ไขแต่ไม่ถ้าเฮาล่วงเป็นต้นว่าบ่ได้หันบ่ได้หันบ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้อู้ก็ว่าได้อู้บ่ฮู้ก็ว่าฮู้หันแล้วว่าบ่ได้หันได้ยินว่าบ่ได้ยินทราบว่าบ่ได้ทราบฮู้ว่าบ่ได้ฮู้หมู่เนี้ยเฮาจะได้แก้ไขปรับปรุงคนเฮาแต่ก่อนทุลุงก็เคยโดนมาแล้วละอ่อนมันซนมันไข้หูไอ้แม่อันนี้หยังแม่ก็บอกถามเข้าฮู้ไปยุ่งนะเฮียอันเนี้ยคือบอกคือลูกได้หูก็เป็นแม่ที่ดีบ่ได้เป็นพ่อที่ดีบ่ได้อย่างที่เขาเล่ามาเป็นความจริงบ่จริงตัวใดบ่ฮู้พ่อมันได้ปู่มาลูกมันไข้หูว่าเป็นตัวอันหยังอันนี้หยังปู่หยังปู่จาดมันจาดจะได้ป้อมันครบแล้วมันจัดเข็กเจ็บจัดถามอันนี้อย่างป้อปู่ป้อถามปู่อย่างป้อปู่จาดมันจาดจะได้ป้อมันกีบแล้วมันเจ็บจัดถามนะมะอันนี้อย่างป้อ ปู่อย่างป้อเอ็กก็ใส่ปู่จาด ลูกมันสะดุ้งให้ไวแม่ไม่ได้ยินเขาใส่รักแค่แม่เบิ้นคือป้อมันนอนนอกเฮานอน2คนในเฮือนกึดใจได้อันแนบน้องปู่จาดป้อปู่จาดมันกลัวได้นอนนอกเฮือนอันนี้กรรมที่เปิ้นเล่ามาโหว่าบ่ฮู้ว่าฮู้บ่หันว่าหันบ่ได้ยินว่าได้ยินไอ้อย่างหมู่เนี้ยเป็นกรรมที่เชื่อถือบ่ได้ยินว่าบ่ได้ยินหันว่าบ่ได้หันฮู้ว่าบ่ได้ฮู้หมู่นี้ก็เชื่อถือบ่ได้ถ้ามีกับไผให้ปรับปรุงแก้ไขเฮียแล้วตุลงว่ามานี่บ่ใจว่าแล้วบ่สร้างสรรค์นะวันพูกจะนำเอากรรมที่สร้างสรรค์มาเล่าให้ฟังแถมเพื่อหมายความว่าอย่างใดมันบ่เข้าใจง่ายๆมันบ่ตกลงกันมันเสียเวลามันเอาถ้าเฮาบ่ฮู้เหี่ยเฮาก็ว่าโอ้บ่ฮู้เน้อมันสบายไปแล้วทำเป็นฮู้เหี่ยมันขำอกขำใจถามเข้าไปบ่ฮู้แล้วเป็นปอกเป็นแปกไปเห็นแล้วหมู่นี้เป็นต้นพอออกไม่ออกพี่น้องทั้งหลายสบายอกสบายใจแล้วเนาะนำฟังทำเป็นข้อพิจารณาไปเน้อรถถ้ามันไอ้หยังมันก็ดีเอาหมดสตาร์ทแล้วก็ไปได้เลยน้ำมันก็มีน้ำมันเครื่องก็มีมันสะดวกสบายละคนเอาเหมือนกันถ้ามันดีเหมือนกันหมดมันเข้าใจเหมือนกันหมดมันอู้กันลงส่งกันปอม่วนอกม่วนใจกันเหมือนกับเฮาอยู่ด้วยกันเนี่ยบอกว่าปวดใจว่าไม่ยิงนะเหมือนกับเฮาอยู่ด้วยกันเหมือนสถาบันเดียวกันเนี่ยทั้งที่บางคนก็บ่หูจักกระจื้อบ่หันหน้าหันตาอู้กันอย่างพี่อย่างน้องเนี่ยแล้วก็มีไอ้อย่างก็เพิ่งถึงจ้อยเหลือกันเนอะบัดเดี๋ยวนี้จะถามปัญหาแล้วนะเตรียมตัวเนอะแต่กี้จะถามว่าพิษสังเกตอย่างพ่องแม่ครูบัวคำบ้านดอนแก้วเปิ้นโทรมาถามบอกว่าวันนี้อย่างพิษสังเกตฮะตุลุงอย่างไหวพระเจ้าโวย เพื่อตุลุงจะทดลองว่าใครสนใจตุลุงพ่องบ่สนใจพ่องบ่ได้อันนั้นเฮาบ่ถามละคำว่าพิษสังเกตอย่างพ่องเพราะแม่ครูบัวคำโทรมาถามละจะถามว่าต้นเต้าขาใบมีวาเดียวอันอย่างต้นเต้าขาใบมีวาเดียวมาเดียวนี้จะเป็นกำเมืองแล้วเนอะฮัลโหลเต้าขาใบวาเดียวอันอย่างเหมือนต้นกล้วยกับเจ้าแต่ว่าก็ถามต้นกล้วยนะได้ฟังแต่ว่าไม่ได้ฟังอันกะแต่ว่าถามว่าต้นไหนยังบ่ชอบไปก่อนเป็นต้นกล้วยนะต้นโก้นน่ะถามว่าอะไรก็ถามว่าต้นไหนยังบ่ชอบไปก่อนบ่ชอบน้ำหน้าต้นกล้วยนะต้นโก้นนะถามไปละกล้วยนั่นเนาะเจ้ามาถูกต้องแล้วเนอะยินดีเนอะได้ฟังธรรมะในใจสบายสุดจิตนะบ่ยินดีเนอะเข้าใจกับเจ้าฮะว่าแต่อย่างกับเจ้าหลวงพ่อตุลงอยู่โสภนารามทองกันไหนตุลุงทองเพราะเราไม่ออกอยู่ไหนท่านอยู่อำเภอแม่แตงเจ้าอยู่แม่แตงไว้กะคนในราชีนะเจ้าหลวงปู่หลวงปู่พระน้อยนะกับเจ้ามันอินทขินมัน
บ้านโป่ง ดงจะหาดงที่ตุลุงคำมาจ้ะอ๋อตุลุงคำจังหวัดใต้บ้านโป่งเนาะใช่บ้านโป่งอ่ะจ้ะแม่กับอาจารย์เปลี่ยนนะเนาะตีดินด้วยอาจารย์เปลี่ยนนะจ้ะฟังถึงวันกะอ๋อถ้าฟังถึงวันจนถ้าฟังที่แบบว่าเตียวไปปลาเปิ้ลเลยลองมาเปิดพ่อนะจ๊ะฟังตุเปิ้ลนะฟังบอกว่าเป็นตุลุงทองเหรอเจ้าฟังตุลุงถึงวันบอกว่าเป็นตุลุงทองเจ้าแต่พระนะเจ้าว่าเป็นพระว่าแบบบางตุลุงทองนะจ๊ะว่าตุลุงอารามนี่ก็ผ่านถึงวันเนาะผ่านถึงวันเนี่ยกันหันก็ว่าได้หันมาหันก็ว่ามาหันเนาะได้มาได้หันเจ้าหันในลูกบอกงูว่าเป็นตุลุงมีหน้าบุญแต่คงได้ชาตินะเจ้ามีกะได้จะได้ไปอยู่บ้านปงนะบ้านโดงนะโชคดีนะโชคดีเป็นกระท่อนตัดแค้นตัวเต้าขาใบวาเดียวคือต้นกล้วยฮัลโหลการนมัสการตู้ลุงนี่ป๊อบน้องแอมค่ะวันนี้ตะปิ้งเนาะมาเดินเด้อได้หนึ่งดับนั่นน้องป๊อบน้องอามเขานะฝนตกหนักกับตู้ลุงนอกโตกนักเนอเฮ้ยบ้านเจ้านี่กระตกหนักเหมือนกันนะนั่นแหละลมโดยเนอเจ้าตะปูนมือขนาดแม่น่ะตั้งใกล้ไปนะเจ้านอนม่วนขึ้นนี่ตู้ลุงเจ้าที่เป็นแจงหนังสือเนี่ยวันครบรอบของตุลุงอ่ะเจ้าไปอ่านที่สถานีพุทธสถานกลางคืนเนี่ยมีคนติดต่อมาเจ็ดหลายจ้ะอันกะเจ้าอยู่ที่ทีมแจกเปิดเพราะว่านายฮัทเป็นบอกว่าผู้เล่าการต่อไปแล้วทีมแจกอ่ะจะได้บุญเนาะเจ้ามีคนโทรมาขอเจ็ดหลายจ้ะดีละมีข้างไงแล้วค่ะโทรมาขอเจ็ดหลายตุลุงแล้วทานปันแฮน้ำตึงวานนี่มีชื่อหมดเนาะน้ำตึงวานนี่มีชื่อหมดเนาะน้ำเป๊กซี่น้ำโคล่าน้ำหวานน้ำส้มน้ำเค็มน้ำจืดอยากจะถามว่าน้ำที่มันมีตัวตนนั่นคือน้ำอะไรน้ำที่มีตัวมีตนคือน้ำอะไรถามคนอื่นเนาะพระเจ้าเจริญพรเนอะไผ่ตอบได้ตอบเนอะน้ำมีชื่อประตกประเสียงน้ำมันอย่างที่บ่มีชื่อที่บ่มีตัวมีตนน้ำมันอย่างฮัลโหลน่ากะมันเป็นน้ำมาทำเนาะน้ำจิตน้ำใจเนาะถ้าอย่าถูกก็เฮ้ยเนาะสันพุเลยเพิ่งกะยินดีเนอะยินดีเนอะถ้าอย่าน้ำจิตน้ำใจแม่นก็แม่นโมเนอร์มีอมพรเนอะตอบมาเนอะฮัลโหลน้ำพัสการตุลุงเนอะวันนี้ขอถามตุลุงครับถามว่าใหญ่ตุลุงลืมอย่างว่าวันนี้วันนี้ลืมไม่อย่างมาลืมอย่างจ้ะลืมไหว้พระก็ไหว้แล้วกรรมเก่าก็ว่าไปแล้วว่าลืมนะอย่างตุลุงว่าอย่างลืมก็มาลืมเน่าแล้วกันไม่ลืมเน่าแล้วก็ว่าเถอะเน่าตุลุงลืมห้องลูกเราวันนี้นะอันกะแต่เนาะมันลืมห้องลูกแต่เนาะตามยาละปูนไม่เนอปุ้นกะฟังถึงวันหรออันกะวันนี้ตุลุงลืมห้องลูกเราห้องยาละปูนมั้งกะครับแต่อีเนอตุลุงเนอโชคดีเนอเรียนสติกันห้องมันลูกเนอเนาะไปมันได้ลูกเห็นลูกเนอแต่เอาเว้ยถ้าอยากเมทีก็หาห้องยาละปูนนะฟังเสียงเหมือนคุณเมทีผายบนลูกเห็นเก้าเต้านิ้วก้อยพอน้อยนั่งบ่หักเก้าเต้านิ้วก้อยพอน้อยนั่งบ่หักผายได้ตอบมาเนอะถ้าตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเก้าเต้าเล่มเข็มปลายเต็มแม่น้ำอะไรอย่างบ่อยๆเนอะอันนี้ง่ายเคยอู้มาแล้วเก้าเต้าเล่มเข็มปลายเต็มแม่น้ำฮัลโหลเจ้าพักแว่นพักกระจกแล้ว
สันที่ข้าเจ้าเคยถามหน่อยตัวว่าปอนก็ยังบ่ฝันกันฮะฝันก็ไม่ได้ฝันเจ้าเปิ้นนั้นตังปูนเปิ้นตัดรายการมันเกินเวลาไปลูกลุงนี่ปันแล้วก็วิทยุตังปูน96อย่างเจ้าเปิ้นตัดรายการไปพอมันเลยเวลาเปิ้นไปจังได๋ก็บ่ไปรอเอาปอนบ่ได้ถอนได้กิจกรรมเปิ้นตัดรายการออกไปเห็นแล้วก็ได้จ้ะเจ้าเก้าเต้าเล่มเข็มปลายเต็มพักแว่นถูกต้องแล้วจะถามทำตัวอยู่ป้าตาอยู่บ้านอะไรอย่างตัวอยู่ป้าตาอยู่บ้านฮัลโหลนมัสการตอบเจ้าตาเสือคนอายุนักนอนตอบตาเสือมันนักเท่าไรเจ้ามันนักเท่าใดยังเข้าสมาชิกผู้สูงอายุก็ได้กันเลยนั่นกะเจ้าก็แสดงว่านักแล้วกันแต่ว่าเกิน50ไปแล้วกะเจ้าก็ชอบอ่านเรื่องคำเรื่องอะไรอย่างนะเจ้าชอบกะเจ้าถูกต้องละถูกเนาะพระอู้ชอบศีลอู้ธรรมนี่ถูกต้องละเจ้าชอบอ่านหนังสือเลยอยู่ในใจเนาะตุลุงเนาะอยู่ในใจกะทำมาอยู่ในใจอย่างพ่อเจ้าคนบอกว่าผ้าเนี่ยเอาไว้หิ้งในบ้านเฮาแล้วเขาบ่ต้องห้อยคอก็ได้แม่นเสื้อห้อยคอเสื้อเอาไปรอดอันนั้นมันดีมันก็จะเชื่อเอาไว้ที่บ้านเราออกบ้านไปไหนอยู่ในใจเฮาเป็นโดยคุ้มครองเฮานะจ๊ะเจ้าอันปูจานะมี2อย่างโลก1อมิตรปุจาปุจาด้วยสิ่งของเอาพระห้อยคอนะ2ปฏิปูชาปูจาด้วยการปฏิบัติธรรมมี2อย่างถ้าเฮาบ่เอาห้อยคอก็ได้ถ้ามีศีลมีธรรมมันมี2อย่างเขาลกขนาดถ้าที่ว่าตุลุงคำเนาะเพิ่นยังเคยว่าอย่างสมมุติว่าเฮาบ่มีเวลาไปวัดแต่พระที่บ้านเฮานั่นแหละเฮาก็กราบได้เพิ่นว่าอีน่ะเจ้าเพราะว่าพระที่บ้านก็คือพระพูดเหมือนกันเนี่ยเอาไว้ยิงกันน่ะแม่นน่ะถ้าเฮาบ่มีเวลาแต่ว่าจำเป็นที่ว่าบ่ได้ไปวัดเฮาก็ไว้ที่บ้านได้อ่ะเจ้าแม่นเนาะตุลุงเนาะถูกต้องเลยเจ้าแต่ว่าที่วัดน่ะเป็นที่ชุมนุมชนเนี่ยอย่างจะได้เนี่ยตัวกันก็อยู่กับบ้านอย่างเดียวยังบัดเตือดแต่ไปที่บ้านไปปะกันคนตึงบ้านตึงหมู่บ้านได้ไปร่วมได้ไปร่วมกันให้ไปว่าพระก็มีสวรรค์ก็มีอกมนหกในใจมันถูกนำไปเอาไปที่วัดเอาได้ร่วมใจกันมาได้มีความสามัคคีกันมาได้เนาะโชคดีเนอะโชคดีเอามาตาเสือถูกแล้วฮัลโหลไหว้ตาเจ้าตุลุงวันนี้อย่างไหว้พระบุยเจ้าให้น่ากะฟังประวัตินั้นน่ะคือว่าอย่างนี้จะป้อออกไม่ออกว่าฟังตุลุงก่อนฟังทดลองบ่ได้ทดลองบ่ได้ว่าผิดสังเกตอย่างพ้องนี่บ่ได้ลองก่อยบ่ได้ลองใจเป็นว่าฟังกูบ้านกูจองเนาะวันหน้าแบบเนี้ยละวันนี้จะทดสอบบ่ได้กำลังจะมาตั้งมันเอาตึงขึ้นใจละอาจจะมีคนบอกว่าวันนี้อย่างไหว้พระเจ้าฟังแต่งคิดแต่งเอาบ่ได้ยินดีนะเจ้าฟังตึงวันตุลุงตึงดีอกดีใจแต่วัดแสนฝางอำเภอเมืองเนี่ยเปิ้นบอกมาว่าเปิ้นจะมีการทำบุญวันที่29-30นี่แล้ววันที่27นี่สมเด็จเปิ้นจะมาที่วัดประสิงห์เปิ้นขอให้เจ้าคณะอำเภอนำศรัทธาไปอำเภอละ20 คนไปต้อนรับแห่น้ำส้มปล่อยมีหมากเบ่งหมากซุ่มมายังเอาไปต้อนรับสมเด็จเอาไปดำหัวสมเด็จวัดปากน้ำเพิ่นจะมาวันที่27ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบทั่วกันพูดอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่นี่เจ้าคณะอำเภอป่าไปฮัลโหล
ก็ท้ายปัญหาครับสาธุลุงถามตุลุงท้ายปัญหาอยู่ไกลก็นี่อยู่ละปูนครับอยู่ละปูนถามปัญหาตุลุงเชียงใหม่ครับต้องถามมาเหรอใครบางอย่างบางทีชื่อมันบางทีเอาชื่อแม่มันออกอันยังก็ใครอันยังใครยังบางทีเอาชื่อแม่มันออกใครอันยังบอกเอาชื่อแม่มันออกสมมติว่าอันไข่ไก่ก็ว่าเอาชื่อแม่มันออกเนาะไข่เป็ดก็ชื่อแม่มันออกเนาะอันนี้ไข่แล้วก็เบิ่งเอาชื่อแม่มันออกไข่อันยังให้คนอื่นตอบเนาะคนอื่นตอบก็ได้ยินดีเนอะตุลุงตอบก็ได้ครับผมจะฟังนะครับไข่เกมถูกก็ไข่เกมใช่ใช่เด้อขาไปไข่ป๋าใช่ขาไปไปใช่เนาะไข่ไอ้หยังบ่ฮือชื่อแม่มันออกบ่ฮือชื่อแม่มันออกไข่เกมก็ไปใช่ไข่ดาวก็ไปใช่โอ้เดี๋ยวคนอื่นตอบเนาะคนอื่นตอบก็ได้ยินดีเนอะน่าจะแม่นไข่เกมนั่นนะเอาไผ่ตอบได้ตอบเนอะบอกห้องตามชื่อแม่มันนะอย่างไข่ไก่นี่ก็ว่าไข่ไก่ไข่เป็ดก็ว่าไข่เป็ดไข่ปลาก็ว่าไข่ปลาไข่นกก็ว่าไข่นกอันนี้บอกห้องตามชื่อแม่มันนะเขาว่าไข่เกมเปิ้นว่าบ่ใจไผ่ได้ตอบมาเนอะโวยเนอะถ้าไผ่บ่ได้ตุลุงจะถามเนอะตุลุงจะถามเนอะน้ำทุ่งน้อยห้อยไปลักตักก็เต็มบัดตักก็เต็มไอ้หยังฮัลโหลเสียงไก่ก่อยไปเฮ้ยดังนะบ่เจ้าดังได้ยินล่ะเจ้าจะตอบคำถามของพี่น้องละปูนพี่น้องละปูนที่ถามว่าใครมียังนี่เจ้าใครลูกเคยแม่นก็เจ้าใจนะตูลุงว่าไข่เกมยังมันถูกใครลูกเคยมันกับมันใจมันลูกชื่อแม่นะห้องมันใจชื่อแม่นะมันลูกเขยมันก็มาไข่นี่ลูกเขยมันก็มีไข่จะแม่นก็แม่นโม่เนาะกันเดียวก็ถามทำกรรมยินดีเนอะนมัสการยินดีเนอะน้ำทุ่งน้อยห้อยไปลักตักก็เต็มบัดตักก็เต็มไอ้ยังฮัลโหลไผ่ฮะพี่น้องบ้านปะแก้เจ้าบ้านปะแก้เขาตอบว่าแบบเป้าใจก่อนน้ำทุ่งน้อยห้อยไปลักนะเจ้าแม่นก่อนถูกไข่ยันดีวันใจห้องแม่นะไข่ขางว่ะไข่ขางเจ้าจะไม่งุ่นจะมาไข่ขางถ้าอยู่แม่นเราเฮ้ยปะแก้นี่ถูกเฮ้ยฮะไหวพาโวยก็ดีไปอย่างเลยไม่ได้ฟังทำหนักๆเลยหน้ากาก็ดีไปอย่างฟังทำบ่อยๆต้องมาพูดต้นความตั้นก่อนปลาตัวพองลุงเลยพองร้องหายใจบ่ได้เจ้าฟังไปพูดฟังถึงวันแล้วก็ได้ฟังทำนักแถมน้อยเนาะได้ฟังทำนักดีไปอย่างนึงเนาะกูเตื้อมัน10 นาทีก่อนมันเหลือ5 นาทีเจ้าใครโหตัวลุงวันนี้ที่ก็เขียนเจ้าโทเจ้ามันตัดได้เจ้าใครโหเดียวมีความสุขจิตเจ้าความสุขต่ออายุไปทำมืดน่าก็แต่ก่อนข้าเจ้าว่าที่คือขาตัวตายประเดี๋ยวว่าเกิดเลยไปเกิดเนอะแม่ก็ตายละอยู่ในต้องพ่อแม่ไม่ได้กินเผ็ดกินส้มกินหวานก็ไม่ได้กินมันน้อยใจเอาเล่งมาตั้งใจมันเกิดบ่ถึงเนาะโมโหมันในบ้านบ้านทำมึงตายดีกว่าเกิดอีกได้หรอเกิดมาเล่งอยากใบอยากบอดนะมีความสุขต่ออายุไปแฮมอยู่ไปเตอะเจ้าอยู่ไปเตอะขอบคุณตัวนักเนอะไปชดตัวเก่าเจ้าโชคดีตัวลุงก็อุ้ยหวานควันยืนตัวปันปอนคือตัวลุงเนาะอันสวยสาจะอีนะเจ้าถ้าอยากใครขางได้เฮ้ยบอกว่าใครไม่งนสักเตือโทรก็หาเจ้าของปัญหาฮัลโหลเจ้าตุ๊กตาได้ยินเสียงเหรอเจ้าได้ยินเหรอ
ดังว่าดังอย่างโม ดังกบห้องจ้ะ โอ้นั่นกะ จ้ะ มันใจกบเลยน่ะ ได้ยินแบบ ได้ยินกะมันใจกบเลยแม่น่ะกบแต่เอฟปัญหาที่ว่าน้ำตอบไปหรือยังจ้ะ ฮะ น้ำทุ่งน้อยห้อยแต่รับนะจ้ะ ตอบไปละ อ๋อถ้าอย่างใดข้าเจ้าก็มากราบนมัสการทุกพ่อเนาะเพราะอันกบนั้นมันอยู่อย่างไร มันอยู่ในห้องน้ำในตานี่จ้ะข้าเจ้ามาวัดอย่าแล้วงานเพิ่นทำวัดกันแล้วข้าเจ้าลงมาฟังทุกพ่อนี่ที่วัดน้ำบ่อหลวงอ่ะ เจ้าดีแต่คืนนะโอ้หน้าขนาดไม่ใช่ว่าขนาดฟังเสียงมันนะจ้ะถ้าเป็นทางนอกเนี่ยเป็นให้เนี่ยมันแล้วก็ไม่ใช่ว่าในไทยตายแล้วเนาะทุกอย่างได้ยินเสียงมันจ้ะได้ยินเสียงแต่จะให้ฉันได้ยินนะจริงคุกคักแบบนี้ดีละฮะอย่าเล่นกวนแล้วเจ้าคนเปลี่ยนทางนอกนี่ตายแล้วเนาะดีละเหมือนเงินจะได้เงินนักคนสักกับนักหนาคุณเด็กการมาตรการแล้วเจ้าเพิ่นตอบไปแล้วนำทุ่งน้อยห้อยไปลักตักก็เต็มบัตักก็เต็มม่วนใจแต่วันนี้นะไผ่มีอย่างตัวตุลุงมาทำเนออันได้ไข่ที่หมอห้องตัวแม่นะให้ไข่ขางจ้ะถูกละอ๋อการตุลุงเจ้านมัสการเจ้าอันจะถามปัญหาหน่อยนะเจ้าถามใหญ่ว่าระฆังชาติไหนระฆังชาติไหนที่ใหญ่ที่สุดเจ๋งที่สุดฮะเจ๋งที่สุดเก่งที่สุดเจ๋งเจ๋งเจ๋งสระเอจอจานงองูชาติไหนเจ๋งที่สุดระฆังชาติไหนที่เจ๋งที่สุดหั่นมาทำไมล่ะมาทำไมแล้วเฮ้ยก็ลงม่วนตัวนั่นไงแล้วหูกำก่อนไม่เห็นหรือว่าเห็นนี่นะยังเขาจังเราได้บ่หูก็ว่าหูเนาะบ่หูหรือว่าหูได้อย่างไรมันตรงบ่หูก็ว่าบ่หูน่ะมหันก็ว่ามหันน่ะยินดีเนอะยาวระฆังชาติไหนที่เจ๋งที่สุดสระเอจอจานงองูแล้วก็ไม่กากบาทระฆังชาติไหนที่เจ๋งที่สุดไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะน้ำทุ่งน้อยห้อยไปลักก็ตอบมาแล้วนอกผงในใสกลางแก่นน้ำบ่อแล่นดอกบัวบานในฮัลโหลไม่จ่าเจ้าตุลุงเจ้าก็หมดโหเหมือนกันนะเจ้าโหเหมือนกันถ้าอยู่เป็นชาติจีนนี่ชาติจีนมันเป็นยังไงมันดังเหมือนเปิ้นกันระฆังชาติไหนที่เจ๋งกว่าเปิ้นจอนมีเจ้ายินดีเนอะฮัลโหลถามว่าใหญ่เช่านะมันใจกว่าเป็นว่าอันนี้เป็นว่าพริกแต้วะพันน้อยนะมันสีเหลืองใจเหมือนกันคล้ายๆเหมือนกันนะอันนี้พริกแต้ต้นเต้าป่ายก้อยพันน้อยนั้นเป็นหน่วยพริกแต้มันสีเหลืองก็ทูงก็เตี้ยนก็อย่าทูงก็เนาะสีเหลืองกับเพชรพันน้อยเนาะไปเป็นอย่างเขาถามมันม่วนเนาะเขาอู้กันนะมันมีอย่างถามกันนะถามกันเขียวก็ดำก้งก็ดำก้งขาวก็ดำถามตู้ลุงคนเดียวคนอื่นมาถามตู้ลุงก็ว่าบ่ฮู้นะบ่ฮู้ก็ว่าบ่ฮู้นะเน่าคนก็ดำเนาะว่าคนก็ได้ว่าเป็ดก็ได้เนาะเป็ดหลายสีดำหมดเป็ดดำน้ำเนาะเก่งได้ที่ไหนฮะที่ตุลุงคำนะแต่เนาะมันใหม่อยู่บ่ได้เคยเสียงเด้อเนาะเจ้าติเรียเนาะขอยินดีกูคนที่ได้ฟังตุลุงนะที่ได้ฟังแล้วก็โทรศัพท์มาขอยินดีกับกูคนเนอปอนเห็นเนอเคยอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนที่มากาขึ้นกูคนเนอฮัลโหลเอาใจกันฮัลโหลได้ยินละได้ยินแล้วหมดเวลา
ลาตุลุงหน้าไม้อยู่ไม่ใช่หลังไม้เถอะฮะได้ทู่ตุลุงก็ดีใจแล้วรู้เนาะแล้วอู้กันกะโทรมาอู้กันดีใจอะเนาะดิตุลุงก็จำมาได้ละฮะตุลุงจำมาได้ละฮะไม่สากะเจ้าเจ้าแล้วก่อนการตั้งเอิญขึ้นมานะตุลุงนะเป็นผู้เจ้านะตุลุงนะน่ากะเจ้าเจ้าโชคดีเนอะเจ้ายกมือไหว้เนอะจะปั่นปอนเนอะสัพปิติโยวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตนตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่าง
คลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวงในยุคโลกกำมือเดียวนักเผยแผ่ควรฝึกใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ภายในประเทศควรจะมีรายการวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดอย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อ1 วันเพื่อประชาสัมพันธ์หรือเทศนาอบรมสั่งสอนประชาชนการใช้สื่อวิทยุจะเข้าไปถึงครัวเรือนได้โดยพระสงฆ์ไม่ต้องเดินทางเข้าบ้านการใช้สื่อคือการทำงานเชิงรุกที่ดีที่สุดการรอให้คนเข้าวัดแล้วจึงแสดงธรรมเหมือนแต่ก่อนนั้นอาจจะสายเกินไปเราควรใช้สื่อนำธรรมะเข้าไปให้ถึงภายในบ้านโรงเรียนองค์กรต่างๆให้มากที่สุดการใช้สื่อจะทำให้ผ่อนแรงและประหยัดทั้งคนและเวลาเทศนาผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนักเผยแผ่นั้นนอกจากอบรมตามหลักสูตรธรรมดาเพื่อให้ได้วุฒิบัตรรับรองแล้วพึงอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้พ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดก็ใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่จนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอ
เราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนโชคช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาก็จะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันเสียงธรรมเสียงเทศสร้างสุขสีธรรมะสนอกว่าดนตรีเพราะพริ้งนำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ยสุขสว่างสลายทุกทิ้งสนอแท้เสียงธรรม เจริญสุขสวัสดีเพื่อนนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายดูก่อนท่านผู้เจริญคนชั่วเมื่อขณะทำชั่วอยู่และกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเขากระหยิ่มยินดีว่าเขาเก่งกล้าสามารถทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครกล้าทักท้วงเขายิ่งเหิมเกริมทำชั่วต่อไปอย่างเมามันแม้ผู้หวังดีจะตักเตือนท้วงติ่งก็ดูหมิ่นผู้ตักเตือนนั้นว่าเป็นผู้เยาว์กว่าบ้างมีศักดิ์ศรีน้อยกว่าบ้างเขาหลงตนหลงอำนาจวาสนาอันเป็นของชั่วคราวแต่เมื่อใดกรรมชั่วอันเขาสั่งสมวันละน้อยเพิ่มพูนมากขึ้นและวิบากแห่งกรรมดีแต่เก่าก่อนก็ร่อยหลอลงวันละน้อยจนหมดสิ้นไม่มีแรงต้านทานอีกแล้วเมื่อนั้นเขาต้องเสวยกรรมอันทารุณแสบเผ็ดและไม่มีสิ่งใดทัดทานได้เมื่อนั้นแหละเขาย่อมจะรู้สึกตัวแต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้วกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผลเหมือนน้ำนมที่รีดใหม่ในขณะนั้นยังไม่ทันแปรไปภิกษุทั้งหลายบาปกรรมก็ย่อมตามแผดเผาคนพาลเหมือนไฟที่เท่ากรบไว้ดูก่อนท่านผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรมบุคคลบางคนเมื่อทำกรรมชั่วลงไปแล้วกรรมนั้นยังไม่ให้ผลก็สำคัญผิดว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีจึงชราใจทำอีกและทำไปเรื่อยๆเหมือนเด็กน้อยเหยียบฐานไฟที่เท่ากรบไว้เข้าใจว่าไฟไม่ร้อนแต่พอเท่าที่กรบไว้นั้นออกไปสิ้นไฟย่อมไหม้เขาให้เร่าร้อนฉันใดบุคคลผู้มีกรรมชั่วก็ฉันเดียวกันเมื่อกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเพราะผลแห่งกรรมดีบางอย่างคุ้มครองอยู่เขาย่อมประมาทเพลิดเพลินในการทำชั่วนั้นเมื่อไฟไหม้บ้านภาชนะเครื่องใช้
ที่เจ้าของนำออกไปได้ของนั้นก็เป็นประโยชน์แก่เจ้าของที่นำออกไปได้ส่วนภาชนะของใช้ที่เจ้าของนำออกไม่ได้ก็ถูกไฟไหม้วอดวายอยู่ณที่นั้นเองฉันใดเมื่อโลกนี้ถูกไฟคือความแก่ความตายไม่อยู่ก็ฉันนั้นคือผู้ฉลาดย่อมนำของออกด้วยการให้ทานของที่บุคคลให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้วมีความสุขเป็นผลส่วนของที่ยังไม่ได้ให้หาเป็นเช่นนั้นไม่แต่โจรอาจขโมยเสียบ้างไฟอาจจะไหม้เสียบ้างอีกอย่างหนึ่งเมื่อความตายเข้ามาถึงบุคคลย่อมสละทรัพย์สมบัติและแม้สรีระของตนไว้นำไปไม่ได้เลยผู้มีปัญญาความรู้ความจริงในข้อนี้แล้วพึงบริโภคใช้สอยพึงให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นเมื่อได้ให้ได้บริโภคตามสมควรแล้วเป็นผู้ไม่ถูกติเตียนย่อมเข้าสู่ฐานะอันประเสริฐพระพุทธองค์ตรัสว่าความตนีลาภเป็นความโง่เขลาเหมือนชาวนาผู้ไม่ฉลาดไม่ยอมหว่านพันธุ์ข้าวลงในนาเขาเก็บพันธุ์ข้าวปลูกไว้จนเน่าและเสียไม่สามารถจะปลูกได้อีกข้าวเปลือกที่หว่านลงแล้ว1 เมล็ดย่อมได้ผล1 รวงฉันใดทานที่บุคคลทำแล้วก็ฉันนั้นย่อมมีผลมากมีผลไพศาลการรวบรวมทรัพย์ไว้โดยไม่ได้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ทรัพย์นั้นจะมีคุณค่าแก่ตนอย่างไรเหมือนผู้มีเครื่องประดับอันวิจิตรการตาแต่หาได้ประดับไม่เครื่องประดับนั้นจะมีประโยชน์อะไรรังแต่จะก่อความหนักใจในการเก็บรักษานกชื่อไมหกะชอบเที่ยวไปตามซอกเขาและที่ต่างๆมาจับต้นเรี่ยมที่มีผลสุกแล้วร้องว่าของกูของกูในขณะที่มันร้องอยู่นั่นเองหมู่นกเหล่าอื่นบินมากินผลเรี่ยมตามต้องการแล้วก็จากไปนกไมหกะก็ยังคงร้องว่าของกูของกูอยู่นั่นเองข้อนี้ฉันใดบุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นรวบรวมทรัพย์สมบัติไว้มากมายแต่ไม่สงเคราะห์ญาติตามที่ควรทั้งมิได้ใช้สอยเองให้ผาสุกมัวแต่เฝ้ารักษาและภูมิใจว่าของเรามีของเรามีดังนี้เมื่อเขาประพฤติอยู่เช่นนี้ทรัพย์สมบัติย่อมเสียหายไปทรุดโทรมไปด้วยเหตุต่างๆมากหลายเขาก็คงคร่ำครวญอยู่อย่างเดิมนั่นเองและต้องเสียใจในของที่เสียไปแล้วเพราะฉะนั้นผู้ฉลาดหาทรัพย์ได้แล้วพึงสงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์อันมีญาติเป็นต้นดูก่อนท่านทั้งหลายทรัพย์ของคนไม่ดีนั้นไม่สู้อำนวยประโยชน์แก่ใครเหมือนสระโบกธรณีอันตั้งอยู่ในที่ที่ไม่มีมนุษย์แม้จะใสสะอาดจืดสนิทเย็นดีมีท่าลงสะดวกน่ารื่นรมแต่มหาชนก็หาได้ดื่มอาบหรือใช้สอยตามต้องการไม่น้ำนั้นมีอยู่อย่างไร้ประโยชน์ทรัพย์ของคนตรณีก็ฉันนั้นไม่อำนวยประโยชน์สุขแก่ใครๆเลยรวมทั้งตัวเองด้วยส่วนคนดีเมื่อมีทรัพย์แล้วย่อมบำรุงมารดาบิดาบุตรภรรยาบ่าวไพร่ให้เป็นสุขบำรุงสมณพราหมณาจารย์ให้เป็นสุขเปรียบเหมือนสระโบกธรณีอันอยู่ไม่ไกลหมู่บ้าน
หรือนิคมมีท่าลงเรียบร้อยสะอาดเยือกเย็นน่ารื่นรมมหาชนย่อมได้อาศัยนำไปอาบดื่มและใช้สอยตามต้องการโภชนะของคนดีย่อมเป็นดังนี้หาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ดูก่อนท่านทั้งหลายนักกายกรรมผู้มีกำลังมากหรือนักมวยปล้ำซึ่งมีพลังมหาศาลนั้นก่อนที่จะได้กำลังมาเขาก็ต้องออกกำลังไปก่อนการเสียสละนั้นก็คือการได้มาซึ่งผลอันเลิศในบั้นปลายผู้ไม่ยอมเสียสละอะไรย่อมไม่ได้อะไรเลยจงดูเถิดมนุษย์ทั้งหลายย่อมรดน้ำต้นไม้ที่โคนแต่ไม้นั้นย่อมได้ผลที่ปลายท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเถิดคือแม่น้ำสายใดเป็นแม่น้ำตายไม่ไหลถ่ายเทไปสู่ที่อื่นหยุดนิ่งขังอยู่ที่เดียวแม่น้ำสายนั้นย่อมพลันตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็นเพราะสิ่งสกปรกตกลงมามิได้ถ่ายเทนอกจากนี้บริเวณใกล้ๆแม่น้ำสายนั้นจะหาพันธุ์พืชธัญญาหารที่สวยสดก็หายากแต่แม่น้ำสายใดไหลเอื่อยลงสู่ทะเลหรือแตกสาขาออกไปไหลเรื่อยไปมันไม่รู้จักหมดสิ้นคนทั้งหลายได้อาศัยอาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนามันจะใสสะอาดอยู่เสมอไม่มีวันเหม็นเน่าหรือสกปรกได้เลยพืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงก็เขียวสดสวยงามบุคคลผู้ตระหนี่มีมือไม่ปล่อยแล้วเมื่อได้ทรัพย์ก็เก็บตุนไว้ไม่ถ่ายเทให้ผู้อื่นบ้างก็เหมือนกับแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครส่วนผู้ไม่ตระหนี่เป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอยู่เสมอกระแสไม่ขาดทั้งยังเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นสาธุชนได้ทรัพย์แล้วพึงบำเพ็ญตนเสมือนแม่น้ำที่ไหลใสสะอาดไม่พึงเป็นเช่นแม่น้ำตายเพราะฉะนั้นบุคคลไม่ควรประมาทว่าบุญหรือบาปแม้เพียงเล็กน้อยจะไม่ให้ผลหยาดน้ำไหลลงทีละหยดยังทำให้หม้อน้ำเต็มได้การสั่งสมบุญหรือบาปแม้ทีละน้อยก็ฉันนั้นผู้สั่งสมบุญย่อมเปี่ยมล้นไปด้วยบุญผู้สั่งสมบาปย่อมเพียบแปร่ไปด้วยบาปอนิจจาชีวิตทาสช่างลำบากและกังวลเสียมิกะไรรับใช้ใกล้ชิดเกินไปก็หาว่าประจบสพห่างเหินไปหน่อยเขาก็หาว่าทอดทิ้งธุระของนายพูดเสียงค่อยเขาก็ว่าไม่เต็มใจตอบพูดเสียงดังไปหน่อยเขาก็ว่ากระโชกโฮกฮากใครเล่าจะสามารถรับใช้นายได้อย่างสมบูรณ์ชีวิตทาสเป็นชีวิตที่ลำเค็ญเหนื่อยยากทั้งที่เป็นอย่างนี้คนทาสส่วนมากก็เป็นคนซื่อสัตย์เสียสละและกตัญญูเสรีชนด้วยซ้ำไปส่วนมากคอยแต่ตลบตะแลงเอารัดเอาเปรียบและคดโกงมีตัวอย่างที่หาได้ง่ายสำหรับทาสซึ่งซื่อสัตย์กตัญญูและเสียสละต่อนายของตนแต่สำหรับนายแล้วหาได้ยากเหลือเกินที่จะเพียงแต่เสียสละเพื่อทาสเท่านั้นอย่าพูดถึงความซื่อตรงเลยนายส่วนมากมักจะใช้ทาสไม่เป็นเวลาใช้วาจาหวานล้อมให้ทาสหวังอย่างลมๆแรงๆเหนียวบำเหน็จทำความผิดน้อยก็เป็นความผิดมากส่วนความดีความชอบนั้นมิค่อยจะได้พูดถึง
อันม้าอัสดรนั้นคือสัตว์ผสมระหว่างม้าและลาคือแม่เป็นม้าพ่อเป็นลาลูกออกมาจึงได้ลักษณะที่ดีเยี่ยมคือได้ลักษณะเร็วจากแม่และได้ลักษณะอดทนจากพ่อม้าเป็นสัตว์ที่มีฝีเท้าเร็วมากจนได้นามอีกอย่างหนึ่งว่ามโนมัยหมายความว่าสำเร็จเร็วดั่งใจส่วนลานั้นทนทานมากในการนำภาระหนักปีนที่โกรกชันได้เก่งเมื่อลักษณะทั้งสองประการมารวมกันคือทั้งเร็วและทนก็เป็นคุณลักษณะที่ดีเยี่ยมหันมามองดูมนุษย์เราผู้ใดมีคุณลักษณะทั้งสองอย่างคือทั้งเร็วและอดทนผู้นั้นก็จัดได้ว่าประเสริฐคนบางคนมีสติปัญญาดีรู้อะไรได้เร็วแต่ไม่ทนทานอ่อนแอเบื่อหน่ายงานง่ายจับจดในที่สุดก็เอาดีไม่ค่อยจะได้ส่วนบางคนทนทานบึกบึนแต่ขาดสติปัญญารู้อะไรได้ช้าจึงทำให้เสียเวลามากเกินไปในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและคนในโลกส่วนมากก็มักจะได้ลักษณะเดียวแต่ดูเหมือนพระศาสดาจะทรงสรรเสริญความเพียรพยายามมากอยู่เมื่อได้พยายามแล้วไม่สำเร็จสมประสงค์ใครเล่าจะลงโทษผู้นั้นได้กล่าวถึงสัตว์อาชาไนยหมายถึงสัตว์ที่ได้รับการฝึกฝนแล้วให้ควรแก่การงานประเภทนั้นๆโดยนัยยะนี้สัตว์ทุกประเภทสามารถเป็นอาชาไนยถ้าได้รับการฝึกให้เหมาะแก่การใช้งานแต่บรรดาอาชาไนยด้วยกันบุรุษอาชาไนยหรือคนอาชาไนยประเสริฐที่สุดเพราะเหตุนี้พระตถาคตเจ้าจึงตรัสว่าบรรดามนุษย์ด้วยกันคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุดคำว่าฝึกตนนั้นหมายถึงฝึกจิตของตนให้ดีงามรับได้ทนได้แม้ในภาวะที่คนทั่วๆไปรู้สึกว่าไม่น่าจะทนได้การฝึกจิตก็เหมือนกันกับการยกน้ำหนักต้องค่อยทำค่อยไปเมื่อได้ที่แล้วก็เป็นจิตที่ทนทานและมีอภินิหารเป็นอัศจรรย์ดูก่อนสุทัตตะผู้ตื่นอยู่มิได้หลับย่อมรู้สึกว่าราตรีหนึ่งยาวนานผู้ที่เดินทางจนเมื่อยล้าแล้วรู้สึกว่าโยชน์หนึ่งเป็นหนทางที่ยืดยาวแต่สังสารวัฏคือการเวียนเกิดเวียนตายของสัตว์ผู้ไม่รู้พระสัจธรรมยังยาวนานกว่านั้นดูก่อนสังสารวัฏนี้หาเบื้องต้นเบื้องปลายได้โดยยากสัตว์ผู้พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆและการเกิดบ่อยๆนั้นตถาคตกล่าวว่าเป็นความทุกข์เพราะสิ่งที่ติดตามความเกิดมาก็คือความแก่ชราความเจ็บปวดทรมานและความตายความต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักความต้องประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักความแห้งใจความคร่ำครวญความทุกข์กายทุกข์ใจและความคับแค้นใจอุปมาเหมือนเห็ดซึ่งโผล่ขึ้นมาจากดินและนำดินติดขึ้นมาด้วยหรืออุปมาเหมือนโคซึ่งเทียมเกวียนแล้วจะเดินไปไหนก็มีเกวียนติดตามไปทุกคนทุกแห่งสัตว์โลกเกิดมาก็นำทุกข์ประจำสังขารติดมาด้วยตราบใดที่เขายังไม่สลัดความพอใจในสังขารออกความทุกข์ก็ย่อมติดตามไปเสมอเหมือนโคที่ยังมีแอกเกวียนครอบคออยู่ล้อเกวียนย่อมติดตามไปทุกฝีก้าว
บัณฑิตเมื่อประสบลาภผลมีความเจริญรุ่งเรืองย่อมสงเคราะห์คนอื่นด้วยธรรมวิธีคือทางอันถูกต้องและแนะนำในสิ่งที่ควรแนะนำให้สิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์หาโทษมิได้เมื่อประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรมไม่นำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเหมือนอ้อยเข้าสู่หีบยนต์ก็ไม่ทิ้งรสหวานคชสารเข้าสู่สงครามอยู่ท่ามกลางอันตรายก็ไม่ทิ้งลีลาอันสง่างามทองคำแม้เข้าสู่เบ้าสูบก็ไม่กลับกลายเป็นทองแดงหรือกระเบื้องคนพาลยิ่งประสบทุกข์ยิ่งทิ้งธรรมละเมิดธรรมและจะละเมิดธรรมมากขึ้นเมื่อประสบผลดีมีความสุขแต่บัณฑิตมีลักษณะตรงกันข้ามยิ่งประสบทุกข์ยิ่งเห็นธรรมและเมื่อประสบความสุขมีลาภสรรเสริญก็ยิ่งจะได้โอกาสประพฤติธรรมมากขึ้นสัตว์ทั้งหลายย่อมสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายสัตว์ทั้งหลายต่างปรารถนาความสุขสบายเกลียดหน่ายต่อความทุกข์สิ่งที่สัตว์รักที่สุดก็คือชีวิตสิ่งที่สัตว์กลัวที่สุดก็คือความตายคนอาจจะยอมเสียสละคนอื่นสมบัติอื่นตลอดจนอวัยวะบางส่วนเพื่อให้ชีวิตคงอยู่ชีวิตมีค่าสูงสุดผู้ที่เรารักที่สุดก็คือผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราได้แก่มารดาบิดาผู้ที่ชังที่สุดคือผู้ที่เอาชีวิตของเราไปเราอาจจะรู้สึกภูมิใจเมื่อได้ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้อื่นแต่เราจะได้ภูมิใจที่สุดเมื่อได้ให้ชีวิตแก่ผู้อื่นทรัพย์ภายนอกเราเกิดมาเราไม่ได้เอามาด้วยแม้เมื่อเราตายไปเราก็เอามันไปด้วยไม่ได้จำต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นใช้สอยแม้เมื่อคนอื่นนั้นตายเขาก็เอาไปด้วยไม่ได้ต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นอีกถ้าคนอื่นตายหมดของเหล่านั้นก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เพราะมันเป็นสมบัติของโลกเราเกิดมาเราก็ยืมโลกใช้ชั่วคราวเมื่อเราไม่จำเป็นจะใช้ก็ส่งคืนแก่โลกเท่านั้นเองฉะนั้นจะมามัวห่วงใยอะไรกับของคนอื่นการที่ท่านเอาชนะสิ่งยั่วยวนต่างๆได้ไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งยั่วยวนต่างๆอันยั่วให้กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงและมัวเมานั่นเรียกว่าท่านเป็นผู้ชนะตนเองการชนะตนเองนี้เป็นสิ่งที่ชนะได้ยากชนะคนอื่นง่ายกว่าคนที่ชนะตัวเองจึงมีน้อยแต่ใครสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่กลับแพ้อีกเราเรียกว่าเป็นยอดนักรบในสงครามชีวิตซึ่งยืดเยื้อยืนนานที่สุดกว่าสงครามใดๆถ้าบุคคลสามารถได้สิ่งที่ตนประสงค์ด้วยกิจง่ายๆเพียงแต่บูชาเพลิงถวายเทพเจ้าแล้วในโลกนี้ใครเล่าจะเป็นผู้ยากจนแร้นแค้นใครเล่าจะพลาดจากสิ่งที่ตนประสงค์ท่านอาจพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองไว้ว่าหากใครสักคนหนึ่งกระโจนลงไปในกองเพลิงเพื่อนำเอาตัวเองเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้าคนนั้นก็ต้องตายเปล่าเทพเจ้าจะช่วยอะไรไม่ได้เลยเมื่อเป็นเช่นนี้อะไรเล่าจะช่วยให้เราบรรลุถึงจุดประสงค์ได้นอกจากตัวของเราเอง
ตนเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเมื่อปรารถนาสิ่งใดก็จงเอาตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งพยายามบากบั่นไปในทางที่ชอบเพื่อให้บรรลุผลที่ต้องการนั้นๆอันหนึ่งความสุขที่เกิดจากโลกียารมณ์รัชนียารมณ์นั้นล้วนมีทุกข์เป็นพื้นฐานเสียก่อนแล้วจึงได้สุขความจริงก็คือความทุกข์ที่ลดลงเพราะบำบัดถูกวิธีเท่านั้นเองและมีความทุกข์ติดตามมาอีกอย่างกระชั้นชิดบำบัดได้คราวหนึ่งก็สมมุติเรียกว่าสุขคราวหนึ่งลาภผลซึ่งคนแสวงหากันหนักหนาด้วยความยากลำบากนานาประการต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงก็มีนั้นเมื่อได้มาแล้วหาใช่จะอำนวยความสุขให้ฝ่ายเดียวไม่มันมีความทุกข์ความกังวลใจแอบแฝงมาด้วยต้องเฝ้าต้องระวังจนไม่เป็นอันนอนให้เป็นสุขก็มีต้องเสียชีวิตในการป้องกันทรัพย์สินก็มียศแล้วต้องมีความเป็นอยู่เติบกว่าคนสามัญต้องหาทรัพย์มากขึ้นมักจะหาไม่พอใช้ต้องมีภาระมากเวลาไม่เป็นของตนเป็นที่เกาะอาศัยของผู้อื่นจนนุงนางต้องพลอยทุกข์กับคนนั้นคนนี้บางคนพอมียศเข้าก็ลืมตัวไม่เป็นอยู่อย่างเคยเป็นเหตุให้เสียมิตรเสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องเพราะไปหลงติดยศอันเป็นเปลือกของคนจนแสงสว่างแห่งธรรมไม่อาจจะส่องถึงใจได้ดูก่อนเพื่อนนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายอันว่าบุคคลผู้เดินอยู่ในที่มืดใครมีแสงสว่างในมือเท่าใดก็เห็นความจริงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าได้เท่านั้นคนมีแสงสว่างน้อยก็เห็นได้น้อยและเห็นได้เฉพาะวัตถุหยาบผู้มีแสงสว่างมากก็เห็นได้กว้างไกลและแม้วัตถุละเอียดก็พอมองเห็นได้ฉันใดในโลกสันนิวาตอันมืดมิดด้วยโมหะนี้ก็ฉันนั้นผู้ใดมีแสงสว่างคือปัญญาน้อยก็ได้เห็นความจริงของชีวิตน้อยผู้มีปัญญามากลึกซึ้งกว้างขวางก็ได้เห็นความจริงของชีวิตมากเป็นเหตุให้ฉลาดในวิถีชีวิตรู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งสุขอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์แล้วเว้นเหตุแห่งทุกข์เสียประกอบพอกพูนเหตุแห่งสุขพร้อมทั้งมีอุบายอันฉลาดในการหลีกเหตุแห่งทุกข์ประกอบเหตุแห่งสุขเหมือนคนมีจักษุดีเว้นทางอันขรุขระอันเต็มไปด้วยอันตรายดำเนินไปในทางที่ปลอดภัยฉะนั้นแต่น่าเสียดายที่กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรคนก็มักจะย่างเข้าสู่วัยชราจนทำอะไรไม่ค่อยทันเสียแล้วได้แต่นั่งนอนทอดถอนใจว่ารู้อย่างนี้คงจะทำอะไรได้ดีกว่านี้บุคคลในโลกนี้อยู่ร่วมกันย่อมต้องพึ่งพาอาศัยกันเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันคนยากจนช่วยเหลือคนมั่งมีด้วยกำลังกายคนมั่งมีอนุเคราะห์เกื้อกูลคนยากจนด้วยกำลังทรัพย์คนยากจนให้กำลังใจแก่คนมั่งมีด้วยการทำงานที่ดีคนมั่งมีถนอมน้ำใจคนยากจนด้วยปิยวาจาทั้งสองฝ่ายต่างอาศัยกันและกันด้วยการบำเหน็จประโยชน์ให้แก่กันไม่เอาเปรียบกันและวางตนเหมาะสมแก่ฐานะของตนดูก่อนท่านผู้เจริญมนุษย์ในโลกนี้ควรศึกษาให้เข้าใจควรลองปฏิบัติแสวงหาความสุขอย่างไม่อิงอาศัยอามิสเป็นพื้นฐานของจิตใจไว้บ้าง
เพื่อจะได้ถอนตนออกมาได้โดยง่ายเมื่อความสุขชนิดที่ต้องอาศัยอิงอามิสกลายเป็นพิษขึ้นมาเพราะความประมาทพลาดพลั้งหรือเพราะเสวยสุขนั้นมากเกินไปอีกประการหนึ่งผู้มีทรัพย์มียศมีเกียรติหลงอยู่ในทรัพย์ยศและเกียรตินั้นสำคัญมั่นหมายว่าโลกียสุขนี้เท่านั้นคือสุขแท้เป็นสุขที่ตนพึงแสวงหาแม้ยังไม่ได้ก็ดิ้นรนแสวงหาอย่างเอาตัวตนมีชีวิตจิตใจเข้าไปแลกเมื่อได้แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ชั่วเวลาหนึ่งใจก็ร่านหาความสุขอย่างใหม่ต่อไปแต่ล้วนเป็นความสุขที่ต้องอาศัยผู้อื่นสิ่งอื่นจึงเหมือนสุขของขอทานมีการแสวงหามากมีปัญหามากส่วนความสุขของพระอริยเจ้าไม่ต้องมีการแสวงหามากและไม่มีปัญหาจึงเป็นความสุขที่ประณีตกว่าสงบเยือกเย็นและเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียก่อนแล้วจึงจะสุขเป็นความสุขที่เกิดจากตนเองเป็นอิสระอยู่เหนือการครอบงำของกิเลสพ้นเงื้อมือแห่งมารบุคคลผู้ฝังทรัพย์สินไว้เพื่อใช้ประโยชน์เมื่อมีความจำเป็นแต่ทรัพย์ที่ฝังไว้นั้นไม่อาจให้สำเร็จประโยชน์ได้เสมอไปคือทรัพย์นั้นอาจจะเคลื่อนจากที่เดิมเสียบ้างผู้ฝังลืมที่เสียบ้างอมนุษย์นำไปเสียบ้างทายาทอันไม่เป็นที่รักลอบขุดไปเสียบ้างยิ่งกว่านั้นเมื่อใดหมดบุญเมื่อนั้นทรัพย์ทั้งหลายก็พินาศไปแต่ผู้ใดหญิงหรือชายก็ตามฝังทรัพย์คือคุณธรรมเช่นทานศีลความสำรวมใจและการฝึกกายวาจาไว้ในตนผู้นั้นชื่อว่าฝังทรัพย์ไว้ดีแล้วอันหนึ่งทรัพย์ใดอันบุคคลฝังไว้แล้วในวัตถุที่ควรบูชาในพระสงฆ์หรือในบุคคลในการต้อนรับแขกในมารดาบิดาหรือในพี่น้องทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วอันใครๆจะเอาชนะไม่ได้ติดตามไปได้ทุกแห่งเมื่อละโลกนี้ไปแล้วบุคคลย่อมถือเอาบุญนั้นแหละติดตัวไปภิกษุทั้งหลายเนื้อป่าที่ติดบ่วงแล้วนอนทับบ่วงอยู่ย่อมถึงความเสื่อมพินาศหนีไปไม่ได้ตามปรารถนาถูกพรานเนื้อกระทำเอาได้ตามต้องการฉันใดสมณพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งที่ยังใฝ่ฝันลุ่มหลงติดพันเข้าไปเกี่ยวข้องกับกามคุณห้าโดยไม่เห็นโทษไม่มีปัญญาเครื่องสลัดตนออกสมณพราหมณ์พวกนั้นย่อมถึงความเสื่อมความพินาศถูกมารใจบาปกระทำเอาได้ตามต้องการฉันนั้นส่วนสมณพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งไม่ฝันใฝ่ไม่รุ่มหลงไม่ติดพันเข้าไปเกี่ยวข้องกับกามคุณห้าโดยเห็นโทษมีปัญญาเครื่องสลัดตนออกสมณพราหมณ์พวกนั้นย่อมไม่ถึงความเสื่อมความพินาศไม่ถูกมารผู้ใจบาปกระทำเอาได้ตามต้องการเหมือนเนื้อป่าที่ไม่ติดบ่วงแม้จะนอนทับกองบ่วงอยู่ก็ย่อมไม่ถึงซึ่งความเสื่อมความพินาศเมื่อพรานเดินเข้ามาก็หนีไปได้ตามปรารถนาไม่ถูกพรานทำเอาได้ตามต้องการพระพุทธองค์ตรัสว่าสัตว์โลกผู
ผูกพันอยู่ในความหลงตกอยู่ในความมืดมีน้อยคนที่จะเห็นแจ้งตามเป็นจริงเพราะฉะนั้นจึงมีน้อยที่จะได้ไปสวรรค์เหมือนนกที่ติดข่ายของนายพรานแล้วน้อยตัวนักที่จะพ้นไปได้โลกียะมหาชนนั่นเองตกอยู่ในความมืดเป็นผู้บอดเพราะไม่มีปัญญาจักษุเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ใจบอดไม่อาจมองเห็นสัจธรรมแห่งโลกได้เขามีแต่ตาเนื้อสำหรับเห็นรูปร่างอันยั่วยวนให้หลงไหลหรือให้หลงรักหลงชังแล้วดิ่งลงไปในนรกคนไปสวรรค์เหมือนเขาโคส่วนคนไปนรกเหมือนขนโคคนทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายไม่มีใครพ้นไปได้ความตายของปุถุชนมีคติไม่แน่นอนบางชาติก็ตกนรกบางชาติก็ไปสวรรค์บางชาติเกิดในกำเนิดของดิเรกชันบางชาติก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายสุดแล้วแต่กรรมน่าหวาดเสียวน่ากลัวความทุกข์ในกำเนิดของดิเรกชันเช่นสุนัขเป็นต้นช่างน่ากลัวสินิกะไรแม้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็น่าหวาดเสียวอยู่นั่นเองเพราะมนุษย์มีหลายประเภทหลายสภาพบางคนพิกลพิการอดอยากเจ็บกายเจ็บใจอยู่ตลอดเวลาตลอดชีวิตแม้คนที่มั่งมีและมีอวัยวะสมบูรณ์ก็ยังถูกกิเลสเผาให้เร่าร้อนอยู่เป็นประจำความต้องการออกจากโลกเป็นโลกุตระชนนั้นเป็นทัศนะและเป็นอุดมคติของนักปราชญ์ทั้งนี้เพราะได้มองเห็นด้วยปัญญาอันชอบว่าโลกนี้ไม่มีอะไรควรยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดที่ผู้คนเข้าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นก่อให้เกิดทุกข์เสียทุกครั้งไปความสุขเล็กน้อยไม่พอกับความทุกข์ที่กระหน่ำอยู่ทุกเวลามิได้เว้นโลกมีความทรุดโทรมแวดล้อมอยู่ด้วยทุกข์รอบด้านมีปัญหามากพร่องอยู่เป็นนิดมีความขัดข้องที่จะต้องแก้ไขอยู่เสมอข้าวเปลือกทรัพย์เงินทองหรือของอันบุคคลหวงแหนอย่างใดอย่างหนึ่งรวมทั้งทาสกรรมกรคนใช้และผู้อาศัยอื่นๆทั้งหมดนี้บุคคลนำไปไม่ได้ต้องทอดทิ้งไว้ทั้งหมดแต่สิ่งที่บุคคลทำด้วยกายวาจาหรือด้วยใจนั่นแหละที่จะเป็นของเขาเป็นสิ่งที่เขาต้องนำติดตัวไปเหมือนเงาตามตัวฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ฉลาดพึงสั่งสมกัลยาณธรรมอันจะนำไปสู่สัมปรายภพได้เพราะบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าที่พึ่งอันประเสริฐของกุลบุตรในศาสนานี้ก็คือศีลซึ่งใครๆไม่อาจกล่าวพรรณนาอานิสงส์ให้หมดสิ้นได้แม่น้ำใหญ่ๆมีแม่น้ำคงคาเป็นต้นไม่อาจชำระมลทินของสัตว์ในโลกนี้ได้แต่บุคคลสามารถชำระมลทินได้ด้วยน้ำคือศีลอะไรเล่าสามารถระงับความเร่าร้อนภายในของสัตว์โลกนี้ลมหรือฝนหรือจันแดงหรือแสงจันทร์อันยองใหญ่หรือเปล่าเลยสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถให้ความสงบเย็นได้ศีลต่างหากเล่าสามารถช่วยให้บุคคลมีความสงบเยือกเย็นกลิ่นอะไรเล่าจะหอมเสมอด้วยกลิ่นแห่งศีลซึ่งสามารถฟุ้งไปได้ทั้งตามลม
และทวนลมบันไดที่จะก้าวไปสู่ประตูสวรรค์และเข้าสู่พระนครคือนิพพานเสมอด้วยบันไดคือศีลเป็นไม่มีพระราชาประดับไปด้วยบุกดามณีก็ยังไม่สง่างามเหมือนนักพรตผู้ประดับด้วยอาภรณ์คือศีลนี้คอยกำจัดภัยคือการติเตียนตนเองออกเสียแล้วก่อให้เกิดความเอิบอิ่มร่าเริงประหารกำลังแห่งโทษต่างๆเป็นต้นในโลกนี้ก็คล้ายโรงพยาบาลโรงใหญ่คนทุกคนเป็นคนป่วยไปด้วยโรคทุกข์ถ้าทุกข์ได้บำบัดก็รู้สึกสบายขึ้นคนเราก็เข้าใจว่าตนมีความสุขเอาเถอะถึงจะบำบัดได้ทุกชนิดทุกข์ใหญ่คือความแก่และความตายกำลังรออยู่ข้างหน้าทุกข์ทั้งสองนั้นไม่มีใครจะบำบัดได้เลยถ้าเราเอาจิตใจไปใส่ไว้ในสิ่งใดเมื่อสิ่งนั้นสูญเสียไปใจเราก็จะสูญเสียไปด้วยถ้าเราไม่เอาใจไปใส่ไว้ไม่ยึดไว้ถือไว้เราก็จะไม่เสียใจเลยความโศกย่อมเกิดจากความรักความกลัวย่อมเกิดจากความรักเมื่อพ้นจากความรักแล้วความโศกก็ไม่มีความกลัวจะมีที่ไหนความโศกย่อมเกิดจากความรักที่ไม่สมปรารถนารักมากก็โศกมากรักน้อยก็โศกน้อยถ้าไม่รักเลยก็ไม่โศกเลยความหลงคือความไม่รู้จริงแล้วเข้าใจผิดเหตุที่ไม่รู้ความจริงเพราะมีจิตมืดมัวเหมือนมีอะไรบางอย่างแทรกซ้อนอยู่ในดวงจิตดุจน้ำที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงย่อมไม่แจ่มใสหรือดุจคนที่ผงเข้าตาทำให้รู้สึกขัดเคืองในตาคนส่วนมากที่หลงอะไรต่างๆอยู่เวลานี้เพราะดวงตาคือจิตใจของเขาเต็มไปด้วยผงทำให้ใจขุ่นมัวมองอะไรไม่เห็นถนัดจึงเข้าใจผิดไปเมื่อเข้าใจผิดก็ทำผิดพูดผิดไปด้วยผลที่เกิดก็คือทุกข์เมื่อเข้าใจผิดแล้วยังไม่รู้ว่าตัวผิดไม่คิดจะพิสูจน์ตามจริงแล้วก็เดินไปตามทางที่ผิดเรื่อยไปผงที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวคืออะไรท่านควรจะทราบลักษณะของจิตใจเสียก่อนจิตใจของคนเราในเวลาปกติจะมีลักษณะแจ่มใสเยือกเย็นสงบจะคิดอะไรก็ทะลุปรุโปร่งเป็นความคิดที่ดีถ้าพูดอะไรออกมาในขณะนั้นก็เป็นคำพูดที่ดีการทำงานอะไรก็เป็นงานที่ดีเมื่อคิดดีพูดดีทำดีผลดีก็ย่อมเกิดขึ้นความอยากได้ความกระหายจะเข้าแทรกจิตใจทำให้จิตใจกระวนกระวายคล้ายเสือหิวที่ติดอยู่ในกรงบางเวลาความขุ่นเคืองโกรธแค้นจะเข้ามาแทรกจิตใจทำให้จิตใจเจ็บแสบประดุจถูกแทงด้วยเหล็กแหลมบางเวลาความโศกเศร้าจะครองใจทำให้จิตใจหดหู่เงื่องหงอยบางเวลาความกำหนัดยินดีจะเข้าครองใจทำให้จิตใจฮึกเหิมแต่มืดมัวดุจช้างตกมันที่ตาบอดความอยากความโกรธความริษยาความกำหนัดความโศกเป็นต้นเหล่านี้คือผงของจิตใจทำให้จิตใจขุ่นมัวมองเห็นอะไรไม่ถนัดดุจคนที่ผงเข้าตา
นักปราชญ์เรียกกันว่าสมมุตินั้นมีอิทธิพลเหนือชีวิตจิตใจของคนทั่วไปยิ่งนักนักปราชญ์เห็นว่ายิ่งกระเทาะเปลือกออกได้มากเท่าใดก็ยิ่งเป็นมนุษย์สมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นแต่คนทั่วไปมิได้เห็นอย่างนั้นเลยสัตว์ผู้มีอัธยาศัยซามย่อมเข้ากันได้สนทนากันได้กับสัตว์ผู้มีอัธยาศัยซามผู้มีอัธยาศัยปานกลางย่อมเข้ากันได้สนทนากันได้กับผู้ที่มีอัธยาศัยปานกลางผู้มีอัธยาศัยอันประณีตย่อมเข้ากันได้สนทนากันได้กับผู้มีอัธยาศัยประณีตหัวใจที่ถูกรัดดึงด้วยเชือกคือความรักนั้นมีอาการเหมือนเด็กหิวเขาต้องการและร่ำร้องให้ได้มาซึ่งอาหารที่พอจะบำบัดความหิวได้โดยไม่คำนึงถึงความมีหรือไม่มีหรือเหตุผลใดๆทั้งสิ้นความโกรธเป็นมลทินอย่างยิ่งของหญิงงามมันทำลายให้ความงามปราศนาการไปความโกรธเป็นเสมือนเงาอันทะมึนของก้อนเมฆที่เคลื่อนเข้ามาบดบังความงามของดวงจันทร์มนุษย์เราสมัยนี้ยอมตัวให้เป็นทาสของประเพณีจนเกือบจะกระดิกกระเดี้ยตัวไม่ได้อยู่แล้วเขาจะต้องทำตามประเพณีแม้ประเพณีนั้นจะขาดเหตุผลหรือผิดกาลเทศะอย่างเหลือเกินแต่เขาก็จำเป็นต้องทำไปต้องทำไปทั้งที่จิตใจไม่สมัครที่จะทำเสรีภาพในชีวิตของมนุษย์ผู้เกลือกกลั้วอยู่ในสังคมเกือบจะหมดสิ้นอยู่แล้วทำไมมนุษย์จึงพยายามสร้างประเพณีขึ้นมาผูกมัดอิสรภาพของจิตใจตนเองในชีวิตของคนสามัญทั่วไปการกระทำต่างๆมักมีลักษณะสองประการคือได้กับเสียการได้หรือเสียก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของใจถ้าพอใจยินดีก็เรียกว่าได้ถ้าไม่พอใจไม่ยินดีก็เรียกว่าเสียมีขึ้นมีลงแต่พระอรหันต์ไม่ได้ไม่เสียไม่ดีใจและไม่เสียใจอยู่เหนือการได้การเสียอย่างนี้แหละพระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสเรียกพระอรหันต์ว่าเป็นผู้ละบุญและบาปได้แล้วผู้มีตนอันอบรมแล้วจริงทีเดียวบุคคลในโลกนี้ส่วนมากไม่ได้อบรมตนทั้งไม่ชอบรับการอบรมจากผู้อื่นจึงเป็นอยู่อย่างไร้ระเบียบไร้วินัยประพฤติตามอำนาจกิเลสที่ครอบงำชักจูงในโลกนี้ธรรมะเท่านั้นประเสริฐที่สุดทั้งในปัจจุบันและอนาคตผู้มีธรรมจึงเป็นผู้ที่ประเสริฐเพราะมีสิ่งประเสริฐอยู่ในตนดูเถิดคนมีใจสูงเมื่อได้ทราบว่าบัณฑิตยกย่องผู้ใดก็ปรารถนาพบและสนทนากับผู้นั้นเมื่อได้ความรู้ความเข้าใจหรือเพื่อเทียบเคียงความคิดเห็นส่วนคนใจต่ำมีจิตริษยาเป็นเจ้าเรือนเมื่อได้ฟังคำสรรเสริญผู้ใดก็เกิดมานะและริษยานั้นขึ้นคิดกำจัดคุณของเขาทนไม่ได้ต่อราบยศและสรรเสริญสุขที่ตกแก่ผู้อื่นเมื่อสัตบุรุษค
คือคนดีให้สิ่งที่ให้โดยยากอยู่ทำสิ่งที่ทำได้โดยยากอยู่อสัตตบุรุษคือคนชั่วทำตามไม่ได้เพราะธรรมของสัตตบุรุษทำได้ยากด้วยเหตุนี้คติคือทางดำเนินหรืออนาคตของสัตตบุรุษและอสัตตบุรุษจึงต่างกันอสัตตบุรุษไปนรกส่วนสัตตบุรุษไปสวรรค์ท้องฟ้ากับแผ่นดินฝั่งมหาสมุทรทั้งสองข้างนับว่าห่างกันแต่ธรรมะของสัตตบุรุษกับของอสัตตบุรุษยังไกลกันยิ่งกว่านั้นการกระทำของผู้ไม่มีกิเลสนั้นบางทีก็มีอาการคล้ายกับมีกิเลสผู้มีภูมิจิตระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าเท่านั้นจึงจะรู้ได้ทำนองเดียวกันการกระทำของคนมีกิเลสบางคราวก็มีอาการเสมือนไม่มีกิเลสแต่ความจริงมีกิเลสเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากดูเถิดดูเศรษฐีผู้มีทรัพย์แต่กลายเป็นคนยากจนแม้ขนมเบื้องก็ไม่อาจกินได้เพราะความตณีบีบคั้นครอบงำหัวใจคนตณีแม้จะมีทรัพย์มากก็เหมือนกับคนยากจนเหมือนน้ำทะเลแม้มีมากก็อาศัยบริโภคไม่ได้มันเค็มส่วนทรัพย์ของคนดีแม้มีน้อยก็ปล่อยได้พึ่งเหมือนบ่อที่ได้พออาศัยอาบดื่มให้เป็นสุขได้ความสามัคคีรวมกำลังกันแม้แห่งสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยังการงานที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้เส้นหญ้าควันเป็นเกลียวเชือกอาจจะผูกช้างสารที่เมามันได้สำเร็จความสามัคคีในระหว่างญาติของตนแม้จะน้อยคนก็ย่อมเป็นความเจริญแก่มนุษย์ผู้นี้เป็นพวกของเราหรือพวกอื่นนี่คือความรู้สึกของคนใจแคบผู้มีจิตใจกว้างขวางย่อมจะถือว่าผู้อยู่เหนือพสุธาทั้งหมดนี้เป็นพวกเดียวกันคนชั่วเหมือนหม้อดินแตกสลายง่ายและซ่อมยากแต่คนดีเหมือนหม้อทองยากที่จะแตกแต่ประสานง่ายคนชั่วแม้จะมีความรู้เป็นอาภรณ์ก็ต้องหลีกเลี่ยงเสียให้พ้นอสรพิษประดับเพชรแล้วมันจะไม่ทำอันตรายละหรือความจริงผู้เฉยเมยต่อแขกผู้มาหาตนนั้นต้องถือว่าเป็นคนโง่และผู้ที่ต้อนรับดีจัดว่าเป็นผู้ฉลาดเพราะอาคันตุกะผู้มาพักอาศัยเพียงชั่วคราวคืนหนึ่งหรือ2 คืนหรือเกินกว่านั้นก็ไม่มากนักแต่สิ่งที่เจ้าของถิ่นกระทำไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านเสียเขาจะต้องจดจำไปจนตลอดชีวิตและจารึกไว้ให้ลูกหลานพงพันธุ์อีกด้วย พวกเราทั้งหลายเหมือนเนื้อที่ติดบ่วงเหมือนนกที่หมกตัวอยู่ในกรงตถาคตได้ทำลายบ่วงและกรงออกไปก่อนหาใช่เพียงเพื่อเอาตัวรอดเพียงคนเดียวไม่เมื่อตถาคตหลุดพ้นแล้วจึงได้นำกำลังมาช่วยพวกเราทั้งหลายกำลังของตถาคตก็คือทศพลยานอันมีอำนาจบันดาลให้ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของเราหลุดพ้นจากบ่วง
และกลมเช่นเดียวกับเรา บุคคลจะมีความสุขเต็มที่ก็เพราะอิสระปราศจากเครื่องผูกพันเที่ยวไปได้ตามปรารถนาเหมือนเนื้อในป่าที่ไม่ติดบ่วงด้วยประการฉะนี้ความทุกข์ทั้งปวงก็จะหลุดล่วงไปเองกระจกเขามีไว้สำหรับมองดูตำหนิที่หน้าฉันใดบุคคลพึงใช้สติปัญญาพิจารณาดูกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมของตนฉันนั้นกรรมใดเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและผู้อื่นหรือเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนพึงเว้นกรรมนั้นเสียเพราะกรรมนั้นย่อมให้กำไรคือทุกข์ให้ผลเป็นความทุกข์ส่วนกรรมใดตรงกันข้ามพึงทำกรรมนั้นอันมีความสุขเป็นกำไรมีความสุขเป็นผลบุคคลผู้มีสติปัญญาไม่ควรตีโพยตีพายในเมื่อประสบกับความขมขื่นในบางครั้งบางคราวเพราะสิ่งที่ทำให้ขมขื่นในวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่มีอุปการะอย่างมากในวันหน้าทำนองเดียวกันไม่ควรหลงระเริงในความสำเร็จบางอย่างจนเกินไปเพราะสิ่งนั้นอาจชักนำไปสู่ความยุ่งยากในภายหน้าได้เหมือนกันปฏิบัติได้ตามนี้แล้วย่อมเป็นผู้ที่มั่นคงไม่หวั่นไหวหรือมีความหวั่นไหวน้อยที่สุดนี่แหละคือวิธีนำไปสู่ความสงบวันคืนล่วงไปมิได้ล่วงไปเปล่าย่อมทำให้อายุผิวพรรณและกำลังสิ้นไปขอพระองค์ทรงทราบเถิดว่าเมื่อผ้าในหูกที่ช่างหูกทอไปได้เท่าไหร่ส่วนที่จะต้องทอก็น้อยลงเท่านั้นฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่เหลืออยู่ก็น้อยลงฉันนั้นแม่น้ำที่เต็มมีแต่ไหลลงย่อมไม่ไหลกลับอายุของมนุษย์ทั้งหลายมีแต่ล่วงไปไม่ถอยหลังกลับได้เลยความแก่และความตายย่อมพัดพาเอาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายไปเหมือนน้ำหลากพัดเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ริมฝั่งให้โค่นลงฉะนั้น ผู้เห็นการไกลจึงควรหมั่นประกอบแต่กรรมดีไม่ดูหมิ่นกรรมดีแม้เพียงเล็กน้อยหรือเห็นว่าเล็กน้อยแล้วละเสียอาหารที่บริสุทธิ์แม้น้อยก็ทำให้บุคคลยังชีพได้ชั่วระยะหนึ่งยาพิษแม้น้อยก็สามารถทำให้ผู้ดื่มตายได้ฉันใดความดีความชั่วก็ฉันนั้นความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้เจริญงามและมีกำลังความชั่วเป็นเครื่องบั่นทอนจิตใจให้ทรุดโทรมในระหว่างความดีกับความชั่วในที่สุดความดีก็ต้องเป็นฝ่ายชนะศัตรูหมายเลขหนึ่งในชีวิตของมนุษย์ก็คือกิเลสส่วนมิตรหมายเลขหนึ่งก็คือธรรมะมนุษย์ส่วนใหญ่เร่าร้อนดิ้นรนอยู่ในกลองเพลิงคือกิเลส
คลุกเคล้าอยู่ด้วยของโสโครกคือกิเลสเนื่องมาจากไม่ได้เห็นโทษของมันจึงมิอาจจะถอนตนขึ้นจากกลมเลนอันโสโครกคือกิเลสนั้นได้เวียนทำกรรมซ้ำซากอยู่นั่นเองน่าเบื่อหน่ายส่วนธรรมะเป็นมิตรอันประเสริฐเป็นสิ่งดับร้อนชำระความโศโครกแห่งจิตใจนำความสุขอันปราณีตมาให้เป็นแสงสว่างเกินเปรียบสงครามในชีวิตของมนุษย์เป็นการต่อสู้ระหว่างกิเลสกับธรรมะถ้าธรรมะประสบชัยชนะอันยั่งยืนในชีวิตของท่านผู้ใดท่านผู้นั้นน่าเคารพยกย่องเป็นที่สุดพระพุทธเจ้าทรงเรียกบุคคลชนิดนี้ว่ายอดนักรบในสงครามขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรมงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีขอยกมือ10 นิ้วไหว้สาพระติรัตนแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าน้อมไหว้สาปุญญาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพยิ่งตลอดจนถึงท่านผู้ฟังญาติธรรมครูบาอาจารย์ท่านเจ้าทั่วพื้นบ้านล้านนาด้วยความเคารพรักอย่างยิ่งครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปปะเรื่องเมืองล้านนานะครับวันนี้ก็มาฟังรายการจากพ่อน้อยพ่อหนานพ่อจานวัดเนาะวันนี้พ่อหนานนะครับก็จะได้มาน้อมนำเอาเรื่องราวต่างๆนะครับที่มาออกอากาศให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังหลายเตื้อหลายโหนนะครับก็ฟังกันอยู่เนาะวันนี้ก็จะมีแห่งวันหนึ่งที่พ่อจานพ่อหนานไกรสอนนะจะได้มานั่งอู้จาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังญาติธรรมนะครับแฟนรายการทุกท่านทุกคนนะครับฟังได้ที่คลื่นสถานีวิทยุขึ้น FM นะครับ 104.50 นะครับตั้งอยู่ที่วัดฝ่ายหินนะครับก็พ่อหนานนะครับได้ออกทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์ประมาณ 10 โมงมื้อเช้าถึง 11 โมงมาฟังรายการสัปปะเรื่องเมืองล้านนานะครับวันนี้จะมีของอย่างดีๆมาคือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินกันแถมฟังดีๆวันนี้เกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างเกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างของที่เขามาหันตัวนี่เกิดปาฏิหาริย์แล้วพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเกิดปาฏิหาริย์เดี๋ยวพ่อหนานจะฟังเนาะจะเล่าฟังว่ามันเป็นจะได้ถ้าอย่างออกไปแล้วนะมันมาใจว่าเป็นมุสาคิจุนะเขาตามที่เราได้เจอได้พบมาของอย่างนี้ถ้าเอาไปมุสาไปคิจุก็ตกนรกทั้งเป็นใครจะมาเชื่อถือเนาะมีอย่างใดก็อย่างอันไปวันนี้พ่อหนานจะฟังตั้งใจฟังกันสักหน่อยนึงฟังแล้วอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะครับวันนี้ก็
จะได้มาอูจาเรื่องฮีบกองของบักเก่าเรื่องปัญญาภูมิปัญญาเรื่องจารีตอิดหอยบ้านเฮาเมืองเฮาสิ่งปฏิหารที่ทำกับคนตั้งหลายนะครับที่เปิ่นมาทำพลิกไล่กะดีมันปนนั้นมาลดน้ำส้มปล่อยมาแก้เคราะห์แก้ภัยอย่างตั้งหลายนะก็มากันอยู่นะครับก็ขอบคุณยินดีกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังแฟนรายการจากพ่อจานพ่อหนันไกรสอนเปิ่นฟังกันหน้ากันหลายเนาะขึ้น 104.50 ถ้าฟังบัดตันเข้าไปฟังที่ Facebook อินเทอร์เน็ต Facebook ของพ่อหนันเนอะFacebook ของพ่อหนันก็ชื่อว่าไกรสอนนาคานะครับหรือว่ามาเสพนางอีกก็ได้นะครับเข้าไปดูไปฟังทำรอบหลายๆรอบก็ยังได้เลยเพราะว่าสิ่งปฏิหารที่เกิดขึ้นเนี่ยของมหันตัวพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังวันนี้จะได้เล่าเรื่องราวคือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังกันหรือมากมันจะเป็นปฏิหารเรื่องความเจ็บความไข้ความมันอย่างที่เฮาสิ่งของมหันตัวเนี่ยมันมาเฮามาปะมาพบมาเจอเฮาก็เอามาอู้คือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังกันท่านฟังแล้วนะท่านจะเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ได้นะเปิ้นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังโดยถ้าท่านมีศรัทธาความเชื่อถือก็ถ้าจะแม่นแต่ก้ายเนาะถ้าท่านบ่เชื่อก็คือมันผ่านไปนะวันนี้พ่อหนานจะมาอู้ฟังเน้อเรื่องราวต่างๆเพราะว่าพ่อหนานได้ทำการพลิกร้ายให้ไก่ดีลดภัยอย่างตั้งหลายอดน้ำขมิ้นส้มปล่อยด้วยนะพ่อหนานได้ใจกระท่องกระถาหลายอย่างมีขันคูนะขันคู108เนี่ยตั้งไว้ในที่บ้านองค์เทพของพ่อจานพ่อหนันไกรสอนที่การเกษตรเทศบาลนะข้างปัจจหายาก็พ่อแม่พี่น้องก็โทรหาพ่อหนานก่อนนะถ้าจะมาหาก็โทรหาก่อนว่าอยู่กอพ่อหนานนี่นะแล้วพ่อหนานก็จะได้อยู่จะอยู่รอนะประเดี๋ยวพ่อหนานอยู่ค่ำเนอะบางคนบางท่านเปิ้นเลิกงานแล้วเมื่อวานเปิ้นบ่มีเวลาอยู่เนาะตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 โมงเกิน5 โมงเนี่ยเปิ้นทำงานนะพ่อหนานก็แปลงตางแปลงใจหาเปิ้นเลยเข้าไปทุ่มเกิน2 ทุ่มพุ่นน่ะที่จะปิดร้านบ้านองค์เทพนี่นะก็ปากันมาได้เนอะกับหลายท่านหลายคนที่เปิ้นทำงานเปิ้นเนี่ยการทำงานเปิ้นก็มากันอยู่เรื่องฮีบกองของบักเก่าเนี่ยเรื่องหดน้ำขมิ้นส้มปล่อยเป็นเคาะเป็นภัยอย่างตั้งหลายนะจนหน้าจนหลังเป็นอย่างบาสบายนะเป็นจมเจาะด้อยผีใส่คนใส่ตู้รองของร้ายนะลมพัดลมเพอย่างทั้งหลายนี่มันมีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังคนบักเก่าโบราณเปิ้นเชื่อถือกันว่าของเหล่านี้มันมีอยู่บัดเดียวมันก็ยังมีอยู่มันบ่สูญหายไปทางใดนะคนใดบ่เชื่อก็โดนกันมานักมาหลายนะบางคนก็ตึงบ่เชื่อไปหาของยาอย่างเดียวก็มีกันแล้วแต่ท่านอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าจะเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ได้อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังรายการสัปเรื่องเมืองล้านนาของพ่อจานพ่อหนันไกรสอนนี่มาฟังกันเนอะพ่อหนันไกรสอนได้ศึกได้เป่าน้ำมนต์ด้วยธรณีสารคาถาธรณีสารเอกธรณีสารหลวงเอามาเสกมาเป่าคือกับเจ้าบ้านเจ้าจองคือแก้ตู้รองของลายผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพนี่เป็นบาสบายนี่นะเป็นเมื่อยเป็นไข้บ่หุงหายอย่างนี้นะโดยมากจะเป็นคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่เป็นนั้นเพิ่นฟังเป็นคนเฒ่าคนแก่คนมีอายุเนี่ยเพิ่นจะบาสบายเด็กก็ปวดหันปวดนี่เป็นคำเป็นกาในหลังในแผ่นหลังในต้องในหยังนะเตื้อมันก็มีเหี้ยงเหมือนกันนะเฮาเจ็ดเฮาหูดเฮาแหกอันนี้มันก็ดีขึ้นก็มีเอาส้มปล่อยโมนไปอาบมันก็ดีขึ้นก็มีอันนี้ความเชื่อของคนล้านนาของเฮาสมัยเก่าสมัยโบราณที่พ่อหนานได้สืบทอดมาพระคาถาหลายอย่างที่พ่อหนานได้ห้ามได้เฮียนมานี่ธรณีสารเอกธรณีสารหลวงนี่ธรณีสารนี่นะเอามาแก้คือกับคนตั้งหลายมนต์ส้มป่วยแก้นี่เอาแก้สิ่งตู้รองของลายผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพนี่คาถาเก่าโบราณแดมเอามามาจามาเสกมาเป่าคือพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังฮือได้อยู่เย็นเป็นสุขฮือได้เจ็บได้ไหม้ได้ไข้ได้หนาวปัดเคราะห์ปัดภัยมีเผียวตรงมีเผียวเตียนหลายอย่างแล้วแต่ท่านจะปูจาจะมามีปัจจัยก็มาขอก็ได้นะเพราะนั้นมาได้เน้นนะครับไผที่บ่มีปัจจัยทุกอย่างกันยากก็มาขอก็ได้เตียนปูจาลดเคราะห์ลดภัยอย่างนี้นะก็บ่แม่นใครประมาณนี้นะก็มาขอได้เน้อ
พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังพวกนั้นนี่บ่จะเน้นเรื่องปัจจัยถ้าได้ก็พวกนั้นก็เอาไปต่อยอดนะไปซื้อส้มป่วยไปซื้อเตียนมาต่อคือใจกันต่อกันไปต่อยอดกันไปเนาะก็ถ้าบ่เก่าโบราณเนี่ยพวกนั้นได้ห้ำได้เฮียนมาพวกนั้นก็เอามาเสกมาเป่ามาสาธยายมาสวดใส่เก้าใส่หัวฮือทุกท่านทุกคนทุกท่านทุกคนก็ได้รับสิ่งดีๆไปอย่างพ่อปู่ฤาษีนารอดเนี่ยที่พวกนั้นครอบหัวฮือนี่นะครอบหัวฮือเวลาเป็นเจ็บเป็นไข้เป็นเมื่อยอยากจะไปทำงานอยากจะฮือมันมีพระคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอย่าพวกนั้นเอาเสียนพ่อปู่ฤาษีนารอดเนี่ยครอบหัวฮือหรอถ้ามันอย่างเสร็จแล้วนี่พวกนั้นจะครอบหัวฮือเสียนพ่อปู่ฤาษีนารอดเนี่ยพ่อปู่ฤาษีนารอดที่เปิ้นมีบุญมีปรมีมากสมัยโบราณนี่พระปู่ฤาษีนารอดเนี่ยเพิ่นได้สร้างพระรอดมหาวันกับเจ้าแม่จามบัดเทวีเนอะพระรอดมหาวันองค์ละเป็น20 ล้าน30 ล้านนั่นนะพระปู่ฤาษีนารอดเนี่ยกับเจ้าแม่จามบัดเทวีได้สร้างได้ทำขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เอาฝังไว้ในวัดมหาวันนะมลาลูนมาโคนไปขุดปะใส่องค์เป็น10 ล้าน20 ล้านมันขลังมันรอดสมชื่อว่าพระปู่ฤาษีนารอดพระปู่ฤาษีนารอดนี่เปิ้นจะมีอยู่3อย่างเปิ้นจะมี3อย่าง1เปิ้นสร้างของขลังเนี่ยพระรอดละปุนเนี่ยกับเจ้าแม่จามบัดเทวีขลังมากเลยคนใดมีที่บอกมันถึงลวดต้องหลุดต้องพ้นปตกปเสียงองค์หนึ่งไป20 ล้าน30 ล้านแต่แป๊บนี้เดียวเนาะมันมีหลายรุ่นเนอะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังพระรอดมหาวันนี่รู้สึกว่าจะมีอยู่3ชนิด5ชนิดก่อนมี5ชนิดก่อนบางชนิดนี่แข็งเอาขีดกระจกยังปุ๊บยังตัดได้กระจกได้เลยบางรุ่นนะพระรอดมหาวันเนี่ยพระปู่ฤาษีนารอดเลยเวลาไผ่เพิ่นจะมีกิจ3อย่าง1คือการทำพระรอดละปุนพระรอดมหาวันกับเจ้าแม่จามบัดเทวีอันที่2นะครับเพิ่นช่วยคนเรื่องยุกเรื่องยาเรื่องสมุนไพรอย่างตั้งหลายยาคนเนี่ยใครคือคนได้เจ็บได้หายได้ป่วยได้เมื่อยได้ไข้ขอหายนะพระปู่ฤาษีนารอดเพิ่นทำเพิ่นมีบริวารมีคนที่มาขอความช่วยเหลือจากพระปู่ฤาษีนารอดเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยพระปู่ฤาษีนารอดเพิ่นมีสมุนไพรเหรอสมุนไพรนะกินมันแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็หายแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะยกตัวอย่างให้ฟังเนอะถ้าว่าเชื่อนะกินถ้าทำเนี่ยไปทำไปนี่นะประมาณบ่ถึงวันก็หายเลยฟังนี่จะฟังดีๆเนอะอันนี้โลกของคนเฒ่าของแก่ของหนุ่มมันมาตัวกันหมดพระปู่ฤาษีนารอดเปิ้นปั้นพระรอดมหาวันอันที่2นี่คือเปิ้นยาโคนด้วยสมุนไพรเหมือนกับพ่อปู่ชีวกอย่างนั้นกมารพัฒน์อย่างนั้นนะแต่พ่อปู่ฤาษีนารอดก็ยาโคนเหมือนกันด้วยกระท่องกระถาเหมือนกับพ่อหนานเนี่ยที่นับถือพระปู่ฤาษีนารอดแล้วก็เอาเสียนพระปู่ฤาษีนารอดมาครอบหัวฮือครับคนที่มาบ้านพ่อจานพ่อหนานก็สอนเลยครอบแล้วก็เพิ่นก็ว่ากระถาด้วยนะเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเนาะเพิ่นว่าจังไดเวลาครอบครูครอบครูด้วยเสียนพระปู่ฤาษีนารอดอันที่3พระปู่ฤาษีนารอดนี่เปิ้นชอบดนตรีชอบดนตรีสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีซึ้งมีสล้อมีพินเทวดาอย่างเมื่อก่อนสมัยก่อนมันก็มีเหมือนกันนะซึ้งสล้อสมัยก่อนนะโบราณอย่างที่เพลงฤาษีลงถ้ำนั่นนะฤาษีลงถ้ำมันมาจากฤาษีตนอันนี้เนี่ยอันนี้แหละที่ฤาษีเปิ้นชอบเรื่องของเสียงเพลงเนี่ยฤาษีลงถ้ำเนี่ยเพิ่นชอบ3อย่างพระปู่ฤาษีนารอดได้นะชอบยาโคนแปลงพระของขลังพระรอดละปูนแล้วก็ชอบด้านดนตรีด้วยเหมือนพวกนั้นก็สอนเปรียบเลยเหมือนจะใดพวกนั้นก็ช่วยคนเหมือนกันช่วยคนให้พลิกร้ายให้กายดีก็แก้ภัยอย่างตั้งหลายพวกนั้นช่วยคนโดยที่บักคิดกล้าจ้างรางวัลอย่างตามใจที่จะใส่ขันคูบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้อันนี้คือช่วยคนละอันที่2เปิ้นยาคนนะช่วยเปิ้นฮื้อเอาสมุนไพรฮื้อกับคนทั้งหลายนั้นหายทันทีเลยน่าจะว่าเป็นสมุนไพรอย่างเนาะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เห็น2-3อย่างว่าจะเป็นสมุนไพรอย่างพ้องนี่นะบ้านเฮาฮู้จักดีนะครับพ่อแม่พี่น้องกันผู้ฟังฮู้จักดีมากเรื่องดนตรีมันเรื่องดนตรีเนาะพระปู่ฤาษีนารอดที่เพิ่นชอบดนตรีเนาะดนตรีพื้นเมืองนี่อย่างพ่อหนาไปเรียนโดยอาจารย์แอดพัฒนัก
อาจารย์แอดคนหัวล้านนี่นะอาจารย์แอดพานุทัศน์อภิชนาธงนี่นะชื่อแต่บันหรอเพราะนั้นไปเป็นศิษย์รุ่น3ของพ่ออาจารย์แอดนะเขียนดนตรีพื้นเมืองวัดลอยเคาะเพลงฤาษีเรืองถ้ำเนี่ยมันจะมีสมัยก่อนนี่ปู่ฤาษีมันเข้าป่าเข้าดงป่าไม้ไปหรอโอ้หมู่ป่าไม้ไปเตียวไปปู่ฤาษีไปปะใส่อันเขาอยากกินน้ำปู่ฤาษีเขาอยากกินน้ำเหลียวไปเหลียวมานกก็ห้องวนป่ายไม้ยกยักปู่ฤาษีก็เหลียวไปเหลียวมาไปหันไม้ในพงไม้นั้นเป็นม่งนะหน่วยไม้หน่วยอย่างมันหล่นอยู่ในพงไม้ที่น้ำขังเยอะนะสมัยก่อนนี่มันเมินเข้ามันกลายเป็นน้ำเหล้าหรอน้ำดองผลไม้นะไม้อย่างมันดอกไอ้หน่วยอย่างมันตกลงมาใส่ที่เรียนน้ำค้างม่งต้นไม้นั่นน่ะมันกลายเป็นเหล้ากลายเป็นน้ำอมฤตน่ะเวลาแจ่เหมือนกับเปิ้นแป้งวายผลไม้น่ะมันอย่างเดียวกันนะสมัยก่อนนี้หน่อยไม้ยังมันไม่สลีมายังมันหล่นมาใส่พงไม้นะแจ่เหมือนเข้ามันกลายเป็นเหล้าหรอกลายเป็นน้ำอมฤตพระปู่ฤาษีก็เตียวไปอยากกินน้ำก็หันน้ำในพงไม้ก็เอาใบตองมาตักกินน้ำในพงไม้กินไปกินมาเป็นว่ามันเมามันมีฤทธิ์แอลกอฮอล์อยู่เอาล่ะพระปู่ฤาษีลงถ้ำแล้วทีนี้ พระปู่ฤาษีฟังใบไม้อันใดมันถูมันไม่สร้างไม่บงมันถูกันมันสัมผัสกันดังย่อเป็นเสียงเพลงหมดอ่ะพวกนั้นว่าพระปู่ฤาษีก็สอนพระปู่ฤาษีที่เปิ้นในชอบเสียงเพลงนี่เปิ้นก็ตั้งเป็นเพลงฤาษีลงถ้ำเพลงฤาษีลงถ้ำนี่นะถ้าเพลงพื้นเมืองนี่ว่าตามโน้ตเดี๋ยวพวกนั้นว่าฟังเด้อถ้าเราจะว่าเป็นอย่างโคนเท่าบักเก่าเราก็ว่าตึงนี่นะถ้าเป็นซีสล้อเป็นซึงว่าเป็นโน้ตนี่นะเพิ่นจะว่าทีโดทีโดเลโดเลมีซอนเลมีเลโดซอนลาโดเลโดซอนลาโดเลลาโดลาซอนฟาเลฟาซอนลาโดซอนเนี่ยว่าได้สบายเลยอันนี้คือเพลงฤาษีลงถ้ำเพราะฤาษีมันเมาอันน้ำในพงไม้น่ะมันเป็นน้ำอมฤตเนาะพระฤาษีเตี้ยวหาถ้ำที่ไหนก็บอกปะมันเมา อันนี้มันเป็นที่มาของพระฤาษีลงถ้ำเนี่ยพระฤาษีนารอดเนี่ยเปิ้นปั้นพระหลอดหลับปุนพระหลอดมหาวานกับเจ้าแม่นางจามบัทวีอันที่2เปิ้นยาคนด้วยสมุนไพรอันที่3เปิ้นเล่นดนตรีนะเปิ้นชอบในการดนตรีนะเรื่องสมุนไพรพ่อแม่เป็นนางท่านผู้ฟังได้จะฟังเนอะสมุนไพรเนี่ยปนานเนี่ยอยู่กับแพะกับป่ากับห้วยกับดงกับดอยเนี่ยสะปานกูอันปันเจือบะเขือเจ้ยำเตาเรื่องสมุนไพรนี่นะบางอย่างนี่เด็ดขาดเลยหายทันทีเลยนะได้จะฟังเนอะ อย่างเขาเจ็บท้องเนี่ยเป็นลมกัดเสียบในท้องนี่นะเพื่อนคือเอาขิงแก่มาซอยเป็นแว่นขิงแก่มานะซอยเป็นแว่นสัก10 แว่นสัก10 กว่าแว่นนี่เนาะแล้วก็เอาเกลือป่นเขาสูนถึงน้ำตาลทรายแดงสูนลาแจ้ไว้สักกำแล้วก็กินเกี้ยวกินกำเดียวตดปุ๊บปะละท้องนี่เบาไปหมดอ่ะอันเนี้ยสมุนไพรพ่อแม่เป็นนานทันฟังสมัยเก่ามันจะมีขิงเต้านะขิงเต้าไปรู้จักฟ้องขิงเต้านะเป็นครั้งแรกนะขิงเต้านะขิงเต้านี่จะอยู่ในป่านะเพิ่นเอาสมัยเดิมมันยังมีอยู่ทั้งแม่วางทั้งแม่แจ่มอย่างนี้ขิงเต้านี่มันจะทราบอย่างขิงเมืองเขาเนี่ยขิงแกงเขาเนี่ยนะครับขิงเต้านี่เวลาเพิ่นยำนอเนี่ยเพิ่นจะซอยเป็นแว่นกับยำนอหรอคนสมัยบัดเดียวนี่นะสมัยโบราณก็จ้างเถอะขิงเต้านี่มันจะขาดทราบอย่างขิงบ้านขิงเขาธรรมดาเนี่ยแต่มันจะอยู่ในป่ามันอยู่ในบ้านในจองเนอะขิงเต้ามาฟังมาถามเตอะตั้งแม่วางแม่แจมตั้งที่ไหนเขาแปะเขาป่าเขาดงนี่นะเปิ้นหูจักขิงเต้านะครับเปิ้นเอามาซอยกินนะจะไล่ลมจะตดดีนะขิงเต้าเนอะอันนี้เป็นสมุนไพรที่แก้ลมได้เด็ดขาดเลยนะขิงเต้าปูเลยอย่างนี้นะเอามากินจะไข่ดิบนี่เอามาเกี๊ยวรับรองเลยตดปุดปะอะไรมาบอกกระตองกระซายอย่างเลย
ยาถ้ากี่เข้าบะล่ำกี่น้ำบะลงนี่ เอาต้นดูเครือนะครับตั้งในแพะในป่าคนเฒ่าคนแก่ตั้งแม่วางตั้งที่ไหนเขาจักกันอยู่ต้นดูเครือเนี่ยเพิ่นจะเอามาตัดเป็นก้อมไปก้อนแล้วเพิ่นเอามาต้มแล้วเพิ่นก็กินน้ำมันนะแต่น้ำมันจะขมจนลำโมกินแล้วก็กินข้าวลำเนอะเพิ่นว่ายากองเข้าไหวพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังโอ้กินข้าวลำนะต้นดูเครือนี่นะถ้ามาต้มกินนี่นะมันมีอยู่มหูร้านขายยาจะมีหัวหน่อแต่ต่างบ้านนอกบ้านนาต่างแม่แจ่มแม่วางต่างแม่นาจรต่างที่ไหนในป่าในดงนี่มีอยู่นะครับมีอยู่ต้นดูเครือนี่นะครับอันนี้เป็นยาประเภทที่ว่าแก้ลมแก้หยังกับยากล่องเข้าไหวที่บนหานอูหูฟังเนี่ยมีแถมอันหนึ่งพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายสมุนไพรอันนี้อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยฟังเนอะพ่อแม่พี่น้องบอกว่าแก้หนุ่มเท่ามันจะเป็นอาการมันจะมีขึ้นเกิดขึ้นกับตัวฟังดีๆ เกิดขึ้นกับตัวนั่นอย่างคือคนเฒ่าคนแก่คนมีอายุก็จ้างบ่มีอายุก็จ้างน้มหนุ่มน้อยก็จ้างละเวลาลมออกหูเนี่ยลมออกหูบึ้งเหมือนกับเปิ้นเอาอย่างมาเปิดเครื่องเหมือนอย่างมาเปิดใกล้บ้านเฮาใกล้หูเฮาเนี่ยมันดังบึ้งบางคนตกอกตกใจล่ะโอ้ใจบดีหูนี่นะหูหูตึงหูนะฟังอย่างได้ยินผักเดียวผักหนึ่งก็ดังบึ้งมียาแก้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมียาแก้หายฉับพลันทันทีเลยนะคนเฒ่ากันแก่ที่เป็นมีอายุแล้วนะคนเฒ่ามันจังหิวหูตึงหูนะหูดังวิ่งว่องๆนี่นะหูมีเสียงอยู่ในหูนะฟังดีๆนะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะฟังดีๆฮือเอาหอมเตียมเมืองเขาเนี่ยหอมเตียมกิบน้อยๆหอมเตียมเมืองเขาเนี่ยนะเอามาสัก3กิบนะเอามา3กิบแกะเห็นเด้อแกะเรียบร้อยเอามาสัก3กิบแล้วเอาใส่ถุงใสที่เขาใส่แกงอย่างเนี้ยใส่ถุงสะอาดถุงใหม่นะเอาใส่ถุงใสพ่อแม่พี่น้องท่านฟังสัก3ลีบแล้วก็เอาอย่างก็ได้เอาตุ๊บตอนนอกถุงให้มันแหลวฮือหอมเตรียมนั่นแหลวเป็นปุ่นแล้วบอกอย่างเขาเอาตุ๊บตั้งนอกมันหน่อตุ๊บไปตุ๊บมาให้มันแหลวปุ๊บละเอียดดีแล้วบอกฮือเอาน้ำอุ่นนะน้ำอุ่นน้ำต้มแล้วเนี่ยประมาณสักปลายนิ้วก้อยเนี่ยก็ได้นะครับเอาก็ใส่ในถุงยางที่เราตุ๊บหอมนั่นนะหอมเตรียมแก่แล้วนะหอมหนุ่มมาได้เนื้อหอมแก่เนื้อแล้วก็ฮือขยำไปขยำมาฮือหอมเตรียมนะกับน้ำอุ่นนั้นสูนกันนี่มันเข้มข้นนะแล้วฮือเอาหยดหูด้านที่เราตึงหูที่ล้มเอาหูนะเอาหยดเข้าไปมันจะแสบน้อยๆมันไปยังเอาหยดเข้าไป2-3หยดนะถ้าหยดมาได้ก็เอาใส่กล้องดูดนี่ก็ได้แล้วกล้องยางดูดเอาจุ่มแล้วก็ตืดโกนกล้องแล้วก็เอาปล่อยเข้าในหูปึ๊กนี่นะสัก2-3หยดแล้วห้ามเอาออกประมาณสัก2-3นาทีเนอะเอาขำมาดึงมาคือมันคว่ำมาจังใดเอาตึงมามันจะแสบน้อยๆสัก2-3นาทีเงี่ยงน้ำนั้นขวางเลยเอาเตอะมาถึงวันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายหายชัดเลยลมออกหูบึ้งนี่นะหายแซบเลยเปิ้นฮื้อเนี้ย2 ครั้งหรือว่า3 ครั้งต่อวันเนี่ยนะถ้ามันอาการนักก็ทำ2-3 วันถ้าอาการมันนักเนี่ยวันเดียวมันก็หายละนะหูตึงหูลมออกหูนี่นะหอมเตรียมมาตุ๊บในถุงใส่ถุงยางแล้วเอาน้ำอุ่นเขาใส่ขยำไปขยำมาขยำต้องนอกคือมันเข้ากันดีแล้วบอกเขาก็เอาน้ำมันเงี่ยงใส่หูมันจะแสบน้อยๆมันต้องตกใจสักกำแล้วก็เงี่ยงขว้างเลยเงี่ยงจากหูขว้างไปเลยนะครับจะหายหูตึงหูลมออกหูเลยทันทีเลยอันนี้แหละสมุนไพรที่ใจได้หันผลทันทีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะอันนี้มันมีผลนะครับมันมีผลแต่เปิ้นบ่คือใจกับคนที่หูเป็นน้ำหนวกอย่างคันนี้มันได้นะหูเป็นน้ำหนวกอย่างที่เปิ้นคือใจเด้อหูตึงลมออกหูเนี่ยเปิ้นคือใจได้เลยนะครับคือใจได้หายทันทีเลยนี่บ่เชื่อบ่ได้ลบหลู่เด้ออันนี้แหละครับสมุนไพรพื้นบ้านล้านนาของเฮาสมัยโบราณพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อปู่ชีวกอย่างทั้งหลายเนี่ยเปิ้นมีสมุนไพรทั้งหลายหมดเนี้ยเปิ้นเข้าแพะเข้าป่าเข้าดงไปมันมีสมุนไพรอย่างทั้งหลายอย่างนะครับ
ที่เพิ่นเอามาใช้แล้วหันผลทันทีเลยนะครับหันผลทันทีเลยนะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งดีๆที่พ่อจารย์พ่อนานไกรสอนได้เอามาอู้มาจ่าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะพ่อปู่ฤาษีนารอดเนี่ยที่พ่อนานเอามาครอบกันครูมาครอบใส่หัวใส่เก้าหัวเนี่ยเวลาพ่อนานหดน้ำคำนึงจำปล่อยอย่างพลิกไล่ให้ไก่ดีอย่างทำอย่างเสกกระถาอย่างเฮือหมดแล้วอีนาก่อนจะเซตเนี่ยพ่อนานจะเอาเสียนพ่อปู่ฤาษีนารอดเขาครอบหัวแล้วก็ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วอาราธนาพระปู่ฤาษีนารอดมาให้น้อยหนึ่งพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปัสสธิเมธัมมังปัสสธิเมสังฆังปัสสธิเมเรียบร้อยกับว่าบทคาถาของครอบครูของพ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับมาเอาสีวังพรหมจิตต่างมานี่มาลือพ่อปู่ฤาษีนารอดมานี่มาปัสสธิเมลือมหาลือมหานาโลโทฮิโลกะเลฮิเลปัญญังโดเนวาตูสุสุกาเอียงหัมโกลืออาลหังอยู่แล้วหรือยังพ่อปู่ฤาษีนารอดขออัญเชิญเสด็จมาอยู่ตัวเอหิบังเกิดลือพระควาอูทังอโทจะภกษะโคงอะเปี้ยงนี่อันนี้คือครอบครูเสียนพ่อปู่ฤาษีนารอดคือกับคนทั้งหลายที่มาบ้านพ่อจารย์พ่อนางไกรสอนนะครับคือได้อยู่เย็นเป็นสุขเวลาที่พ่อนางครอบครูเนี่ยตอนที่พวกนางครอบครูเนี่ย2-3 นาทีเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยท่านอธิษฐานจิตเอาเลยว่าสาธุขอหายจากโรคภัยไข้เจ็บเนเจ็บปวดตรงใดก็ขอหายนะอธิษฐานจิตเอาคนเดียวนะอยากจะให้มีชีวิตดีคือครอบครัวแต่แยกอย่างแกก็นึกอธิษฐานจิตเอาตอนที่พ่อนางได้ครอบครูเสียนพ่อปู่ฤาษีอันนี้เป็นสิ่งดีที่พ่อนางได้น้อมนำมอบเพื่อกับคนทั้งหลายพื้นบ้านล้านนาของเฮาหลายท่านหลายคนก็ปากันมาเพราะนั้นก็ยินดีนะครับเสียนพ่อปู่ฤาษีนารอดเลยเพราะนั้นได้เอาไว้เอาสาเอาครอบหัวเก้าพ่อปู่ฤาษีนารอดที่พ่อนั้นว่าเนี่ยเพิ่นจะทำพระหลอดหลับปูนองค์2-3 ล้าน10 ล้าน20 ล้านนั่นนะครับเจ้าแม่จามัทเทวีแล้วเพิ่นจะยาโคนโดยนะครับแล้วเพิ่นจะชอบด้านเสียงเพลงโดยปู่ฤาษีลงถ้ำอันนี้ของเรื่องของพ่อปู่ฤาษีนารอดไปจะมาบ้านพ่อจารย์พ่อนางไกรสอนก่อนน้อมเจิญโทรมาก่อนที่เดี๋ยวจะบอกแหมรอบแต่วันนั้นบอกว่าจะบอกแหมรอบมันลืมไปเนาะตอนท้ายรายการมาก็ขอสุมาด้วยถ้าวันลืมจะบอกแหมรอบนึงนะครับนี่เบอร์ปนานโทรมาถามก่อนปนานวันนี้อยู่ก็บางครั้งบางทีปนานก็ไปหั่นไปนี่ไปช่วยคนดังที่เปิ้นมาขอเนาะไปยกเสาเอกไปตั้งศาลพระภูมิไปหลายที่หลายต่างอยู่ถ้าบักไก่ปนานไปนะถ้าไก่ที่ปนานมาเอานะครับเรื่องของขีบกองของบักเก่าเนี่ยเรื่องปนานได้พลิกไล่ให้ไก่ดีตั้งหลายนี่นะสิ่งดีๆตั้งหลายบ้านปนานนี่มีเยอะมากๆเลยมีเยอะมากๆเลยมีกาฝากไม่บรรจกมีติดเหรียญคุดเนาะภายไข่หูไปฟังใน YouTube ก็ได้ไปฟังตีมาเสพนางพิมพ์ไปให้ลูกหลานพิมพ์ไปหรือว่าไกรสอนนาคาอยู่ก็ได้ไม่บรรจกกาฝากไม่บรรจกติดเหรียญคุดมันเป็นจะได้ลูกประคำบะขามต้นอายุเป็น100 ปี1,000 ปีต้นบะขามตายผ้าแล้วก็ตายพายตัวเอามาเป็นลูกบะคำมันขลังมากพวกนั้นนำมาใส่ก้าวใส่หัวใส่คอแล้วก็ทำพิธีให้คนทั้งหลายมันดีมันศักดิ์สิทธิ์มากๆพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมันเกิดปาฏิหาริย์ในนี้เหมือนใจอวดอุตริมนุสธรรมอย่างไผจะเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ได้เพราะนั้นฟังมาได้ฟังไผจะเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ได้ถ้าท่านเชื่อ
ถ้าท่านมีศรัทธาความเชื่อท่านก็มาบ้านปนานได้ถ้าบาดเชื่อบาดเชื่อก็หาแล้วไปบาดได้ว่าอย่างกันนะครับตกแต่เปิ้นมันได้ใกล้หัวตกแต่ตัวมันนี้ค่ให้นะเวลาเขาเจ็บเขาไข้เขาป่วยเขาถูกของถูกอย่างไม้อ่ะเอาก็ถ่ายแผ่ไม่ได้หรอนอกจากพ่อหมอครูบาอาจารย์ตุอุ้ยตุปู่ตุหลงเต้านะ ที่จะแก้ได้นะเรื่องอย่างนี้ต่างหลายเนาะนะครับอันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายที่พ่อหนานได้เนี่ยได้ทำนะมันดีมันศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะบ้านพ่อหนานมีที่ข้างปัจจาหายานี่เนอะกัดเกษตรเทศบาลที่เพิ่นขายต้นดอกต้นไม้ขายลูกหมาลูกแมวกงหมากงแมวนะกัดเกษตรเทศบาลไก่ไฟฟ้าไก่ที่เพิ่นทำที่เพิ่นเอาขยะใส่รถนี่นะหงขยะ นะไก่ปัจจาหายานะวันนี้จะมี2เรื่องฟังเนอะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มาฟังกันได้นะครับเรื่องหีบกองของบักเก่านี่โอ้หลายท่านหลายคนบัดสบายเนาะก็มาหาป้านานก็เสกเป่าโดยกระทงกระถาทั้งหลายเนี่ยเอาเสกเอาเป่าเอาเสกส้มปล่อยพวกเอาไปหื้ออาบนี่นะหรือว่าเอาน้ำมนต์พันวัดอย่างมันลาดมาใส่เข้าใส่หัวหื้อนะเสกด้วยกระถาธรณีสารอย่างทั้งหลายนี่เอามาเสกเอามาเป่าคือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายมันก็ดีขึ้นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังบางท่านละคนนี่ให้ก็มีนะโดนของมาเนาะให้อึกก็มีบางคนน้ำตาย้อยก็มีเป็นปลื้มเป็นอย่างเกิดเมตตาเกิดพลังจิตพลังใจอย่างขึ้นมาก็มีนะครับมีหลายอย่างหลายอันหลายแบบที่มีคนมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่จะฟังหามเรื่องเนอะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะได้จะฟังหามเรื่องปาฏิหาริย์มากเลยปาฏิหาริย์แบบบะมีที่ไหนได้ปะได้ปบนะนี่จะฟังนะ นะครับไผจะเป็กตุบทพระคืนบันใหม่นะครับตั้งศาลพระภูมินะยกเสาเอกอย่างตั้งหลายนี่นะตั้งขันแป่งหอย่อเฮือนนะขึ้นเท้าตั้ง4สุดถอนอย่างตั้งหลายนะอยากจะได้ครัวจะตาอยากจะได้เขาเรียกอย่างก็หงเลี้ยงหงตาลตุเจนก็น้องเจิญเนอะอธิปนานี้มีครบสูตรเลยเพราะว่ามีบริวารมีลูกน้องนักหลายที่เขาทำเขาเนี้ยเรื่องของหงตาลเรื่องของโต๊ะจีนเรื่องของบุฟเฟ่อย่างทั้งหลายเลี้ยงงานอบะมงคลทั้งหลายนะมีนะครับอันนี้ก็น้อมเจิญเนอะโทรมาคนนั้นจะหามื้อจานวันนี้ก็น้อมเจิญจะไปซื้อรถสักกันเนาะเขาจะเอาสีอย่างเขาจะมาก้ามาขายอย่างนี้นะถามมื้อจานวันดีได้ไปซื้อรถซื้อลาเนี่ยนะครับวันไหนมันเป็นสีกะละกินีมันเป็นสีอะไรอย่างนี่นะสีอันใดที่มันเป็นมงคลซื้อมาแล้วมันจะร่ำจะรวยนะโทรถามป้านานก่อนนะว่าป้านานวันนี้จะไปซื้อรถดีกว่านะจะเอารถมือ1กับมือ2กะจะเอาสีอย่างจะเอามาก้ามาขายกะนะทะเบียนอย่างดีก่อยนะ ถามได้ทุกอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังถามมาที่ป้านานก็สอนยินดีมากที่จะช่วยคนพื้นบ้านล้านนาของเฮานะครับเรื่องของมื้อจานบันนี้หีบกองของหมกเก่านี่จะเป็กตุบทพระคืนบ้านใหม่จะยกเสาเอกจะทำอย่างตั้งหลายตั้งศาลพระภูมิอย่างนี้นะมันเป็นต้องหามื้อจันทร์วันดีเกี่ยง59ติดกับจันทร์นี่60จากกันวันเดียวต้องพอวันดีกระด้างวันฟ้าที่แสง2 7 4 6อย่างทั้งหลายนี่นะเป็นวันอมฤตจกก็วันใจญาจกก็วันลิตาดิถีปุณณาดิถีก็ต้องดูให้ดีนะแล้วเราทำไปก็จะดีขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องเลิกเงินเลิกทองก็ต้องเลิกมหัตถโนฤกษ์นะเลิกเงินเลิกทองจะเปิดบัญชีใหม่จะซื้อโทรศัพท์มือถือหรือว่าจะซื้อกระเป๋าสตางค์นะต้องเอาวันมหัตถโนฤกษ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆในพื้นบ้านล้านนาของเฮาที่พ่อจารย์พ่อนานไกรสอนได้ยิบยื่นให้กับคนทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันแล้วก็ได้ประโยชน์แต่เลยเพิ่นก็โทรมาหาถามเรื่องของมื้อจานวันดีนะปฏิทินล้านนาเนี่ยวันไหนวันเสียวันดีวันเสียวันมวยปกกากามวยสมณะกามวยคนเฒ่าคนแก่กามวยอย่างทั้งหลายนี่วันมวยนี่บดีเนี่ยมันมวยมันหมดมวยอย่างวันมวยปกกาเนี่ยเขาไปเริ่มต้นกาขายใหม่เนี่ยมันบัดได้เลยมันล้มละลายไปเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังอันนี้บัดเชื่อบัดดีลบโลนถ้าท่านมีความเชื่อใน
เรื่องเหล่านี้ท่านก็มาโทรมาถามได้นะครับถ้าท่านบาดเจื้อก็บ่ต้องมาโทรมาถามฟังเพราะผ่านหูไปถ้าเจื้อก็โอเคนะพ่อหนานก็ยินดีนะครับที่จะตอบรับบอกคือกับท่านผู้ฟังทั้งหลายนะบอกโดยที่ว่าปัจจัยมีผลประโยชน์อะไรยังนะครับบอกคือกับเจ้าบ้านเจ้าเมืองนะจะกินแขกแต่งงานไปตุบทพระคืนบ้านใหม่ส่งจนหน้าจนหลังเป็นอย่างส่งสตวงกาอย่างกาจะจุดจะถอนจะขึ้นเต้าตั้งสี่จะครัวมันเป็นจะได้จะสืบจะตาไม้มันเป็นจะได้ไม้กำขวไก่ไม้108ไม้กำไม้งามอย่างตั้งหลายนี่มีอย่างพ่องครัวสืบจะตายนะกล้วยอ้อยตาลกล้วยอ้อยอย่างตั้งหลายกล้วยดิบกล้วยเป็นเครือมะพร้าวเป็นชะแนงอย่างนี้ หลายเรื่องราวนะพ่อหนานอธิบายความเมื่อใดหมดนะครับอันนี้แหละครับสิ่งดีๆที่บ้านพ่อจานพ่อหนานไกสอนน้อมเจิญกันนะเตียนปู่จ้าก็มีปเลอะนะเตียนกาเตียนขายเตียนกาแม่นขายมันขายตีดินอยากจะขายตีดินกาเตียนทำให้ผัวเมียดีกันขึ้นกาอีนาโอ้มันมีเยอะแยะบักกาโอ้ออกไปเพราะว่ามันทำแปลกๆอยู่แปลกที่ว่านี่บัจจัยแปลกกันอย่างบัจจัยพิสดารอย่างเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นบอกมาไว้คนเอาไปใช้ก็ได้ผลบัจจัยพิสดารอย่างนั้นเหลือแต่บ่ออกบ่อู้ออกอากาศให้ว่าฟังมาได้นะครับไฟมาจะอู้ฟังจะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเทพกองของบอกเก่าพญาภูมิปัญญาของคนโบราณนี่ที่พ่อหนานได้ยัดได้ทำนี่นะคนจะไปขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยก็เอามาน้ำหลอดบาดไปนะมันก็จะหลอดจะหลุดจะพ้นน้ำหลอดบาดมีนะครับไผที่จะสอบจะสอบเข้าราชการบ้านเมืองก็มีเตียนนะครับพระไตรปิฎกครอบจักรวาลทำให้สอบผ่านสอบผ่านมีของดีหลายๆอย่างให้มันสอบผ่านให้มันสมัครงานได้อย่างนี้นะมันมีของดีโยบักกล้าบอกเดี๋ยวปัจจุบันเนาะคือเป็นทำนองว่ามีนะครับถ้าใครหูแต่มาเอียบันปนานเย็นเจี๊ยบเลยติดแอร์อย่างดีเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับป้ายหน้าบ้านปนานติดหน้าบ้านปนานนี่ติดธงชาติธงชาติผุนใหญ่ปักหน้าบ้านเลยนะครับข้างประจาหายาที่ไฟฟ้าที่ขยะนี่นะถ้าบ้านหลังไหนที่มีธงชาติปักอันนั้นละบ้านปนานเป็นบ้านปนานน้อมเจิญกันทุกท่านทุกคนนะครับเอาละพ่อหนานจะอู้เรื่องปาฏิหาริย์เรื่องที่สองคือฟัง เรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับพ่อหนานอันนี้ฟังกันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังยกมือ10 นิ้วถ้ามันบาดใจเรื่องจริงบาดใจเรื่องนี้เรื่องโกหกหมดเทนี่ขอให้พ่อหนานมีอันเป็นไปถ้าพ่อหนานจะหลอกลวงว่าบาดใจมันบ่มีแต่ละมาอู้นะยกมือ10 นิ้วบุญกินเงินตานมีแต่ใดยกให้หมดเลยถ้าพ่อหนานว่าโอ้บ่แต่บ่จริงพ่อหนานโกหกหมดเท็จพูดจะหลอกลวงนะบุญกินเงินตานมีแต่ใดยกคือท่านหมดเลยถ้ามันบ่แต่บ่จริงนะครับถ้าบ่แต่บ่จริงก็ขอให้มีอันเป็นไปเอาอย่างนี้เมื่อก่อนนั้นพ่อหนานอยู่เมื่อก่อนหลายปีมาก่อนพ่อหนานอยู่บ้านทางในพ่อนะในที่พระเดชเก้าพ่อหนานก็ไปตั้งองค์เทพองค์เจ้าตั้งเปิดทำพิธีกรรมทั้งบ้านในบ้านไหนพ่อนะบ้านหลังน้อยเดียวเนาะต่อมาพ่อหนานนี่ก็ได้มาซื้อห้องนะครับซื้อห้องล็อก1นะครับในการเกษตรเทศบาลเลขที่96อยู่ไปอยู่มาปรากฏว่ามันอยู่ทางในลงไปเพราะนั้นย้ายออกมาทางนอกประเดี๋ยวนี้ที่อยู่ประเดี๋ยวนี้เลขที่15ติดถนนใหญ่เลยหน้าไฟฟ้าหน้าขยะนี่มันติดตรงชาติอยู่หน้าบ้านเลยทางใหญ่ทางถนนใหญ่เลยเนี่ยหลังเนี้ยเลขที่15เกิดอาถรรพ์พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเกิดอาถรรพ์ขึ้นกับพ่อหนานพ่อหนานเปิดมายังได้เดือนป่ายเนี่ยมาได้ดิขนาดที่พ่อหนานเนี่ยนะเปิดมาได้เดือนป่ายเพราะว่าทำซ่อมแซมทำอย่างทาสีไปนงไปในติดองค์ติดแอร์อย่างนะใจงานมาได้เดือนป่ายพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังยกมือท่วมหัวเกิดปาฏิหาริย์พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังปรากฏว่าพ่อหนานบัดสบายนะพ่อหนานก็ว่าเอากูเป็นอย่างนี้เตียวก็บักไข่ออกเนาะเตียวเป็นก้าวเท้าก็บักไข่ออกเป็นยุกยิกเป็นแบบ
เบาเนื้อเบาตัววาวๆวิวที่หลายที่หลายตาพวกนั้นก็ยิ้มประจ้างอย่างใดก็นั่งสมาธิพอกันนั่งสมาธิพอมันเป็นอย่างพวกนั้นจะกำหนดจิตดูว่ามันเป็นอย่างพวกนั้นเป็นอย่างไผ่ตู้ลองของไร้ไผ่มันลองดีกับพวกนั้นก็นะพวกนั้นก็ทำมากๆเลยเพราะว่าของดีมันพวกนั้นมันนักหรอกทำมากเลยทำหลายเรื่องหลายราวว่ามันเป็นจะได้จะแก้ไขอย่างไรก็ตัวเก่าเนาะพวกนั้นก็นั่งกำหนดจิตไว้สานั่งพุทโธพุทโธกำหนดจิตไว้ไปเที่ยวใน พวกท้องอย่างก็เที่ยวทิพย์นะโลกทิพย์นะเที่ยวไปนั่งไปพอโลกทิพย์ว่ามันทางใดมันเป็นอย่างใดนะตอนต้องถ้าจะนั่งดูนี่นะต้องดูถึงตี 2ถึงตี 4เนอะนั่งดูว่าเฮาเป็นอย่างใดตัวเฮาเป็นอย่างใดนะมันเป็นอย่างมันเจ็บมันไข้มันบัดสบายเตียววาวๆวิวเหมือนกับโดนของง่ายๆเหมือนกับคนโดนของเนี่ยเตียววาวๆเวียวเตียวโอ้เป็นจิตใจที่ว่าป๊บแวบๆนะโอ้อันนี้แหละเกิดขึ้นก็ป้อนหนักก็ยังได้เนาะเปิดร้านมาได้เดือนป่ายนะร้านอันที่ใหม่นี่ที่สถานที่ป้อนหนันในประกอบพิธีนี่นะเลขที่15นะเลขที่15นะห้องที่15เลขที่15เนี่ยมันมาตรงกับป้อนหนันพอดีป้อนหนันเกิดวันจันทร์ป้อนหนันไหวยันทุนนี้ไม่ต่างเนี่ย15 รอบนะป้อนหนันจะไหวตลอดยันทุนไม่ต่าง15 รอบยันทุนนี้ไม่ต่างบามังคารัญจะโยจามะนาโปสกุณัสสรุปปะกะโหทุสุวินาการตังพุทธาธรรมาสังฆานุภาเวนะเวนะจเมตินะว่า15 รอบพุทธาธรรมาสังฆาว่า15 รอบนะอันเนี้ยป้อนหนันได้มาตรงนี้เลยเอาล่ะกันนี้เกิดปาฏิหาริย์ป้อนหนันนะฟังดีๆเนอะบาสบายเอาอย่างใดเฮาก็ตึงขึ้นละตึงแล้วก็บุญหมดก็จะมาเตอะอีเนาะโอ้ปรากฏว่าเทพเจ้าเพิ่นมาบอกพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังโอ้ยบุญกิ่งบุญตาลพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเป็นว่าป้นนานอยู่ใกล้มูลนิธิมูลนิธินะครับใต้ฮ่องกงใต้ฮ่องกงมาที่มูลนิธิอปพลเพิ่นมีศาลเจ้าอยู่ที่นี่เอาเพิ่นมาเข้าสิงป้นนานนะอันนี้ฟังด้วยกันรับฟังโดยการพิจารณารับฟังเนอะเพิ่นมาเข้าสิงป้นนานโอ้ดิ้นขันล่มได้2 วันที่5ที่6พฤษภาเนี่ยนะเอาล่ะมาข้ามกับดิ้นขันล่มมาหันอย่างที่ยังวิวหน้ามืดมาหันอย่างที่ยังวิวว้าวโอ้ประคองสติมาได้เลยนะป้นนานก็ไว้เทพไว้เจ้าไว้อย่างว่าเป็นไผ่ตั้งใดเนาะไผ่มาเงี้ยอย่างเฮ้ยเนาะโอ้วันที่5มะแรงวันที่6มาเจ้าอ้อมล่ะ8 โมงป่ายถึง9 โมงนี่โอ้ไปบ่อยู่บ้านบ่อยู่ที่ร้านเนี่ยป้นนานอยู่คนเดียวดิ้นขันล่มปรากฏว่าเปิ้นมาบอกเลยเปิ้นบอกว่าเปิ้นเป็นจิตวิญญาณเปิ้นอยู่ที่ศาลเจ้าใต้ฮ่องกงเนี่ยที่มูลนิธิอปพลเนี่ยเปิ้นบอกว่าถ้าไผมาไหว้บ้านป้นนานเนี่ยคือเอาธูปบ้านป้นนานนี่ไปไหว้เปิ้นตัวไปไหว้เปิ้นตัวเอาน้ำชาแก้วหนึ่งไปคารวะเปิ้นแล้วคนนั้นจะร่ำจะรวยเปิ้นบอกนะแล้วป้นนานก็จะได้ร่ำได้รวยจะมีบารมีสูงเปิ้นบอกเปิ้นมาบอกป้นนานป้นนานไผมาป้นนานก็เอาน้ำชาแก้วหนึ่งธูป5 ดอกเอาไปเวลาทำอย่างเสร็จแล้วเอาไปไหว้เปิ้นนาที่ศาลใต้ฮ่องกงเนี่ยศาลจีนนะศาลจีนใต้ฮ่องกงมูลนิธิอปพลเนี่ยที่ใกล้ๆบ้านร้านป้นนานเนี่ยคือเฮาอยู่ง่ายคนอยู่ใกล้วัดนี่ยังถ้าบักทำอย่างถ้าบ่พิธีพิธานนี่บ่ได้น่ะอยู่หน้าพระเจ้านี่น่ะที่มากล้าบักขึ้นนะนี่น่ะมันมีอยู่อันนี้ป้นนานอยู่ใกล้มูลนิธิอปพลเนี่ยมีศาลเจ้าใต้ฮ่องกงใต้ฮ่องกงนี่ป้นนานจะฟังเนอะเปิ้นเป็นเทพเจ้าในจีนคล้ายๆอย่างบ้านเฮาคล้ายครูบาเจ้าศรีวิจัยนะใต้ฮ่องกงนะสมัยโบราณนี่ใต้ฮ่องกงนี่เปิ้น เป็นนายอำเภอสมัยก่อนโบราณแล้วคนจีนนี่เปิ้นมีวัฒนธรรมเป็น 2-3 พันปีกว่าเฮาเยอะแยะเลยบ้านเฮายังบ่ถึง1,000 ปีเนาะ
จีนนี่เปิ้นมีวัฒนธรรมของเปิ้นหลายพันปีนะไต้ฮ่องกงเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยเปิ้นเป็นนายอำเภอพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเป็นนายอำเภอเปิ้นดูแลประชาชนเรื่องทุกดิบอย่างเปิ้นดูแลพ่อไกวไต้ฮ่องกงนี่เปิ้นกับเปิ้นดูไปแล้วมันบ่ม่วนขุนนางผิดกันเจ้านายผิดกันอย่าเปิ้นอยู่บ่ม่วนเปิ้นออกมาเลยออกจากราชการมาเปิ้นมาบวชเป็นตุ๊เจ้าไต้ฮ่องกงนะอยู่ประเทศจีนบ่นะเป็นตุ๊บวชเป็นตุ๊โอ้เปิ้นไปสร้างสะพานนี่นะเวลาเปิ้นสร้างสะพานเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันน้ำทะเลมันลึกอย่างน้ำมันลดลงทันทีเลย7 วันเปิ้นสามารถที่จะแปลงขุมมันต่อหม้อทำอย่างขึ้นมาได้เลยใต้ฮ่องกงนี่นะเปิ้นสร้างบุญสร้างกุศลหลายอย่างนะเปิ้นจะบริจาคไม้มาแปลงลงศพด้วยนะอันนี้แหละมันเป็นที่มาของมูลนิธิอปปรปอติ๊กตึงอย่างเนี้ยที่เปิ้นเอาใต้ฮ่องกงเนี่ยตัวเจ้าเมืองจีนนี่นะเอามาเป็นเทพเจ้าไว้มูลนิธิอปปรเก็บศพเก็บคนป่วยคนอย่างทั้งหลายเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยเปิ้นบริจาคไม้แปลงลงศพเลยใต้ฮ่องกงเนี่ยนะเปิ้นอายุได้85เปิ้นก็ล่วงลับดับขันสิ้นบุญไปเนาะนะอันนี้แหละครับใต้ฮ่องกงที่ป้อนานหน้าอยู่หน้าร้านใกล้ร้านป้อนานเนี่ยมันมาสิงป้อนานเลยดิ้นขล่มโอ้ยบุญกิ่งบุญตาลถ้าป้อนานบัดได้นะเปิ้นออกปากเลยว่าโอ้สิงเป็นไผว่าที่แรกเปิ้นถามเนาะเฮาก็ว่าผมเป็นป้อนานมันเนี้ยหีบกองบักเก่ามายาคนดีละถ้าไผมาไหว้เนี่ยคือเอาทูบเอาอย่างที่นี่ไปไหว้น้ำชาตัวเนอว่ะเขาก็ว่าครับไอ้เนาะเดี๋ยวผมมันยังเฮาหับปากแล้วพ่อแม่เป็นดังท่านผู้ฟังที่เป็นเจ็บหัวเมาหัวหน้ามืดตาลายเป็นนั่นเป็นนี่หายก็ก้อยหายไปกำไนหายเป็นปิดทิ้งเลยโหมันอย่างมาศักดิ์สิทธิ์อย่างลำเหลือพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังนั่นแหละเพิ่นบอกว่าจะคือลำรวยเนอป้อนานก็กับเจ้าหน้าที่เนาะมูลนิธิอปปรที่ศาลเจ้าใต้ฮ่องกงบอกว่าคือท่านเอาตู้มาไว้ที่สักอันเนอะคือเขาบริจาคเอาวางใส่ที่ใดก็ได้แล้วก็เอาถูกที่นี่ไปไหว้ศาลเจ้าใต้ฮ่องกงทำพิธีอย่างเช่นก็ไปไหว้พ้นเลยเอาถูกได้บ้านป้อนานไปคือป้อนานเนี่ยป้อนานไกสอนกันทานาคาอย่างเนี้ยสามารถที่จะซื้อกระแสจิตจากองค์เทพองค์เจ้าตนนี้ได้เลยเปิ้นเข้าทรงเข้าในตัวป้อนานได้กับป้อนานได้เจรจากับป้อนานได้นะครับ อันนี้แหละเปิ้นบอกว่าจะฮื้อล่ำรวยลูกศิษย์ลูกหาป้อนานคนใดมานะถ้าทำพิธีเสร็จอย่างแล้วเรียบร้อยเอาเตียนอย่างไปแล้วเนี่ยป้อนานจะเอาธูปเพื่อ5 ดอกน้ำชา1 แก้วเอาไปไหว้ศาลใต้ฮ่องกงอันนี้แหละเปิ้นเข้าสิงป้อนานเลยบุญกินเมียนตาลมีแต่ใดยกคือหมดเด้อถ้าป้อนานบัดแต่นี่นะถ้าป้อนานโมสาเนี่ยนะเปิ้นมาเข้าสิงป้อนานนี่เกือบจะเอาชีวิตบัดรอดป้าใหม่เป็นน้องท่านผู้ฟังนะครับอันนี้แหละเกิดปาฏิหาริย์แต่เลยป้อนานก็เป็นอย่างว่ากูเนาะเตียวว่ายงเป็นเบาเววเอาเฮาไปทำตู้รองของไร้เฮาไปแก้เปิ้นมาล้างเปิ้นอย่ามันเนี้ยเอาคืนมาใจพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเทพเจ้าองค์นี้แหละเพิ่นมาบอกมากล่าวเลยว่าดีที่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นของดีช่วยคนเนาะต่อไปเนี่ยไผมาไหว้มาสามาบ้านป้อนานเนี่ยคือเอาธูปไป5 ดอกมาจากบ้านป้อนานจากมือป้อนานเนี่ยเพราะอย่างมาเอาถึงที่มือป้อนานเพราะว่าป้อนานซื้อเทพองค์นี้ได้สามารถที่จะซื้อองค์เทพองค์นี้ได้สามารถที่จะเปิ้นได้นะครับนั่งดูทางในหันสามารถที่จะเข้าสื่อถึงดวงวิญญาณของเปิ้นได้ป้อนานก็สบายใจละหายปิดทิ้งเลยป้าใหม่พี่น้องท่านผู้ฟังป้อนานเป็นบาวาวิวเตียวเป็นพะโล่งกระเซ้งอย่างนี้นะดีขึ้นทันทีเลยป้าแม่พี่น้องท่านผู้ฟังอันเนี้ยมันเกิดปาฏิหาริย์แต่เลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังฉะนั้นแล้วลูกศิษย์ลูกหาคนไหนไผ่คนไหนตั้งใดที่มาเนี่ยมาแล้วเนี่ยป้อนานจะต้องฮื้อธูป ออกจากบ้านหลังนี้ไป5 ดอกกับน้ำชา1 แก้วเตียวข้ามถนนไป5 น้อยเดียวไปได้เอาไปวางไปไหว้แล้วก็ไหว้เปิ้นสาธุ
ตนตัวเองข้าครับขออธิษฐานขอหายจากโรคภัยไข้เจ็บเน้อนะเพื่อได้เจ็บได้ไม่ได้ไข้ได้หนาวเน้อขออธิษฐานหลายๆอย่างได้นะครอบครัวข้าพเจ้าแบบปกติมันแตกแยกก็ขอให้มันดีขึ้นเน้อนะขอโจกขอลาบก็ได้นะแล้วก็ฮือบอกว่ามาจากบ้านปจานปนานไกรสอนเน้อทูบเทียนหมู่นี้น้ำชาหมู่นี้นี่นะแล้วก็ท่านอธิษฐานจิตเอาคนเดียวแล้วก็ปีกบ้านเลยอันนี้แหละครับเกิดปาฏิหาริย์แต่เลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับอันนี้ของมหันตัวของมหันตัวนะมันก็นานโดนแล้วนะแต่พวกกระนานก็พบทางสว่างแล้วทางสว่างนั่นก็คือเปิ้นมาบอกมากล่าวไงว่าต่อไปเนี่ยสงสัยพวกนั้นสงสัยหลายอย่างเพราะว่าที่ศาลที่เนี่ยมันมีโคนเข้าไปไหว้ใดๆเปิ้นจะมากระบาลพวกนั้นเนาะโหที่หานเปิ้นจะเว้นไปอะกะแล้วเปิ้นถ้าอย่าแบบอยากจะมาบอกมากล่าวคือคนมาไหว้นี่ก็ขอไปไหว้บนตัวเน้ออีนะสงสัยจะเป็นอีนะแล้วเปิ้นก็บอกว่าจะฮื้อล่ำฮื้อรวยเน้อลูกศิษย์ลูกหาคนไหนมาบ้านปนานเนี่ยไปไหว้ที่เอาทูบเอาเทียนจากมือปนานไปนะจะร่ำจะรวยจะทงหวยเลยเงินจะหิมากาขึ้นเงินไหลนองทองไหลมาอยู่สุขสบายบ่ได้เจ็บได้ไม่ได้ไข้ได้หนาวนี่นะอันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเกิดปาฏิหาริย์แล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับตัวปนานไกรสอนนะในไกรสอนนาคาหรือว่าเฟซบุ๊กนะเฟซบุ๊กหรือว่าม้าเสพนางอีกก็ได้พิมพ์เป็นตัวไทยเนาะว่าปนานทำมันอย่างพ่องตั้งใดนะเนี่ยอย่างพ่องนี่นะหรือว่าจะเข้าไปดูที่ไกรสอนนาคาก็ได้ใน Facebook ปนานเนี่ยกระทำการสิ่งมงคลอย่างตั้งหลายพ่องนี่นะอันนี้น้องเจิญเด้อเข้าไปดูรายละเอียดได้เป็นเตียนเป็นยันได้รูปร่างเป็นยันได้ วิธีพลิกร้ายให้กายดีเนี่ยทำเจิมเสริมดวงอย่างทั้งหลายพวกนี้อย่างใดนะทำตามครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องท่านฟังไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างอย่างไปครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งสอนอย่างนั้นเขาก็ทำไปอย่างนั้นนะแล้วมันก็ดีนะพ่อหนาก็ปลื้มอกปลื้มใจโอ้เขาได้ช่วยคนแต่เราเนี่ยไอ้เนาะนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเกิดปาฏิหาริย์แต่เลยนะเกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างนะถ้าคนไหนนะครับที่มีดวงวิญญาณมีผีตัวผีอย่างมันจ้างตัวมาขำมาคืนได้ยินเสียงแซบแซบแซบแต่คนนะถ้าคนไหนมานี่นะที่นั่งพ่อหนานที่มันนั่งทำพิธีนะมันจะดังพบเลยไม่เสียงเหมือนกับอันอย่างตกเลยนะบางครั้งบางทีมาอุ้มขันอันของดีบ้านพ่อหนานนี่เสียงจะดังโก๊กกักเลยนะอันนี้เกิดปาฏิหาริย์แต่เลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะบางคนสะดุ้งเลยว่าโอ้เสียงอะไรอย่างนี้นะครับถ้าคนปกติธรรมดามันมีอย่างนี้นะมีบุญมีกุศลนักจำศีลกินทานสวดมนต์อย่างนี้นะก็มันไม่เสียงอย่างเกิดขึ้นนะคนที่มันแปลกๆนะที่มีตู้ร้องของไล่ผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพเป็นผีเป็นดวงวิญญาณอย่างติดตัวมาผีตักผีตอยนะมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นที่บ้านปนานนี้นะอันนี้บัดเชื่อบัดนี้ลบหลู่เนออันนี้ปนานประสบความสำเร็จมาละนะหูกับเนื้อกับตัวกับตนกับตัวเขาเนี่ยเขาบ่ได้เรียกร้องอย่างพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเรื่องการเงินการทองปัจจัยอย่างเนี้ยเรื่องธรรมดาไอ้บ่มีก็บ่ต้องมาใส่การคูหรอกนะนี่ช่วยคนนี่คือช่วยแต่เลยนะครับถ้าเขาใส่ขันคูเล็กๆน้อยๆบาท2 บาทมันก็เกิดปาฏิหาริย์กับท่านนะอย่างเอาเตียนพ่อหนานไปพ่อหนานมันมีตังขอเตียนสักชุดอีกนะได้ตามพ่อหนานถ้าบัดได้ซื้อเนี่ยตามพ่อหนานปารมียังเป็นของพ่อหนานอยู่พ่อหนานมาได้ท่านเองยังมาได้ซื้อยังมาได้เป็นของท่านเลยก็ได้เอาไปเลยนะครับจะเฮือดีก็ซื้อถ้าได้ก็ได้บาท2 บาท3 บาทก็ได้มาต้องตามที่พ่อหนานว่าก็ได้เพราะว่ามีปัจจัยนะถ้าเอามาซื้อมันยังเป็นของพ่อหนานอยู่พ่อหนานก็ฮืออยู่แต่พ่อหนานก็ได้อธิบายความว่าถ้าบัตรซื้อนี่มันเป็นของพ่อนานอย่างเน้อนะถ้าซื้อแล้วเป็นของท่านละเท่ากับมีกรรมมอบคือไปพุทธกุณังธรรมกุณังสังฆกุณังสิปปะกุณังอาจาริยะกุณังเมนาทังสรนังคสามิสัพพะอันตรโยวนัสสุเมสาตุปิสโนครูบาอาจารย์สถิตอยู่วิมานคำหลังเอกเหนือฟ้าเมฆไปบนลังสิญาโยนไวแว่นนักนิแต่นแก้วเรืองลายมีคิงไผ่องค์อาจดูวิราชงามตาม่านแพอากาศกว้างและสล่างเปิงเปาอักษรสาวให้อ้อมปริวารร่ำรุมราเจิญเจ้าลงมาผายแผ่มาป่านแม่ตุลิยน
สปะนนถีม่วนนังตะต้นละเมาใจพิน7สายลับลูอาสุปีละหูปีปูดังเดือดเสียงปานิดวันน้ำเป็นระบำติงต้องสลองเท้าเจ้าพร้อมปีเกี้ยวเสียงสวรรค์ปีทารมโรกังดังเดือดเสียงปานิดวันค้างเจิญเจ้าจอมผางยศยิ่งมะลิงน้ำอ้อไหลลินเอาหมดเอ็นติบเสกไว้อ้ออาอีสีตาจะแม่นอุแก่นภาษาเอโอพญาจำไว้สปะจังไรจงฟังเล็กนี่ฮะปันนั้นจุงจังมีใจยะสิทธิกัมมังสบะปะปังวินาสันตุสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโพนิลันตลังสปะสิทธิพระวันตุโวนี่อันนี้เวลาไปเอาเตียนไปเพราะนั่นจะว่าอีโตหรือเขากำเตียนตัวว่าอีตัวเราเอาหม้อเพื่อเปิ้นไปเพื่อก็ไปจุดไปปูจาไปตามมันก็ดีขึ้นนะเพราะว่าเขาว่ากรรมขึ้นครูคือเปิ้นทุกคนหรอกมันจะว่าเพราะนั้นซื้อเตียนปูจาเตียนเอาไปเลยไปใจเพราะนั้นต้องว่ากรรมหมู่นี้กรรมขึ้นครูนี่เราคือข้านกรรมน้อยหนึ่งเพราะนั้นกรรมน้อยหนึ่งว่ากรรมขึ้นครูขึ้นไปแล้วก็เอามวลสารเขาทาขี้สายเตียนแล้วก็ฮื้อไปปูจมปูจานะมันก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะวันนี้เรื่องราวหลายอย่างเนาะเรื่องปาฏิหาริย์นะเรื่องปู่ฤาษีนานรอดนะเหลือเวลาน้อยเดียว 2-3 นาทีเนอะทุกวันอาทิตย์เนอะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมาฟังกันเนอะอันนี้ที่พ่อหนานไปนี่บ่ใจมุสาอย่างบุญกินบุญตานมีตะไดยกคือท่านหมดเลยถ้าว่าพ่อหนานมุสาเอาหลอกลวงว่าบ่ใจความจริงนี่นะบุญกินบุญตานมีตะไดนี่พ่อหนานขอยกคือท่านหมดเลยนะครับอันนี้แหละมีอย่างไรอย่างอันนะคือท่านผู้ฟังทั้งหลายนะคนเฒ่าคนแก่คนปืนบ้านล้านนาของเฮาเป็นที่เปิ้งที่อาศัยคนเฒ่าคนแก่คนเจ็บคนไข้คนได้ป่วยอย่างทั้งหลายนี่นะครับก็ดีแต่เลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังจดแหมรอบเบอร์โทรนะคนเฒ่าคนแก่จังโจมบ่นานมาได้เจ้าก็จดบัตรตันจักตื้อไอ้นะเตรียมปากกาไว้นะจะบอกคำรอบหนึ่งเราเหลือเวลาเท่าไหร่เนี่ย3 นาทีเนาะนี่เบอร์ประจานพ่อนางการสอนโทรมามาจาพ่อนางก่อนเรื่องเล่าฮิบของบักเก่าเรื่องทำพิธีกรรมยังตั้งหลายบ่เข้าใจตั้งใดอยากจะมาแอวมาหามาแหวงพ่อนานก็น้อมเจิญโทรมาถามพ่อนานมาพ่อนานได้ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 11 โมงนะครับที่สถานีวิทยุขึ้น 104.50 นะครับตั้งอยู่ในวัดฝ่ายหินนะครับมีท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเป็นเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุคอยดูแลพ่อน้อยพ่อนานพ่อจานวัดครูบาอาจารย์ตั้นเจ้าตุลุงตุปู่ตุอุ้ยอย่างมาวัดจ๋าในห้องส่งสถานีวิทยุก็ขอขอบคุณยินดีกับท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจโดยที่เวลาพ่อนาน1 ชั่วโมงนะครับวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงถึง 11 โมงก็เป็นบุญเป็นกุศลแต่เลยเพราะว่ามีท่านผู้ฟังหลายท่านหลายคนเพิ่นฟังกันนักกันหลายนะครับเป็นที่ปึ้งกับคนเฒ่าคนแก่คนที่เพิ่นบ่สบายเป็นไข้บ่ฮู้หายเป็นจมเจาะเดาะด้อยเป็นผีใส่คนใส่ตู้ร้องของลายเป็นลมพัดลมเพเป็นผีตักผีตอกินข้าวบ่ล้ำกินน้ำบ่รงครอบครัวแตกแยกลูกหลานจะไปสอบราชการบ้านเมืองจะไปสมัครการสมัครงานบริษัทร้านค้าอย่างค้าอาจจะไปค้าไปขายอยากจะได้เขียนค้าเขียนขายของขลังอย่างตลาดน้อมเจิญมาโทรหาปนานมาอย่าหาปนานข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถาม
ได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคม 2569 ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น10 ค่ำเดือน6วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่26เมษายนพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการนี้พร้อมด้วยรายการธรรมะสาระที่ดีๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆโดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์มือถือท่านสามารถติดตามรับฟังได้โดยสะดวกสาธุชนผู้ฟังทุกท่านในช่วงนี้อาตมาภาพมาอยู่ช่วยงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพของพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมมาตั้งแต่วันที่20เมษายนจนมากระทั่งถึงวันนี้26เมษายนแล้วซึ่งปรากฏว่ามีพระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมเดินทางมาคารวะศพของพระครูจริยสารธรรมยังไม่ขาดสายทุกวันและโดยเฉพาะเมื่อวันที่25และวันนี้26ซึ่งตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์มีญาติโยมสาธุชนเดินทางเข้ามาที่วัดป่าจริยธรรมเป็นจำนวนมากจนกระทั่งไม่มีสถานที่ให้รถจอดรถที่ขับเข้ามาข้างในแล้วก็จะต้องวนออกกันไปเป็นระยะทางยาวหลายร้อยเมตร
ตรงนี้บ่งบอกให้เห็นว่าพระครูจริยสารธรรมนั้นเป็นที่รู้จักเคารพศรัทธาของบรรดาสาธุชนญาติโยมเป็นจำนวนมากท่านพระครูจริยสารธรรมหรือท่านนิรุตมีอะไรดีหรือทำไมผู้คนจึงหลั่งไหลมากราบคารวะศพของท่านมากมายไม่ขาดสายถึงขนาดนี้ขอบอกกับสาธุชนก่อนว่าพระครูจริยสารธรรมท่านนิรุตนี้ท่านมิได้มีอะไรพิเศษเหมือนอย่างหลายๆท่านคิดคือไม่ได้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้มีผลงานในการก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆที่ผู้คนไปเคารพไปกราบไหว้บูชาขอพรขอหวยขอโน่นขอนี่ท่านพระครูท่านพระครูจริยสารธรรมนิรุตท่านไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยแม้แต่นิดเดียวตั้งแต่รู้จักท่านมาเนี่ยท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ในลำดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้ที่ปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงหมดทั้งสิ้นแม้แต่การกระทำอะไรก็ตามบนพื้นแผ่นดินของวัดป่าจริยธรรมที่ท่านดูแลปกครองอยู่นั้นท่านไม่เคยแม้แต่กระทั่งตั้งโต๊ะบวงสรวงบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินแม้แต่ครั้งเดียวยกตัวอย่างเช่นสร้างศาลาทีปังกรศาลาสิริมหามายาจนกระทั่งสร้างกองอำนวยการเป็นอาคารชั้นเดียวเพื่อก่อสร้างมหาอุโบสถหรือแม้กระทั่งแต่สร้างมหาอุโบสถซึ่งมีพื้นที่ในการก่อสร้างที่กว้างใหญ่2 ไร่1 งานหรือหล่อพระประธานพระพุทธจริยธรรมองค์ใหญ่ท่านพระครูจริยสารธรรมก็ไม่เคยที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ใครก็ตามมาประกอบพิธีเส้นสวงบวงสรวงบอกกล่าวอะไรต่างๆเหมือนอย่างที่เราคุ้นเคยและเคยเห็นกันไม่มีเลยอันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นพระสงฆ์ลำดับต้นๆของประเทศไทยที่ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้น่าเสียดายว่าชีวิตของท่านนั้นไม่ยืนยาวท่านมีชีวิตที่สั้นเกินไปจนทำให้หลายๆคนตกใจว่าทำไมท่านจึงมีอายุสั้นเหลือเกินที่หยิบยกเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาพูดแล้วก็กล่าวถึงท่านในที่สุดมิได้หมายความว่าจะให้ใครที่ไหนมาตำหนิมาอะไรท่านไม่ใช่แต่เพียงต้องการจะบอกกับทุกท่านว่าพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรรูปนี้เนี่ยท่านมีอุดมการณ์มีจุดยืนในทางพระพุทธศาสนาที่มั่นคงกว่าพระสงฆ์ใดๆที่ท่านรู้จักและพวกเรารู้จักท่านไม่เคยยอมตนให้กับสิ่งที่ไม่ใช่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าผิดไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยแล้วท่านไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอมตามทั้งสิ้น
จึงเป็นที่มาของการปฏิเสธเส้นสวงบวงสรวงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นขอให้เราได้โปรดเข้าใจพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ท่านเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วได้นำพาตนเองลงสู่ภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นมาตั้งแต่พรรษาเริ่มแรกจนกระทั่งได้เข้าใจสภาวธรรมทั้งหลายทั้งปวงตามแก่ฐานานุรูปของท่านเราไม่ทราบหรอกว่าท่านจะบรรลุอะไรหรือไม่เราไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นอริยบุคคลหรือไม่แต่สิ่งที่ท่านมุ่งมั่นได้ทำได้พูดได้คิดได้แสดงออกสู่สาธารณชนนั้นบ่งบอกได้ว่าท่านนั้นมีจุดยืนในใจอย่างไรในฐานะที่อาตมาภาพเองเนี่ยรู้จักคุ้นเคยพระครูจริยสารธรรมมาเป็นเวลานานพอสมควรอย่างน้อยๆก็ประมาณสักเกือบ20 ปีได้แล้วโยมที่รู้จักกันมาเนี่ยน่าจะเพียงพอที่จะมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายให้ได้สดับรับฟังถึงชีวิตของท่านได้บ้างแต่ไม่ถึงกับทุกเรื่องนะโยมเฉพาะเรื่องดังที่กล่าวมานี่แหละที่อาตมาภาพได้สัมผัสได้รู้จักท่านมาเนี่ยท่านเป็นคนที่ไม่ยอมเลยนะอะไรที่ไม่ใช่พุทธเนี่ยไม่ได้จะเป็นพราหมณ์จะเป็นเทพจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะท่านไม่ยอมรับท่านตรงต่อพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยใดๆเลยปฏิปทาของท่านนั้นความเชื่อความศรัทธาของท่านนั้นรวมถึงข้อปฏิบัติของท่านนั้นบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอและจุดยืนในใจของท่านชัดเจนก็ตรงที่ว่าบรรดาพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมศพท่านเนี่ยมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพระสงฆ์สายปฏิบัติส่วนมากทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นสายธรรมยุทธไม่ว่าจะเป็นสายวัดหนองป่าพงไม่ว่าจะเป็นสายกรรมฐานสายต่างๆหลวงพ่อสนองหลวงปู่มั่นหลวงปู่ทองใบหลวงปู่สมเด็จอาจล้วนแล้วแต่เป็นสายการปฏิบัติทั้งนั้นตรงนี้แหละเป็นเครื่องบ่งบอกให้เห็นว่าท่านพระครูจริยสารธรรมนั้นมีความตรงต่อพระธรรมวินัยแค่ไหนใครจะพูดจะกล่าวจะอะไรอย่างไรก็ตามที่เกี่ยวกับพระครูจริยสารธรรมไปในทางที่ไม่ดีในทางที่ไม่ถูกไม่เหมาะอะไรก็แล้วแต่เถอะอาตมาภาพคิดว่าคำกล่าวเหล่านั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาให้หนักแน่นและให้มากอย่าเพิ่งเชื่อโดยทีเดียวแต่ต้องศึกษาประวัติและความเป็นมาของชีวิตนักบวชของท่านให้ดีซะก่อนที่จะไปตำหนิท่านอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นตามภาษาของโลกียวิสัยเนี่ยคนที่ยังตำหนิผู้อื่นอยู่ยังต่อว่าผู้อื่นอยู่บุคคลคนนั้นบ่งบอกให้เห็นถึงโลกียวิสัยในใจของเขาเด่นชัดยังไม่ได้บรรลุอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
คำกล่าวตำหนินั้นไปตำหนิตัวบุคคลที่ปฏิบัติดีแล้วก็ปฏิบัติชอบเป็นที่ยอมรับของพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันก็ดีอุบาสกอุบาสิกาด้วยกันก็ดีหรือคฤหัสถ์ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ดีจึงเป็นคำตำหนิที่ไม่อาจจะเชื่อถือได้พระครูจริยสารธรรมนั้นท่านทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นให้ปรากฏแก่สาธารณชนทั่วไปอย่างชัดเจนถึงการทำงานของท่านโดยเฉพาะงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาท่านรักในงานเผยแผ่มากจึงจะสังเกตได้ว่าเวลาท่านจะไปกิจกรรมที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่ท่านจะมีอุปกรณ์ส่วนตัวของท่านติดตัวไปอยู่ด้วยเสมอนั่นก็คือไม้เชลฟี่ที่ใช้ติดตั้งโทรศัพท์มือถือแล้วถ่ายคลิปบันทึกเสียงถ่ายทอดเสียงและภาพเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นประจำเลยไม่ว่าจะไปต่างประเทศไปที่ไหนไปอะไรก็แล้วแต่ท่านจะพกพาสิ่งเหล่านี้ติดตัวไปด้วยตลอดซึ่งถือว่าเป็นพระสงฆ์รูปต้นๆของประเทศไทยนะที่ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกทำก่อนผู้อื่นผู้ใดอาตมาภาพเคยฟังท่านได้เล่าประสบการณ์การทำงานด้านสื่อโซเชียลของท่านท่านบอกว่าผมนี่แหละเป็นผู้ใช้ Facebook Live ถ่ายทอดการเผยแผ่บรรยายธรรมะออก Facebook เป็นรูปแรกๆของประเทศไทยท่านว่างั้นข้อนี้อาตมาภาพพิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยเพราะตั้งแต่รู้ความเรื่องโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือตั้งแต่เริ่มเล่น Facebook มาเนี่ยโยมอาตมาภาพยังไม่รู้จักเรื่องของการไลฟ์สดเลยมีแต่เปิดดู Facebook แล้วก็โพสต์เรื่องราวลง Facebook เท่านั้นไอ้ไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นยังไงก็ไม่รู้จักเริ่มใช้งานมาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2548-49 ประมาณนั้นอาตมายังไม่รู้จักเลยว่าไอ้ไลฟ์สดคืออะไรแต่พระครูจริยสารธรรมนั้นท่านไลฟ์สดเป็นแล้วทำได้แล้วด้วยเพราะฉะนั้นคำพูดที่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่ไลฟ์สดทาง Facebook เผยแผ่ธรรมะในสังคมไทยประเทศไทยเป็นรูปแรกๆนั้นจึงไม่น่าจะผิดท่านน่าจะพูดความจริงญาติโยมเพราะในสมัยนั้นปีนั้นอาตมายังไม่เคยเห็นพระสงฆ์รูปใดเลยที่ทำการถ่ายทอดสดเผยแผ่ธรรมะทาง Facebook ไลฟ์ไม่มีเพิ่งจะเห็นท่านพระครูนิรุตเป็นรูปแรกจริงๆเพราะฉะนั้นท่านรักงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นชีวิตและจิตใจของท่านมานานแล้วจนกระทั่งมีการจัดตั้งสถานีวิทยุทั่วราชอาณาจักรตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 40 ฉบับปีพระพุทธศักราช 2540 เกิดขึ้นท่านก็ตั้งสถานีวิทยุกับเขาบ้างอย่างที่อาตมาภาพได้เคยบอกเล่ากับญาติโยมสาธุชนผู้ฟังไปแล้วว่าท่านพระครูรูปเนี้ย
ท่านใช้ลำไม้ไผ่ตัดมาให้ลูกศิษย์ไปดูมาไอ้ลำไหนที่มันตายแล้วแห้งแล้วไปตัดมันมาเอามาใส่เสาอากาศแล้วยกขึ้นไปข้างบนฟ้าต่อสัญญาณเข้าเครื่องส่งแล้วท่านก็ออกอากาศทางสถานีวิทยุลำไม้ไผ่ของท่านนี่แหละอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นปีพระพุทธศักราช 2549 2550 โดยประมาณเนี่ยโยมท่านเล่าให้อาตมาฟังทุกเรื่องเลยเรื่องงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคต้นๆของท่านจึงได้รู้ว่าท่านได้ทำงานยังไงทำอะไรแบบไหนและในปัจจุบันเนี่ยใครที่มาวัดป่าจริยธรรมก็จะเห็นเสาสถานีวิทยุของวัดป่าจริยธรรมเนี่ยตั้งตระหง่านอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอยู่ข้างๆเครื่องส่งห้องส่งกระจายเสียงของวัดป่าจริยธรรมสูงเด่นสง่าสวยงามนะแงนคอมองแล้วต้องแงนอีกถ้าไปยืนที่โคนเสาเนี่ยเพราะว่าสูงมากๆเลยโยมเด่นชัดมากๆทำการกระจายเสียงเผยแผ่ธรรมะในทางพระพุทธศาสนาออกอากาศอยู่ตลอด24ชั่วโมงที่คลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งก็ทราบมาว่าญาติโยมที่อยู่ตามเชิงเขาภูหลวงบ่อบิดภูเรือเหล่านี้ฟังไม่ค่อยจะได้เพราะมีสถานีวิทยุที่เปิดคลื่นเดียวกันกับวัดป่าจริยธรรมสัญญาณชนกับของท่านนี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดเลยที่ยังเปิดสัญญาณเดียวกันอยู่คลื่นเดียวกันอยู่อาตมาภาพก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางกสทช.จังหวัดเลยเนี่ยปล่อยให้คลื่นเดียวกันนี้เกิดขึ้นมาชนกันได้ยังไงทั้งที่ก็ออกกฎออกระเบียบมีอะไรกันต่างๆชัดเจนแล้วทำไมยังปล่อยให้คลื่นเหล่านั้นมารบกวนวัดป่าจริยธรรมกันอยู่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่แหละคือปัญหาที่มันคาราคาซังแล้วไม่มีรับการแก้ไขให้มันถูกต้องสถานีวิทยุของพระสงฆ์เราจำนวน400กว่าสถานีเนี่ยโดนกวาดเก็บไปหมดแล้วโยมเพราะข้ออ้างว่าสัญญาณไปรบกวนที่นั่นสัญญาณไปรบกวนที่นี่คลื่นรับส่งที่นั่นรบกวนที่โน่นรบกวนที่นี่อะไรสารพัดแล้วก็ต้องปิดตัวลงไป400กว่าสถานีแต่เวลาของพระสงฆ์ที่ได้รับการอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแล้วมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วก็ยังโดนรบกวนอยู่เช่นนี้อาตมาภาพก็เลยตั้งคำถามว่ามันคืออะไรขอฝากนะญาติโยมที่พูดนี่ไม่ได้พูดให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกแต่ต้องการให้เจ้าหน้าที่นั้นทำหน้าที่ให้ถูกต้องและตรงไปตรงมาและให้เห็นกับพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราอย่าไปเห็นแก่สิ่งอื่นๆที่มาทีหลังแล้วก็มาฝังตัวอยู่ในบ้านเมืองไปเห็นว่าสำคัญกว่าศาสนาของชาติตัวเองพูดในลักษณะนี้เพื่อเป็นการเตือนสติให้มีสำนึกไม่ได้ต้องการเงินไม่ต้องการคำยกย่องไม่ได้ต้องการคำชมเชยไม่ได้ต้องการอามิสสินจ้างใดๆทั้งสิ้นแต่ต้องการความถูกต้องและเหมาะสมและต้องการให้
มีสำนึกคนไทยเรานะท่านผู้ฟังถ้าขาดสำนึกตัวเดียวเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นไม่หยุดเลยนะบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าคนในชาติบ้านเมืองไร้สำนึกเนี่ยยุ่งนะสำนึกอะไรล่ะสำนึกในความเป็นไทยไงที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมย้ำมาโดยตลอดว่าให้พวกเรามีสำนึกในข้อนี้กันไม่ว่าคุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนมีตำแหน่งใหญ่โตเพียงใดในบ้านนี้เมืองนี้คุณจะต้องมีสำนึกต่อสถาบันสูงสุดของชาติให้มากให้มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปรผันแปรใดๆทั้งสิ้นต้องเป็นอย่างนั้นเราจึงจะพากันรอดได้และรักษาความเป็นเอกราชนครอยู่ได้ไม่เช่นนั้นบ้านเมืองเรามันก็สเปะสปะเละเทะกันเหมือนกับประเทศอื่นๆที่กำลังเป็นอยู่นั่นแหละคือไม่มีจุดยืนไม่มีเป้าหมายไร้ความมั่นคงต่างคนต่างก็ต้องการที่จะลงไปสู่ความปรารถนาต้องการของตัวเป็นใหญ่ใครคนนู้นใครคนนี้ใครคนนั้นก็อยากจะได้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ต่างคนต่างต้องการต่างปรารถนานานับประการโดยไม่สนใจจุดยืนของประเทศตัวเองปัญหามันก็เกิดขึ้นและมันก็ไม่จบอย่างที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้แหละพื้นที่บางพื้นที่ของประเทศไทยของเราที่มีผู้คนจำนวนหนึ่งถูกล้างสมองให้รังเกียจความเป็นไทยรังเกียจประเทศไทยทั้งที่ตัวเองมันก็อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนี่แหละจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ถูกขับไล่โดยไม่มีเหตุผลเพียงพอเพราะข้ออ้างเพียงแค่การเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินของตนเองจริงๆแล้วบ้านเมืองของเรานั้นผ่านอะไรต่อไม่อะไรมามากมายหลายประการแล้วก็มีการบริหารจัดการจนกระทั่งลงตัวสำเร็จเสร็จสิ้นไปหมดแล้วญาติโยมนักล่าอาณานิคมก็ตัดเฉือนแผ่นดินไปแล้วพอถึงเวลาหนึ่งบ้านเมืองก็ทำการปักปันเขตแดนเป็นเขตราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่มาคนกลุ่มหนึ่งก็ไปกรุเรื่องขึ้นมาแล้วก็ไปล้างสมองเด็กเยาวชนบอกว่าประเทศไทยเราไปแย่งผืนแผ่นดินของเขามาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นสอนกันอยู่ในโรงเรียนสอนศาสนาเนี่ยจนทำให้แม่ทัพภาคที่4ในปัจจุบันเนี้ยท่านรับไม่ได้ท่านบอกว่ามันเกินไปแล้วให้อยู่กันอย่างสงบร่มเย็นอยู่กันอย่างพี่อย่างเพื่อนอย่างน้องอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตามอัตภาพไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่พอได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาให้วาแล้วยังไม่พอมันจะเอาเส้นได้ไปทั้งเส้นให้ไปแล้วจะหมดแล้วนะไม่พออีกมันจะเอาหมดทั้งประเทศเลยโยมแล้วคนแบบนี้มันเอาไว้ได้ไหมล่ะโยมปล่อยไว้ได้ไหมปล่อยไว้ไม่ได้ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปดำเนินการแก้ไขในสิ่งที่มันผิดเหล่านั้นเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องให้ได้อะไรที่มันแก้ไม่ได้แล้วมันเน่าแล้วมันเสียแล้วจะเก็บไว้ทำพืชทำพันธุ์เพื่ออะไรล่ะมันก็ต้องทิ้งไปเอาไปทำปุ๋ย
ใส่ต้นไม้ให้เจริญงอกงามเก็บดอกเก็บผลมากินจะเก็บไว้ให้มันเน่าทั้งแผ่นดินหรือไงอันนี้เป็นคำถามเฉยๆโยมอาตมาเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่ 4เนี่ยเขาประกาศชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เก็บไว้หรอกประกาศตรงๆเลยไอโรงเรียนสอนศาสนาโรงเรียนไหนที่มีปัญหาเนี่ยก็จะให้ยกเลิกให้หมดอันนี้คือทำแบบอลุ้มอล่วยทำแบบนิ่มนวล นะประกาศให้ยกเลิกประกาศกฎอัยการศึกแล้วถ้าใครขัดขืนใครใช้กำลังหรืออะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเด็ดขาดถ้าเด็ดเมื่อไหร่มันก็ขาดเมื่อนั้นโยมแล้วเราก็เตรียมที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของเราที่เสียสละในการปกป้องผืนแผ่นดินของเราในครั้งนี้ด้วยไม่ใช่ทำเฉยๆกันอีกล่ะต้องให้เหมือนกันกับที่ทหารไทยเราเข้าไปปะทะที่ชายแดนกัมพูชานั่นแหละเรามีความรู้สึกร่วมอย่างไรที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็ต้องยิ่งให้มากกว่านั้นอีกขอบอกนะไม่ใช่แค่ชายแดนเขมรเหตุการณ์ที่ชายแดนเขมรเนี่ยอาตมาขอบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องแค่เด็กๆเล่นๆมันเป็นเรื่องที่ชิมลางกันดูลองของกันเล่นๆโยมแต่ปัญหาของจริงมันอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรานั่นแหละไม่ใช่ชายแดนเขมรชายแดนเขมรนี่เรื่องเด็กๆแต่ที่3จังหวัดเนี่ยเรื่องใหญ่มากมันหมายถึงความเป็นความตายของประเทศความเป็นความตายของเอกราชชาติไทยของเราเลยทีเดียวท่านอย่าพึ่งตัดสินใจนะว่าคำที่ผู้ดำเนินรายการพูดนี้จริงหรือไม่ท่านต้องไปศึกษาดูข้อมูลเสียก่อนอย่าพึ่งตำหนิอย่าพึ่งชมเชยยกย่องยังไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งสิ้นให้ท่านไปศึกษาดูข้อมูลข้อเท็จจริงให้ดีแล้วท่านจะรู้ในสิ่งที่ผู้ดำเนินรายการพูดเนี่ยว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรขอแนะนำให้ท่านไปขอดูข้อมูลจากองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาหรือใช้ตัวย่อว่าอปพสอักษรพยัญชนะไทยย่อ4ตัวไปเซิร์ชไปหาใน Google ใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok พิมพ์พยัญชนะไทย4ตัวนี้ลงไปแล้วกดค้นหาเลยเปิดดูเปิดอ่านเปิดฟังแล้วท่านก็จะทราบและไม่ใช่ทราบแค่นั้นถ้าต้องการจะรู้อะไรที่มันลึกกว่านั้นอีกที่เขาไม่ได้นำมาเผยแพร่เนี่ยนะฮะมันยังซ่อนเร้นอยู่โทรศัพท์ไปถามเขาเลยซึ่งในคลิปในเฟซในอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ห้อยเอาไว้ด้วยเขาจะแปะเอาไว้ที่หน้าจอเขานั่นแหละโทรไปนะพยัญชนะ4ตัวเมื่อสักครู่นี้ญาติโยมใครที่จดแล้วกลัวว่าจะไม่ถูกต้องทางรายการจะบอกอีกครั้งหนึ่งชัดๆบอกช้าๆแล้วก็จดเอาไว้แค่4ตัวโยมไม่ยากเลยมีอะไรบ้าง4ตัวออ่างปอปลาพอพานสอเสืออปพสพิมพ์เข้าไปเลยใน Google ใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok แล้วท่านจะพบข้อมูลของเขาตอนนี้กำลังเดือดร่วมกับแม่ทัพภาคที่
ผุดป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 ุดเลยตอนนี้โยมถ้าเข้าไปดูช่วงนี้นะเขากำลังนำเรื่องแม่ทัพภาคที่4ที่กำลังจะกวาดบ้านกวาดเมืองให้สะอาดนำมาเสนอในรายการเต็มเลยช่วงนี้อยากให้เราเข้าไปดูกันไม่ใช่มานั่งตำหนิผู้ดำเนินรายการคดีโลกคดีธรรมที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแล้วมานั่งตำหนิอยู่นั่นแหละมาว่าอยู่นั่นแหละขอให้เข้าไปศึกษาไปเรียนรู้และไปดูข้อเท็จจริงเหล่านี้กับทางอปพส.ให้ดีมีอะไรสงสัยสอบถามเขาด้วยตัวเราเองแล้วเราก็จะได้คำตอบชัดเจนนั่นแหละคือข้อมูลคือความจริงที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเรามานานแล้วตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วโยมตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช2475นะโยมเราหลายท่านยังไม่ได้เกิดกันหรอกช่วงนั้นน่ะแต่บรรพบุรุษของเราในอดีตเขาได้ทำการบันทึกข้อมูลเอาไว้เก็บข้อมูลเหล่านี้กันเอาไว้แล้วเขาก็ไม่ได้เปิดเผยให้เรารู้ทุกเรื่องแม้แต่ในปัจจุบันเนี้ยมีคนพยายามจะเปิดเผยข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวกับการยึดพระราชอำนาจของรัชกาลที่7หรือเปลี่ยนแปลงการปกครองก็นำเสนอออกมาครึ่งกลางเท่านั้นยังไม่ได้นำเอาความจริงอีกหลายประการมาเปิดเผยพวกเราโดยเฉพาะเรื่องของตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องตัวละครที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะยังหล่นหายไปอีกเพียบเลยโยมเชื่อไหมและเรื่องนี้อปพส.เขาไปเก็บตกมาให้แก่พวกเราได้รู้กันแบบเต็มที่เลยโยมเรียกว่าเปิดโปงขบวนการของกลุ่มคนที่ทำลายชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยอย่างเด่นชัดเลยโดยที่เราไม่ต้องสงสัยเลยนี่คือสิ่งที่ทางอปพส.เขาได้นำมาตีแผ่และนำมาเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนคนไทยผู้รักชาติรักพระพุทธศาสนารักสถาบันพระมหากษัตริย์ได้รู้ได้ทราบถึงข้อมูลบางประการที่ถูกปกปิดและซ่อนเร้นเอาไว้มาโดยตลอดโดยที่คนไทยนั้นหลายคนถูกหลอกโดยข้อมูลผิดมาโดยตลอดพออปพส.เอาความจริงมาเปิดเผยแล้วคนพวกเนี้ยที่ถูกหลอกเนี่ยยอมรับไม่ได้แล้วก็โต้ตีกลับอปพส.ไปก็มีเหมือนกันนี่คือเรื่องจริงนะท่านผู้ฟังไม่ได้พูดโกหกนะเพราะฉะนั้นเวลาจะรับข้อมูลข่าวสารอะไรก็ดีที่ทางรายการแนะนำเนี่ยขอให้ท่านทำใจให้ท่านหนักแน่นมากๆอย่าทำใจให้มันเบาอย่าเป็นคนหูเบานะโยมอาการหูเบานี่แหละที่มันทำให้หลายๆประเทศเกิดปัญหาจนกระทั่งล่มจมไปแล้วหลายประเทศแล้วนะเพราะฝ่ายศัตรูฝ่ายตรงข้ามของพวกเราเนี่ยมันมีวาทศิลป์มันใช้จิตวิทยามวลชนบางประเภทกล่อมเกลาจิตใจคนไทยเราเนี่ยให้หลงทางเมื่อคนไทยจำนวนหนึ่งหลงทางแล้วคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคนไทยเหล่านั้นก็จะหลงทางและเชื่อตามไปด้วยแล้วมันก็จะค่อยๆขยายผลเหล่านี้ออกไปจนกระทั่งกลายเป็นศัตรูกันในหมู่คนไทยด้วยกันอันนี้แหละเข้าข่ายการยุยงส่งเสริมสร้างความแตกแยกในหมู่พี่น้องคนไทยของเราและสุดท้าย
คนไทยด้วยกันเองนั่นแหละมาห้ำหั่นกันทำลายล้างกันเข็นฆ่ากันกลายเป็นสงครามกลางเมืองในที่สุดระวังนะฝ่ายศัตรูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันยุยงส่งเสริมพวกเรานี่เก่งมากและถ้าพวกเราใครก็ตามที่หูเบาเนี่ยนะก็จะกลายเป็นเหยื่อของคนพวกนี้โดยไม่รู้ตัวแล้วก็มาทำลายพี่น้องคนไทยของเราด้วยกันเองโดยเฉพาะเป้าหมายที่มันจ้องทำลายอยู่ทุกวันนี้นะคือใครรู้ไหมโยมคือพระภิกษุสงฆ์โยมจะสังเกตข่าวสารของพระภิกษุสงฆ์ที่ออกตามสื่อหลักๆที่ส่วนมากที่เป็นสื่อแมลงวันเนี่ยอาตมาจะให้ฉายาเอาไว้เนี่ยนะออกแต่ข่าวไม่ดีของพระข่าวเสื่อมเสียของพระออกมันทุกวันถ้ามันออกได้มันออก24ชั่วโมงแล้วไอ้พวกเนี้ยถามว่ามันเอามาออกเพื่ออะไรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาหรือเปล่าเพื่อความเจริญในกุศลจิตของพี่น้องคนไทยเราหรือเปล่าเพื่อความศรัทธามากขึ้นของพี่น้องคนไทยที่มีต่อพระสงฆ์สามเณรหรือเปล่าไม่ใช่เลยใช่ไหมการนำข่าวไม่ดีของพระสงฆ์มาออกสื่อบ่อยๆมากๆประจำออกเยอะๆออกไปเพื่ออะไรเพื่อทำลายศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เป็นที่น่ารังเกียจของคนในสังคมพระสงฆ์ก็จะเริ่มอยู่ลำบากในสังคมเพราะสังคมไม่ให้ความเชื่อถือไม่ให้ความศรัทธาการทำนุบำรุงส่งเสริมสนับสนุนพระสงฆ์ก็ลดน้อยถอยลงไปการทำลายพระสงฆ์ก็จะเริ่มมากขึ้นและเมื่อเหตุการณ์เช่นนี้เกิดกับพระสงฆ์มากขึ้นแล้วพระสงฆ์จะอยู่ได้ไหมโยมอยู่ไม่ได้เราจะได้ยินข่าวอยู่เสมอว่าพระสงฆ์ถูกขับไล่ที่นู่นที่นี่ชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่ประท้วงอะไรต่อไม่อะไรที่นู่นที่นี่บ่อยครั้งขึ้นใช่ไหมนั่นแหละคือหนึ่งในผลพวงของการนำเสนอข่าวไม่ดีของพระสงฆ์และผู้คนก็ไม่มีความเคารพไม่มีความเลื่อมใสศรัทธาไม่มีสามัญสำนึกขั้นพื้นฐานเหลืออยู่ในใจเวลาใครไปกรุเรื่องราวสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นเซนซิทีฟความอ่อนไหวมันรุนแรงอยู่แล้วคนก็เกิดอาการสวมรอยกับอารมณ์เหล่านั้นก็ออกมาปลุกปั่นกันระดมกันเฮกันไปไล่เจ้าอาวาสออกจากวัดออกจากพื้นที่ของป่าบ้างอะไรบ้างอย่างที่เป็นข่าวกันนี่แหละเราดูเขาเสนอข่าวเนี่ยดูดีดูแล้วคล้อยตามเขาเชื่อเขาฟังเขาหมดเลยแต่เคยได้ยินพระสงฆ์เหล่านั้นพูดบ้างไหมโยมพูดข้อเท็จจริงต่างๆบ้างหรือเปล่าไอ้พวกสื่อแมลงวันมันเคยเอาไมค์ไปจ่อปากท่านแล้วให้ท่านพูดความจริงไหมโยมไม่มีบางทีเอาไปจ่อปากท่านพูดความจริงมา20 คำมันเอาไปออกแค่คำเดียวหรือ2 คำนอกนั้นมันตีไข่ใส่สีเล่าความเท็จให้คนรังเกียจพระกันหมดจริงไหมสื่อบ้านเราอะโยมว่าใช่ไหมอย่าเพิ่งเชื่ออาตมานะอาตมาถามเฉยๆโยมถามโยมว่าโยมเคยเห็นสื่อนำเสนอเรื่องราวดีๆของพระไหมโยมเคยไหมโยมเคยไหมเคยเห็นสื่อไปขุดคุยเบื้องหลังของการทำลายพระสงฆ์ไหมโยมไม่เคยไม่มีไม่เห็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาตมาภาพพูดไปเมื่อสักครู่ที่บอกกับญาติโยมว่าสื่อทุกวันนี้มันเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามใช่หรือไม่อาตมาให้คิดนะให้ถามเพื่อให้คิดโยม
โยมว่าทำตัวคล้ายๆกับจะเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ที่นำเสนอนำเสนอแต่สิ่งไม่ดีของพระเนี่ยโยมซึ่งมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยที่สามารถจะแก้ไขได้คือเป็นแค่อาบัติเล็กๆน้อยๆบางอย่างนะแต่แมลงวันมันตีไข่ใส่เชื้อเน่าๆเหม็นๆลงไปเพียบเลยมันใส่ซะจนกระทั่งประชาชนมองว่าพระรูปนี้โคตรเลวอย่างเงี้ยโยมเคยมีความรู้สึกอย่างนั้นไหมถ้ามีความรู้สึกเช่นนั้นขอให้ทราบไว้ด้วยว่าท่านน่ะกำลังกลายเป็นคนที่หูเบาแล้วถ้าท่านยังมีท่านมีความรู้สึกแบบนั้นนะคือเกลียดพระขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยท่านรู้ไว้ด้วยว่าอาการหูเบาเนี่ยเกิดขึ้นกับท่านแล้วทางรายการจึงเตือนพวกเราทั้งหลายว่าเวลาดูข่าวพระสงฆ์โดยการนำเสนอของสื่อแมลงวันหัวเขียวหัวเหลืองหัวแดงอะไรก็แล้วแต่ให้เราทำจิตใจของเราให้หนักแน่นเอาไว้ให้รำลึกนึกอยู่เสมอว่าบุคคลที่เข้ามาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่เคยมีเจตนาทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของแผ่นดินนี้หรอกไม่มีเลยโยมแต่ที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันนี้สื่อมันนำมาเอามาเสนอทั้งนั้นเลยเอามาเพิ่มเติมเขาเรียกว่าตีไข่ใส่สีทั้งนั้นเลยโดยที่เราไม่เคยฟังความจริงจากปากของพระที่ถูกกล่าวหาเหล่านั้นเลยแม้แต่รูปเดียวจริงหรือไม่พิจารณาให้ดีนะโยมคำพูดนี้พิจารณาก่อนว่าจริงหรือไม่และเมื่อเราพิจารณาได้แล้วอาตมาก็มีข้อเสนอต่อว่าแล้วเราจะหลงเชื่อสื่อในปัจจุบันนี้อยู่อีกหรือไม่คือเชื่อแล้วก็มาทำลายพวกเดียวกันเองเนี่ยเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมยังทำตัวกันแบบนั้นไหมโยมคือไปหลงไปดูไปเชื่อสื่อเหล่านั้นแล้วก็มาทำลายพวกเดียวกันเองจะเป็นอย่างนั้นกันอีกไหมและถ้ายังเป็นยังมีอยู่อาตมาก็คงจะช่วยไม่ได้ช่วยใครไม่ได้สักคนหนึ่งเพราะนั่นคือการตัดสินใจของแต่ละท่านเองแต่ละท่านตัดสินจะลงนรกกันอาตมายื้อไว้ไม่อยู่หรอกโยมก็ต้องปล่อยให้เขาลงนรกไปช่วยอะไรไม่ได้เลยฮะได้แค่บอกได้แค่แนะได้แค่ให้พวกเราได้พิจารณาเท่านั้นเองส่วนการตัดสินใจเป็นของทุกคนหมดใครที่จะไปชี้ไปบังคับให้ทุกท่านทุกคนตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้สักคนญาติโยมเพราะฉะนั้นแต่นี้เป็นต้นไปนะขอให้พวกเราเข้าใจด้วยว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยของเราเนี่ยแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละท่านที่อุปสมบทกันเข้ามาทำหน้าที่ทำการงานเผยแผ่พระศาสนาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบช่วยกันขับเคลื่อนพระธรรมวินัยให้เป็นไปตามฐานะของแต่ละท่านเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันไม่เหมือนกันบุคลิกภาพวิธีการรูปแบบต่างกันแต่ทุกท่านทุกองค์ทุกรูปทุกนามก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อความพ้นทุกข์ทั้งนั้นโยมแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพ้นทุกข์เฉพาะตัวเองเท่านั้นแต่นำผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ด้วยซึ่งเป็นปกติวิสัยของพระสงฆ์ที่ท่านอุปสมบทมายาวนานและมีผลงานมีประสบการณ์เนี่ยท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเมื่อมาตกเป็นข่าวตกมาสู่กระแสของข่าวของสื่อแมลงวันเนี่ยเราก็ต้องใช้วิจารณญาณให้มากอย่าเป็นคนหูเบาอีกต่อไปนะโยม
พอเห็นสื่อแมลงวันหัวใดก็แล้วแต่จะเขียวจะแดงเหลืองดำก็ตามนะโยมนำเสนอข่าวไม่ดีของพระปุ๊บเนี่ยเราต้องตั้งจิตเอาไว้ก่อนเลยว่าเอาอีกแล้วแมลงวันมันเริ่มแผลงฤทธิ์อีกแล้วนะพวกเรานี่เตือนกันไว้เพื่อให้ระมัดระวังใจของเราไม่ให้ไหลไปตามกระแสของแมลงวันที่นำเชื้อเน่าๆมาใส่ให้พวกเราเนี่ยเราหยุดเลยถ้าหยุดดูได้หยุดถ้าหยุดดูไม่ได้ก็ให้ใช้สติสัมปชัญญะและความเข้าใจให้ลึกซึ้งว่าพระภิกษุสงฆ์ของเรานั้นที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่เนี่ยกำลังจะถูกตีไข่และใส่สีมากมายหลายประการให้ตั้งไว้อย่างนี้โยมอย่าไปตั้งตามที่สื่อเขาบอกอย่าไปเชื่อโดยทีเดียวเพราะถ้าเราปล่อยใจให้ไปหลงเชื่อสื่อไปทั้งหมดเนี่ยฉิบหายอย่างเดียวเลยโยมพระศาสนานี่อยู่ไม่ได้หรอกเชื่อไหมอยู่ไม่ได้แน่นอนเพราะอะไรเพราะคนไทยหรือชาวพุทธหูเบาไงเชื่อง่ายใครว่าอะไรกล่าวยังไงเชื่อเขาหมดเขาบอกว่าพระไม่ดีก็ไปเชื่อไอ้พวกสื่อแมลงวันตามเขาว่าใช่พระไม่ดีพอสื่อชี้นำว่าให้จัดการกระทืบพวกเราก็กระทืบตามสื่ออย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าหูเบานะขอนะญาติโยมนะอย่าเป็นคนหูเบาอีกต่อไปนะแล้วโยมจะกลายเป็นคนกระทำบาปอย่างมหันต์เลยขอฝากไว้ช่วงท้ายรายการวันนี้แล้วก็อย่าลืมวันที่28เมษายนที่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยเขาจะทำการเคลื่อนย้ายสรีระศพพระครูจริยสารธรรมไปสู่เมนชั่วคราวบริเวณโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถเพื่อนำไปประดิษฐานไว้ที่เมนชั่วคราวบำเพ็ญกุศลอีก2 วันคือ28-29โดยเฉพาะในคืนวันที่29เมษายนจะมีการแสดงธรรมตลอดทั้งคืนโดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลากหลายมากมายทั่วประเทศจะเดินทางมาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนวันนั้นเราก็จะได้ฟังเทศร่วมกันไปตลอดทั้งคืนมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ทาง YouTube ทาง TikTok ทางทุกช่องทางนะโยมนะสถานีวิทยุต่างๆก็จะร่วมกันถ่ายทอดด้วยและพอวันรุ่งขึ้น30เมษายนก็จะเข้าสู่โหมดของการจัดพระราชทานเพลิงศพให้กับสรีระของท่านเป็นอันจบสิ้นในที่สุดรุ่งขึ้นวันที่1พฤษภาคมวันแรงงานก็จะประกอบพิธีบรรจุอัฐิของท่านไว้ณที่ใดที่หนึ่งซึ่งเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้จัดเตรียมกันต่อไปจึงขอฝากทุกท่านเอาไว้ว่าถ้ามาร่วมกิจกรรมกันได้ก็ขอเชิญนะโยมนะวันนี้เวลาของรายการหมดต้องขอสมมุติยุติไว้ที่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่9พฤษภาคม2569ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน
อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวงกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย ภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานคลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200
หมายเลขโทรศัพท์0818815690 052000636-7ผาสุขความเจริญในธรรมวินัยแก่ญาติแก่โยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้รายการปกิณกะแห่งธรรมะจากอาตมภาพตุเจ้าวัดหนองตองห่างดงจังหวัดเชียงใหม่ก็มาพบปะกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และทุกวันณทางสถานีวิทยุแห่งนี้เป็นเวลา30 นาทีก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมที่มีน้ำจิตน้ำใจติดตามรายการนี้มาด้วยดีตลอดขอบใจนักขอบใจหลายๆวันนี้ก็เหมือนเมื่อตะวันว่าเบื้องต้นเอาจะบูชาพระรัตนตรัยและสวดพุทธมนต์เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตต่อจิตต่อใจอย่างน้อยญาติโยมทำให้จิตใจเย็นลงเพราะจิตใจตั้งมั่นและเข้มแข็งเมื่อใจสงบความกังวลกวายต่างๆมันก็ลดน้อยถอยลงมีความสุขเอาละต่อไปมาบูชาพระรัตนตรัยกันเสียก่อนเด้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช
ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สนังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญญาโยจามะนาโปสกุนัสสะสัทโธปะปักขะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามะนาโปสกุนัสสะสัทโธปะปักขะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคัลลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจัมบานาโพสกุนัสสะสัทโธปะปักขะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยะโตอังภะเกนิอริยยะจติยะจโตนาปิจานามิสันจิจัมปันดังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโอโตโสติคัพพัสสะโพชังโคสันติสังฆาโตธัมมังนังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคายัตตถาปะเรสัมมาตุเปกะโพชังคาสัตติเตสัพพตัสสินามุนินาสัมมาทัคขาตาภาเบตาภาอุลิกาตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอตินะสัจเจนะโสติเตโอโตสัพพทาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโทโมคัลลานัญจกัสสปังกิลาเนตุกิเตติสวะโพชังเกสัตตะเทสัญเยติจะตังอภินันติตวะโรกะมุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตโอตุสัพพทาเอ
เอกทาธรรมราชาปิเกลันเยนะปิปิริโตจุนตเตเรนะตัญเยวะพันนาเปตตวานาสัทธลังสัมโมติตวาจะอาปาตาตัมหาพุทธาสิทานะโสเอเตนะสัจจะปัจเจนะโสติเตโอตุสัพพทาปะอินาติจะอาปาตาตินันนัมปิมะเยสินังมัคคะอัตตกิเลสาวะปัตตานุปัตติธัมมะตังเอเตนะสัจจะปัจเจนะโสติเตโอตุสัพพทาสกัตตัวพุทธรัตนังโอสตังอุตตมังวะรังยิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสกัตตัวธัมมรัตนังโอสตังอุตตมังวะรังปะลิลาอุปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเตสกัตตัวสังฆรัตนังโอสตังอุตตมังวะรังอาอุนัยยังปังอุนัยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรกาวุปัสสเมนตุเตนัตถิเมสลนังอัญญังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวัจเจนะโอตุเตชยมังคลังนัตถิเมสระนังอัญญังธัมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวัจเจนะโอตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะปัจเจนะโหตุเตชยมังคลังอัตติอุณัสสะวิจัยโยตัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาอิตัตถายาตังโตอังกันอาอิเตวะเตปริวัจเจละจะตันเตอมนุเสหิปวะเกพยัคเขนะเกวิเศปุเตอากัลละมัลละเนนะวาสัพพสัมมามารานะมุตตัวทาเปตัวกาละมาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโอตุเทโวสุกิสัทธาสุทธาสีลังสัมมาทายะธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโอตุเทโวสุกิสัทธาลิขิตังจินติตังปุจังธาระนังวัจนังครุงปะเลสังเตสนังสุตวตัสสะอายุปวัตติเมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภวะเยอปาริมานังอุตังอัตโตจติริยัญจะอสัมปตังอเวลังอสัมปตังติตัญจะลังนิสินโนวาสยานโนวายะตัสสะวิกตมิโตเอตังสติงอทิตยาพระมะเมตังวิอาลังกิตามะโหทิติญญาอนุปคัมมะศีลวัตสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนาเอจตุขปัสสยังปุณเรติเตภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์โพชฌังคะปริตยะโตหังยันตุนิมิตตังสักกตัวอัตถิอุณสสวิจโยเมตตัญจะเป็นมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จงมาปกป้องคุ้มครองรักษายังตนตัวข้าพเจ้าและญาติโยมท่านผู้ฟังยิ่งใจทุกท่านแม้นว่าได้ตะลงโรคภัยไข้เจ็บโลกาเปียติอย่างร้ายแรงอย่างหนักกินยาหมอยาประยุทธ์บางหายอันเกิดในกายนอกกายขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพบทมนต์พิเศษเหล่านี้จงกำจัดโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้อันตรธานสวงหายและอย่าได้เกิดมีความสุขกายสบายใจแม่นตนข้าพเจ้าญาติโยมเดินทางไปเหนือใต้ตกออกไกลๆขอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับไปครับไปก็มีชัยครับก็มีโชคปราศจากภัยอันตรายบอกว่าอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยโรคาภัยอุปัติภัยอย่าได้มากำมากายมีความสุขกายสบายใจจำเริญด้วยสติและปัญญาบ่ตั้งตัวตนอยู่ในความประมาทแม่นญาติโยมค้าขายก็ค้าขายแม่นขายมันได้สตุ้งสตางค์เฮงๆรวยเจริญหน้าที่การงานธรรมวุฒิ4ประการอายุวันนะสุขะพละจงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคนโดยจิมเตอกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนระวังฟ้าฝนลมแรงลูกเห็บตกนับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน24 ชั่วโมงเราก็บุญเยอะญาติก็บุญเยอะอายุผ่านมาอีก1 วันและต้องอยู่ต่อไปเพื่อพุทธศาสนาถึง100 ศาวะพระวรรษาตั้งแต่กินงง่ายมาจนถึงปัจจุบันตะวานี้ก็ไปที่บ้านสระพีในงานข่าวดำแล้วก็ไปวัดบ้านบวกงานทำบุญอายุและฉลองการตั้งเจ้าคณะตำบลหนองแก้ว ต้องรีบกลับมาเพราะทว่าที่วัดหนองตองมีการบวชเน้นปิดภาคฤดูร้อนและอุปสมบทในนั้นมีอยู่34ละอ่อนขาดไป4 คนก็สามารถลงมาได้ เพราะติดเรียนญาติโยมตอนเช้ามีการแห่พระนาคมีพี่น้องหลายชาติหลายเผ่าเขาร่วมขบวนกับญาติโยมบ้านหนองทองยาวเหยียดมีขบวนของถือธงชาติธงธรรมจักร
สมาภาพนั่งบนเสลียงญาติโยมก็เป็นอันคลึกคลื้นเป็นที่สุขใจของญาติของโยมที่ได้หันที่ได้ยินได้ฟังที่ได้ร่วมงานดูแล้วบรรยากาศนั้นเป็นใจอย่างมากท่านทั้งหลายตะวันนี้ปิดบังตะวันบังมีแสงแดดบังมีความร้อนดูเหมือนฝนจะตกแต่ว่าฝนมันก็ไม่ตกแต่มันตกไปรอบบ้านหนองตองไปทางบ้านตันนาคไปทางบ้านปากโกรยไปเที่ยวรอบนะแต่หนองตองตะวันไม่มีฝนตกขบวนมาจนถึงที่วัดญาติโยมก็คอยต้อนรับกันมากหลายร้อยคนแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายอย่างกันเสร็จก็ขออนุโมทนาต่อยมวุฒิชาติคำปันรายการฟังสบายสไตล์วุฒิชาติขึ้น96ได้ร่วมทำบุญอุปสมบทปิดภาคและสมณเณรปิดภาคฤดูร้อนญาติโยมผู้ใจบุญมีเมตตาธรรมร่วมถวาย9,000 กล่องบุญโดยยมวุฒิชาติคำปันเป็นสายบุญต้องขออนุโมทนามากๆแต่ว่านี่ยมดานวุฒิชาติก็ยังได้ไปถ่ายทำบันทึกภาพและนุ่งผ้าเห็นน้อยถึงเวลาทำพิธีบรรพชานั้นดีใจที่หันผู้ปกครองญาติพี่น้องศรัทธาสาธุชนด้วยความสนใจอันแล้วก็มีความสุขใจอาตมาก็นั่งเป็นพระอุปชาเสร็จเรียบร้อยท่านทั้งหลายเมื่อวานนี้ก็ถวายกันอุปชามอบคืนคือกเน้นเพื่อเป็นค่าน้ำค่าอาหารการกินแต่ว่าในน้อยบิณฑบาตกับญาติกับโยมพ่อแม่พี่น้องหันแล้วก็ม่วนอกม่วนใจเจ้าศรัทธารอกันใส่บาตรเป็นจำนวนมากต้องขออนุโมทนาเสร็จแล้วก็ฉันเพลเมื่อฉันเพลเสร็จต่อจากนั้นก็ทำการอุปสมบทสมณเณรนั้นบวชเป็นเณรมาได้ 6-7 พรรษาก็ตรวจเลือกมาแล้วเรียบร้อยคัดเลือกมาเรียบร้อยก็ได้รับการอุปสมบทเมื่อตะวันตอนบ่ายโมงโดยธรรมภาพเป็นพระอุปชาเมื่ออุปสมบทเสร็จก็มีการทำบุญถวายวัตถุปัจจัยทายทานแด่พระสงฆ์ที่รับนิมนต์มา10 กว่ารูปสำหรับธรรมภาพก็มอบเป็นของทุนแก่สมณเณรหรือผู้เจ้าใหม่ในปัจจัยในทายทานต่างๆมอบคืนหมดญาติโยมมาร่วมทำบุญก็ใจในกิจการงานฉะนั้นงานถวายก็ผ่านไปด้วยเรียบร้อยด้วยความดีอกดีใจโดยบุญที่เกิดขึ้นก็จะได้ทายาทสืบต่อพุทธศาสนาอีกอย่างน้อย10 กว่ารูปที่บวชแล้วแจ้งความประสงค์ว่าอยู่ด้วยไม่ลาสิกขาบัตรสิกออกไปก็ได้ตัวเจ้าใหม่1 ตนเน้นอีก10 องค์
อันนี้ต้องขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกสารทิศที่มีจิตเป็นกุศลมาร่วมเสริมสร้างทายาทไว้สืบต่อพุทธศาสนาโยมบ่ได้บวชแต่โยมสนับสนุนก็เหมือนกับโยมก็เป็นทายาทในการเป็นนักบวชเพราะบวชจิตบวชใจพุทธศาสนานี้ญาติโยมจะขาดศาสนบุคคลบ่ได้วัดวาอารามจะต้องมีพระสงฆ์องค์เณรอย่างน้อยก็ต้องมี2-3 รูป4 รูป5 รูปขึ้นไปและมีท่านพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาการสนับสนุนพุทธศาสนาของเราก็จะอยู่ก้านคงรุ่งเรืองอยู่สืบต่อไปได้ในข้างหน้าแต่วันนี้เมื่อเสร็จภารกิจทุกอย่างตอนเย็นเนนน้อยก็ทำวัดร่วมกับพระตอนเช้ามาตะกี้ลูกเนนก็ลุกตี 4ทุดวงก็จะเป็นต้องลุกพระพี่เลี้ยงก็นำลูกเนนทำกิจวัตรทำบัดเช้าเจริญสมาธิภาวนาอาตมาภาพก็มาออกรายการนี้แก่ญาติแก่โยมที่อยู่ทางบ้านได้รับฟังกันเป็นอันว่างานที่ทำนั้นสำเร็จผลไปด้วยดีโชคดีอากาศเย็นไม่มีฝนตกแม้แต่หยดเดียวที่วัดหนองตองมีร่มแล้วก็ลมดีไม่ใช่ลมแรงลมดีบรรยากาศดีแต่ตอนบ่ายมาบ่ายโมงบ่าย2แสงแดดเริ่มออกมาญาติโยมตะวาอุปสรรคต่างๆผ่านไปด้วยดีเพราะเตรียมแผนงานไว้ด้วยดีจึงผ่านไปด้วยดีเอาละวันนี้แจ้งญาติโยมแค่นี้ท่านทั้งหลายวันที่29 ปะกันเนอที่วัดหนองบัวหลวงอำเภอแม่แตงท่านพระครูอดีตเจ้าคณะตำบลอดีตเจ้าอาวาสเพิ่นถึงแก่มรณภาพก็จะได้ไปแสดงธรรมเวลา 20 นาฬิกาเมื่อคืนที่วัดหนองบัวหลวงแม่แตงวันที่1 ปะกันเนอที่วัดลำจ้างประตูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนวัดลำจ้างท่านสาธุเจ้าอาวาสได้ถึงแก่มรณภาพอายุได้61 ปี 37 พรรษาอุทิศร่างแก่โรงพยาบาลไปเป็นหมอใหญ่แต่ว่าเปิ้นจะทำบุญกิจศพในวันที่2คืนที่1นั้นอาตมาก็รับภาระจะไปเทศแก่ญาติแก่โยมปกกันเนอที่วัดลำจ้างวันที่20 นาฬิกาอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประธานนาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมะเมตตากล่าวธรรมะดังนี้อดทนมีวิริยะภาคเพียรมันก็มีทรัพย์มีสมบัติแล้วว่าความยากจนก็หมดสิ้นไปการมีกินมีใช้ก็บังเกิดขึ้นกับชีวิตครอบครัวของเรานี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ง่ายๆที่สุดให้เรารู้โดยสติเพราะไม่ได้บอกให้เป็นนิพพานนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้เราเป็นนิพพานสอนให้เราบริสุทธิ์ให้เราบริสุทธิ์ทุกวันนี่คือสำคัญที่สุดให้เราหมดจดทุกวันให้เราผ่องใสทุกวันให้เราสะอาดทุกวันกายวาจาใจเราเนี่ยให้สะอาดคือหลักการก็คือให้เราสะอาดทุกวันในการดำเนินชีวิตของเรานี่
สะอาดบริสุทธิ์ทุกวันทุกวันทุกวันนี่แหละคือหลักการของธรรมะภาคปฏิบัตินะเราต้องพิจารณาเราเห็นได้ว่าประโยชน์ของการจิตที่เป็นจิตของผู้รู้จะมีทำให้ชีวิตเรานั้นอยู่ห่างเรียกว่าอยู่ห่างของที่มันร้อนของที่มันร้อนไม่สามารถทำให้เรานั้นสะเทือนหวั่นไหวได้เช่นตาเห็นรูปก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆหูได้ยินเสียงก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆจมูกสัมผัสกับกลิ่นก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆนี่แหละคือจิตที่มันเป็นจิตผู้รู้มันก็จะไม่ให้ค่าสิ่งที่เรารู้ทั้งระบบจิตผู้รู้จึงทำให้จิตเราเป็นอิสระทำให้จิตนั้นเป็นอิสระได้เพราะเราจิตของเราเป็นจิตผู้รู้นี่แหละจิตผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยก็จะรู้จักตนเองนะจิตผู้รู้ก็เลยจะรู้จักตนเองเช่นเวลานี้เป็นเวลาที่เข้ายากหมากแพงอย่างเงี้ยเราก็จะจัดระเบียบในการอยู่จัดระเบียบในการดำเนินชีวิตเราจะอยู่ตามความเป็นจริงเรียกว่ากินตามความเป็นจริงอยู่ตามความเป็นจริงความเป็นจริงก็คือเราไม่มีสตางค์เราก็ต้องอดทนนี่เราจะต้องอยู่กับความเป็นจริงก็คือความอดทนการอยู่ร่วมกันเวลานี้นอกจากเข้ายากหมากแพงแล้วมันก็ส่งผลเกิดผลให้กับคนจำนวนมากหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายไม่พอใจง่ายจึงทำให้เกิดคำว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นกับครอบครัวในสังคมเราได้โดยง่ายก็เพราะผลมาจากนี่แหละพวกเราทั้งหลายผลจากการไม่ได้ฝึกจิตนี่แหละผลจากการไม่ได้ฝึกจิตมันจึงควบคุมจิตไม่ได้เมื่อควบคุมจิตไม่ได้มันก็กลายเป็นสุนัขเห็นไหมอะไรมันก็เห่าหอนไปหมดเห่าหอนทุกอย่างในสุนัขเห็นไหมนั่นแหละมันเห่าหอนตลอดกาลเวลาเราพิจารณาดูถ้าเราไม่ได้ฝึกจิตเนี่ยจิตมันจะควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นการฝึกจิตเราจะคุ้นเคยให้เรามีสติให้เรามีสติจิตเราเป็นจิตผู้รู้มันจะกินตามความเป็นจริงนอนตามความเป็นจริงดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงจะไม่ฟุ่มเฟือยจะมีแต่คำว่าประหยัดมัธยัสถ์อดทนกับเหตุการณ์ที่มันเข้ายากหมากแพงนี่พวกเราทั้งหลายเราไปอยู่หน้าที่ใดก็แล้วแต่เราจะต้องมีสติควบคุมจิตให้จิตเหล่านั้นเท่าทานอารมณ์บุคคลรอบๆตัวเราเช่นบุคคลรอบตัวเราเนี่ยมันโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายเราก็จะไม่อยู่ใกล้มันเมื่อเรารู้มันหรือมันแสดงอาการเราก็อยู่ห่างๆหรือว่าอยู่ห่างๆมันนี่แหละคือเราจะไม่ตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกของบุคคลอื่นๆโดยเฉพาะเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกข์ใจทรมานใจลำบากใจกับความเป็นอยู่รายรับรายจ่ายขอให้พวกเราทั้งหลายเรียกว่าความทุกข์ที่มันกำลังเกิดขึ้นขนาดนี้ในการใช้จ่ายชีวิตประจำวันนี่มันลำบากจริงๆก็ขอให้เราได้มีสติและอดทนอย่าได้ท้อให้เข้าใจว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงนั้นขอให้เรามีสติการเปลี่ยนแปลงนั้นขอให้เราใช้สติใช้สมาธิใช้ปัญญาการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นบวกการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดความดีงามเกิดความงอกงามกับชีวิตของเราถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้น
เป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของอารมณ์การเปลี่ยนแปลงของเรานั้นลำบากประสบปัญหาสารพัดปัญหานะพวกเราทั้งหลายเราต้องมีสติยุคนี้เวลานี้ทุกคนอารมณ์ไม่ดีโดยเฉพาะพ่อและแม่เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเนี่ยหนักใจทุกข์ใจทรมานใจลำบากมากเพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ขอให้มีความอดทนขอให้ใช้ความอดทนน้ำตามันจะไหลกี่ร้อยครั้งก็ปล่อยให้มันไหลไปความยากจนเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราตลอดชีวิตหรอกอดอยากลำบากกับมันก็ไม่ได้มีขับขึ้นกับตลอดชีวิตเป็นแค่บางเวลาขอให้เราเข้าใจว่าแค่บางเวลาเท่านั้นขอให้มีความอดทนผู้เป็นลูกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันรู้และเข้าใจเวลานี้เงินมันหายากให้เรามีสติรู้สึกตัวว่าเงินมาหายากเรามีสติรู้สึกตัวให้กำลังใจพ่อให้กำลังใจแม่เราจะทำอย่างใดให้แม่นั้นมีความสุขให้พ่อมีความสุขในการดำเนินชีวิตอยู่แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนี่คือสิ่งสำคัญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยจึงมาฝึกจิตอบรมจิตให้จิตของเรานั้นเป็นจิตผู้รู้ดังไก่ถึงเวลาแล้วมันจะขันตีหนึ่งมันก็จะขันตีสองมันก็ขันตีสามมันก็จะเริ่มขันมันก็จะขันไม่กี่ครั้งไม่กี่คำที่มันขังนะพอขันเสร็จแล้วมันก็หลับต่อพอถึงเวลาบ่ายสองอีกมันตีสองอีกมันก็ขันอีกเห็นไหมนี่แหละคือมันฝึกมันเนี่ยถ้าเราฝึกจิตเราก็จะเหมือนไก่ถึงเวลามันขันมันก็จะคล้องร้องขันเรื่อยๆและจนถึงที่สุดมันจะขันตั้งแต่ตีสี่จนถึง6 โมงเช้าเห็นไหมมันก็จะขันตั้งแต่มืดจนสว่างนะนี่เราฝึกจิตมันก็จะรู้ของมันเวลาของมันจิตของผู้รู้จะเป็นผู้ที่มีระเบียบเป็นผู้มีวินัยจิตผู้รู้จะจัดการชีวิตตัวเองได้จิตผู้รู้จะพึ่งพาตนเองอาศัยตนเองในพวกเราทั้งหลายต้องฝึกจิตอบรมจิตจิตเราก็เหมือนช้างจิตเราก็เหมือนช้างเราสามารถไปคล้องช้างอยู่ในป่าและเมื่อคล้องช้างได้แล้วเราก็เอาช้างนั้นมาฝึกฝนอบรมจนถึงที่สุดช้างก็เป็นช้างแสนรู้เห็นไหมจิตเราก็เหมือนช้างนั่นแหละพวกเราสติก็เหมือนคนไปคล้องช้างนั่นแหละเรามาฝึกจิตล่ะสติเป็นผู้ฝึกจิตอบรมจิตจนถึงที่สุดจิตเราเป็นจิตผู้รู้เหมือนดั่งช้างแสนรู้นั่นแหละช้างมาอยู่ในป่ามันก็ตกใจไหมพอเราเอาช้างมาฝึกจนเป็นช้างแสนรู้สั่งนั่งก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้วาดรูปก็ได้เต้นก็ได้เตะฟุตบอลก็ได้นะพวกเราทั้งหลายแล้วว่าการฝึกช้างนั้นสำคัญที่สุดการฝึกจิตก็สำคัญที่สุดมันจะต้องใช้สติและใช้ความอดทนใช้สติใช้วิริยะภาคเพียรและใช้สติสมาธิควบคุมอีกทีหนึ่งเนี่ยพวกเราสติสมาธิจะทำให้จิตเราละเอียดบุคคลใดที่มีสติสมาธิและมีความอดทนคำว่าละเอียดจะปรากฏละเอียดจะปรากฏเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆคิดสิ่งใดก็ละเอียดพูดสิ่งใดก็ละเอียดพูดสิ่งใดก็ละเอียดพวกเราทั้งหลายเราต้องพิจารณาเมื่อเราเป็นจิตผู้รู้เนี่ยจิตเราก็จะออกห่างออกจากสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกจากสิ่งที่เป็นอาธรรมออกจากสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นออกจากความโลภความโกรธความหลงออกจากความอยากสารพัดความอยาก
ที่มันบ่อนทำลายชีวิตของเรานี่แหละจิตของผู้รู้ก็จะอยู่ห่างๆจิตผู้รู้จึงละสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดเนี่ยจึงละสิ่งที่เรารู้ดังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะละสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดให้หมดสิ้นไปจากกายจากจิตจิตเราก็ไม่มีสิ่งใดที่จะไปเกาะกายเราก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมายึดติดเราจะเห็นกายเห็นจิตเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเห็นไหมจิตก็ไม่เที่ยงกายก็ไม่เที่ยงตัวสติเนี่ยอยู่เหนือจิตตัวสติอยู่เหนือกายเนี่ยพวกเราทั้งหลายคนตายไปกี่คนกี่ล้านคนนั่นคือเพราะจิตแต่สติก็คงอยู่เหนือจิตแต่มันสติคงอยู่เหนือจิตเนี่ยสติมันอยู่เหนืออยู่พวกเราทั้งหลายสติเป็นสิ่งไม่มีชีวิตสติเท่ากับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในสติแต่จิตแล้วนั่นก็เหมือนคนตายนั่นแหละแต่พวกเราทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนคนตายเราดูจิตของคนบ้ากับจิตของคนดีมันแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแตกต่างกันเราจะต้องมีสติจิตที่เราได้รับการฝึกฝนอบรมนี่มันก็จะเดินเข้าหาความสงบมันก็จะเห็นความสงบเป็นหลักเนี่ยพวกเราทั้งหลายเห็นความสงบเป็นหลักเอาความสงบเป็นใหญ่พวกเราต้องพิจารณาดูเอาความสงบเป็นหลักเห็นความสงบเป็นใหญ่จนถึงที่สุดในความสงบนั้นก็เกิดตัววิชาเกิดขึ้นเมื่อตัววิชาเกิดขึ้นแล้วมันก็จะละทุกสิ่งได้ทุกอย่างจนถึงที่สุดคำว่ารู้ไม่มีคำว่ารู้ไม่เกิดคำว่ารู้ไม่สามารถให้เราสะเทือนหวั่นไหวได้นะที่สุดสิ่งที่เรารู้ไม่สามารถให้เราสะเทือนและหวั่นไหวได้รู้จริงรู้ความจริงวิชามันจึงเป็นเข้าเรียกว่าพ้นทุกข์เพราะวิชานี่แหละมันจะนิ่งเหมือนหินก้อนหนึ่งแล้วดูร้อนปรากฏมันก็นิ่งเหมือนหินเนี่ยถูกกระแสความร้อนแต่คนที่บรรลุธรรมเห็นธรรมคนที่รู้จิตถึงเข้าถึงจิตก็จะเป็นเช่นนี้แล้วดูฝนเนี่ยหินก็สงบนิ่งแต่แม้พวกเราทั้งหลายนี่แหละเราจะได้เข้าถึงธรรมกันตรงนี้รู้ธรรมกันอย่างนี้เนี่ยจะนิ่งมันจะไม่เกิดอาการไม่สำแดงอาการใดๆทั้งสิ้นที่จิตบรรลุเนี่ยพวกเราทั้งหลายที่จิตบรรลุมันจะไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้นเรากลับมาสนใจใส่ใจเรื่องการฝึกจิตให้มากที่สุดการฝึกจิตก็หมายความว่าทุกเช้าเวลาเราตื่นสิ่งที่ต้องมีสติก็คือสติสัจจะต้องมีเราต้องตื่นนอนทุกเช้าเราต้องมีสติและสัจจะเช่นวันนี้เราจะเอาสติสัจจะไปควบคุมหูอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงก็แล้วแต่สติสัจจะคือเราให้สติและสัจจะเราจะไม่เกิดอาการเมื่อหูได้ยินเสียงเราจะไม่สำแดงอาการชอบใจไม่ชอบใจเมื่อหูได้ยินเสียงเนี่ยเราจะไม่ออกอาการสุขกับทุกข์เมื่อหูมันได้ยินกับเสียงสัมผัสกับเสียงอย่างเงี้ยนี่แหละสติสัจจะนี่คือการฝึกจิตเมื่อเรามีสติสัจจะเนี่ยนั่นแหละคือการฝึกจิตเราฝึกหูของเราเอาสติสัจจะไปควบหูของเราหูมันสัมผัสกับเสียงไม่ให้มันยึดติดในเสียงไม่ให้มันหลงในเสียงจนถึงที่สุดหูเราก็เป็นหูที่มันว่างเปล่าปราศจากเสียงมากระทบมันก็ไม่เกิดอาการไม่แสดงอาการเหมือนตะกร้านั่นแหละปราศจากขยะหูของเราก็เหมือนขยะถังขยะการรับรู้ของเสียงก็เปรียบเสมือนขยะ
ตะกร้าที่ไม่มีขยะนะถ้าหูเราฝึกสติเรามีสติว่ามีสัจจะเราจะไม่เกิดอาการดีใจเสียใจชอบใจทุกข์ใจไม่พอใจเวลาหูมันรับรู้ในเสียงเนี่ยมาหูมันก็ว่างเหมือนตะกร้าปราศจากขยะว่างเปล่าแบบนั้นแหละจมูกเราก็เหมือนกันตื่นเช้ามาอีกวันแล้วก็เอาจมูกอีกมีสติมีสัจจะเราจะไม่ให้จมูกไปตกอยู่ใต้อำนาจกลิ่นจะชอบใจไม่ชอบใจก็ไม่ให้มันเกิดเราจะไม่หลงในกลิ่นเราจะไม่ติดในกลิ่นนี่แหละเรามีสติสัจจะควบคุมสุขทุกข์ไม่ให้เกิดในกลิ่นเราไม่กินไม่ให้กลิ่นนั้นเกิดคำว่าพอใจไม่พอใจจนถึงที่สุดจมูกเราก็ว่างเปล่าเหมือนตะกร้านั่นแหละพวกเราทั้งหลายเหมือนตะกร้าที่ไม่มีขยะปราศจากขยะเนี่ยตะกร้ามันว่างหมดเลยพวกเราทั้งหลายถ้ามีสติสัจจะนั้นมันก็จะว่างตลอดเวลาเพราะเราขาดสติขาดสัจจะเหมือนตะกร้าเต็มไปด้วยขยะไม่มีใครเอาไปทิ้งอีกเพราะเราไม่มีสติสัจจะใช่ไหมไม่มีขยะไปทิ้งขยะก็ล้นถังอีกโลนถึงพื้นอีกเต็มเป็นพื้นเนี่ยมันสกปรกอีกนั่นแหละแต่พวกเราต้องพิจารณามันจะเขามันลกลุงลังไปหมดถ้าเราไม่มีสติสัจจะชีวิตเราก็จะลกลุงลังเหมือนถังขยะที่มันเต็มไปหมดขยะเต็มถังใช่ไหมล้นถังอีกนี่แหละคือพอเราต้องพิจารณาการมีชีวิตอยู่นี่สำคัญที่สุดพวกเราการมีชีวิตอยู่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเราต้องมีสติมีปัญญาในการดำเนินชีวิตในการมีชีวิตอยู่นั่นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารในการมีชีวิตอยู่จะอยู่ด้วยธรรมหรืออยู่ด้วยสิ่งที่เป็นอธรรมนี่เมื่อเรามีสติฝึกฝนจิตแล้วชีวิตเราจะอยู่ด้วยธรรมอาศัยธรรมทุกอย่างหยุดความคิดด้วยสติหยุดความคิดโดยใช้ความอดทนเนี่ยเป็นกำลังเสริมนี่แหละเราอยู่ด้วยธรรมเรียกว่าให้อยู่ด้วยธรรมจะนำพาความสุขมาให้กับชีวิตเราอยู่ด้วยธรรมในความสงบสุขก็เกิดขึ้นกับชีวิตเราอยู่ด้วยธรรมนั่งก็สงบสุขประกอบอาชีพอะไรก็สำเร็จเพราะเราอยู่ด้วยธรรมมันจะนำมาซึ่งทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่มันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆถ้าเรามีธรรมเนี่ยคำว่าไม่มีบุคคลที่มีธรรมเนี่ยคำว่าไม่มีสิ่งใดก็ตามที่มีเรามีหัวใจคนที่มีธรรมะเนี่ยปรารถนาสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นดังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปมีบารมีธรรมล้นแค่คิดจะทำสิ่งนั้นคิดจะทำสิ่งนี้คิดอยู่ในใจคิดอยู่ในใจคิดอยู่ในใจมันก็มีคนออกปากปาวารณาบอกจะให้ผมทำอะไรบ้างอาจารย์อย่างเงี้ยหลวงพ่อหลวงปู่จะให้ผมทำอะไรนี่แหละคือธรรมมันจะเปิดปากคนที่มีทรัพย์คนที่มีสมบัติธรรมมันจะเปิดปากคนที่มีธรรมธรรมก็จะส่งเสริมคนที่มีธรรมเช่นคนที่มีธรรมก็จะส่งเสริมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยากจะทำสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้นี่แหละมันก็มีคนมาเสนออาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อผมจะทำอะไรจะบอกครับผมแน่ผมปาวารณาจะดูแลจะทำสิ่งนั้นให้หลวงพ่อทำอะไรบอกให้ผมอย่างนี้แหละนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ดีและงดงามคนจะบอกเจือเกิดคำว่าคนที่มีธรรมคนที่มีธรรมนี่จะมีคำว่าไม่มีคนที่มีธรรมคำว่าไม่มีนี่แหละคือคนทำมีธรรมคำว่าไม่มีเราต้องพิจารณาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดบรรดาวัตถุสิ่งของทั้งหลายที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะถ้าเป็นวัตถุก็เป็นวัตถุสิ่งของที่ชั้นเลิศของโลก
ถ้าเป็นความรู้ก็เป็นความรู้ชั้นหนึ่งของโลกพวกเราทั้งหลายไม่มีความรู้อันใดเทียบเท่ากับธรรมะของพระพุทธเจ้าเราพิจารณาดูคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเป็นความจริงของชีวิตทั้งหมดมันว่าด้วยเรื่องการดำเนินชีวิตของชาวโลกทั้งหมดพวกเราต้องพิจารณามันว่าด้วยเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งหมดเลยเราต้องพิจารณาอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้พวกเราต้องพิจารณาว่าความจริงมันเป็นไหมเราต้องการความจริงเราจะต้องยึดธรรมเป็นหลักยึดธรรมฝึกสติเอาสติมาฝึกจิตเอาสติมาอบรมจิตจนถึงที่สุดจิตเราเป็นจิตผู้รู้มันจะเกิดคำว่าจิตรู้สิ่งใดจิตละสิ่งนั้นนี่แหละพวกเราทั้งหลายจิตจะไม่ให้ค่าสิ่งที่จิตมันรู้จะตายก็ไม่ให้ค่าเจ็บป่วยก็ไม่ให้ค่าจะแก่ก็ไม่ให้ค่าจะเห็นค่าของเวลาเห็นค่าของเวลาเราจะรีบทำเราจะรีบปฏิบัติบำเพ็ญเพียรทำความดีแข่งกับความแก่ความเจ็บความตายแข่งกับความแก่ความเจ็บความตายพ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงเป็นผู้ไม่ประมาทในความแก่ความเจ็บความตายถ้าเราขาดสติแล้วประมาทความแก่เกิดขึ้นปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ไม่สะดวกความเจ็บเกิดขึ้นก็ไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้เพราะฉะนั้นผู้คนที่มีสติสมบูรณ์บริบูรณ์หรือจิตผู้รู้ทั้งหลายนี่จึงบอกแล้วว่าจะไม่เห็นค่าความแก่ความเจ็บความตายจะไม่ให้ค่าความแก่ความเจ็บความตายเราจะต้องอยู่เหนือความแก่ความเจ็บความตายทุกวันนี้เราอยู่ใต้อำนาจมันเราไม่อยู่ใต้อำนาจหลงหลงสังคมหลงผู้คนจนลืมแก่ลืมเจ็บลืมตายจึงไม่ได้สนใจความแก่ความเจ็บความตายคนก็มีคนจำนวนมากไม่ได้สนใจใส่ใจความแก่ความเจ็บความตายเพราะลืมหมดที่ไม่สนใจเพราะมันลืมกินเที่ยวเล่นทำงานกินเที่ยวเล่นทำงานพอเกษียณอายุแล้วเบาหวานมันมาแล้วความดันมันโรคไตมาแล้วหมดเลยไปฟอกไตนี่จบเลยชีวิตเราพวกเราทั้งหลายเราต้องพิจารณาเมื่อจิตเราเป็นผู้รู้ร่างกายของเราจะไม่ให้เป็นภาระบุคคลอื่นชีวิตเราจะไม่ให้เป็นภาระของบุคคลอื่นเราต้องฝึกจิตจัดการชีวิตของเราจัดการชีวิตของเราเหมือนเราจัดการทำความสะอาดกายอาบน้ำทุกวันนั่นแหละเราต้องจัดการชีวิตเราไม่ให้ใครเป็นภาระเราต้องพิจารณาก็คือเราเป็นเมื่อจิตเราเป็นผู้รู้จิตเรามีปัญญาแล้วนี่มันจะไม่สร้างภาระจะไม่สร้างปัญหาให้กับบุคคลรอบๆตัวเราพวกเราทั้งหลายต้องมีสติในการดำเนินชีวิตอย่างที่บอกเราว่าถ้าเรามีธรรมะเมื่อไหร่แล้วมันจะมีแต่คำว่าอดทนมันจะมีแต่คำว่าวิริยะภาคเพียรดังคนที่ยากจนแล้วประสบปัญหาอย่างเงี้ยยากจนแล้วประสบปัญหาแล้วคนยากจนนั้นก็ทำดีดำรงตนเป็นคนดีมาตลอดเวลาวันหนึ่งประสบปัญหาคนรอบตัวเราเนี่ยก็ช่วยเราเกื้อกูลเราโดยไม่ต้องบอกโดยไม่ต้องขอนี่แหละพวกเราทั้งหลายความดีนี่มันงดงามมันจะจัดระบบของมันเองเวลาเราความดีคนยากจนและเป็นคนดีวันหนึ่งประสบปัญหาเนี่ยคนรอบๆตัวเราจะเห็นแสงสว่างของคนนั้นแหละคนนั้นจะแสวงประกายแสงให้ทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราสงสารเราเมตตาเราเกื้อกูลเรา
อานุภาพของธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะพวกเรามหัศจรรย์จึงบอกว่าธรรมะได้เป็นเครื่องดูดซับแต่ไม่มีใครช่วยเราได้มีแต่ธรรมะที่ช่วยเราตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะไม่มีใครช่วยเราได้คนอื่นช่วยได้เป็นที่พึ่งของเราได้แค่บางเวลาธรรมะเป็นที่พึ่งของเราได้ตลอดเวลาธรรมะช่วยเราได้ตลอดเวลานะพวกเราถ้าเรามีความอดทนธรรมะจะแก้ปัญหาเราได้ถ้าเรามีความอดทนเราจะพัฒนาสิ่งต่างๆก็ได้เพราะฉะนั้นพวกเราสนใจที่สุดคือสนใจเรื่องธรรมะมันเป็นหลักให้กับชีวิตเราถ้าชีวิตเราพึ่งพาธรรมะเนี่ยชีวิตของเรานี่ก็จะอยู่แต่คำว่าอบอุ่นจิตเราก็อบอุ่นจิตเราก็มีแต่ความสุขจิตแล้วมีแต่คำว่าความเจริญความรุ่งเรืองความงอกงามก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะเรามีจิตของเราเนี่ยมันจะสำคัญจิตที่ฝึกฝนจิตที่อบรมจิตนั้นจะแสวงหาความสงบดังคนแก่คนแก่มีธรรมะอาศัยธรรมะก็จะแสวงหาความสงบคนแก่ที่ไม่มีธรรมะก็จะไปแสวงหาความสุขมันจะแตกต่างคนหนึ่งไปแสวงหาความสงบคนหนึ่งไปแสวงหาความสุขสถานที่คนที่ไปหาความสงบก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสถานที่คนไปแสวงหาความสุขก็อีกอย่างหนึ่งเรานึกดูว่าแก่แล้วเนี่ยคนหนึ่งไปแสวงหาความสุขคนหนึ่งแสวงหาความสงบคนแก่สองคนคนไหนที่มีคุณค่าสำหรับสายตาที่เราประสบอยู่เช่นพ่อแม่ของเราเนี่ยแก่แล้วไปแสวงหาความสงบกับพ่อแม่อีกคนหนึ่งแก่แล้วไปแสวงหาความสุขแล้วก็พิจารณาดูมันแตกต่างกันอย่างไรนะพ่อแม่คนไหนที่ไปแสวงหาความสงบลูกที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521-064-7501 สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยงามตา